ขอยกมือ10 นิ้วกราบนอบน้อมยังพระติรัตนแก้วเจ้าตั้ง3 ประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่เปิ่งที่เคารพนับถืออันสูงสุดในชีวิตขอกราบคารวะแตบไต้ไวยสาปารมีธรรมพระมหาเถรานุเถระครูบาสังฆเถระเจ้าภิกขุสงฆ์สามเณรจุตนจุองค์โดยความเคารพเจริญสุขเจริญปอนพอออกไม่ออกศรัทธานาบุญติ่นจองห้องวัดจุหนุ่มเท่าใจยิงขอน้อมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมรดกธรรมกับเมืองต่างสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาวัดฝ่ายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่สถานีวิทยุวัดหนองไก่ตำบลสันปะยางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงไฮ้จราจรวิทยุชุมชนเสียงตามสายหอกกระจายข่าวตามหมู่บ้านตามวัดวาอารามต่างๆและเจริญปอนญาติโยมที่ติดตามรับฟังต่างวิทยุออนไลน์วัดฝ่ายหินต่างเว็บไซต์วัดวังสิงคำรายการนี้ดำเนินโดยอัตมภาพพระครูวิสิตศิลาภรณ์เจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าอาวาสวัดวังสิงคำตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้ดำเนินรายการปากันวันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นวันพักผ่อนหลังจากที่ได้ตรากตรำยังทำการทำงานในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมาวันนี้ก็ได้หยุดพักผ่อนกันก็ขอให้เป็นวันแห่งความสุขส่วนท่านที่ไม่ได้หยุดก็ทำการทำงานกันตามปกติ คือลุกมาทำการทำงานเตรียมตัวเตรียมกายเตรียมใจเพื่อปฏิบัติภารกิจหน้าที่ของแต่ละท่านแต่ละคนวันนี้ต้องขอสู่มาอภัยเข้ารายการจ้าหน่อยพอดีวันนี้ก็เป็นวันเตรียมการเตรียมงานกันที่วัดเป็นวันตกแต่งดางานกฐินของทางวัดวังสิงคำตัวตามที่ได้เชิญชวน ญาติโยมศรัทธาเพราะนั้นเจ้านี้กำลังเตรียมครอบครัวกระเดียวต่างคณะกองก็จะไปแห่องค์กฐินที่กาดเมืองใหม่ก็ต้องได้เตรียมครอบครัวคือคณะตัวเองก็เลยเข้ารายการจ้าไปหน่อยแต่ก็บอกเป็นหยังมาจ้าดีกว่าไม่มาเพื่อบ่ให้เสียเวลาขนาดนี้6:16 นาทีละก็เชิญญาติโยมทั้งหลายเฮาเนอติดตามรับฟังธรรมเทศนาในเรื่องรัตนมณีกุมารมดส้มเป็นลำดับไปในตอนที่แล้วก็มาถึงที่พญาเจ้าเมืองได้ใจเสนาอำมาตย์ไปเสาะประจายตุกตะติตุกยากอับจนมันมีเสื้อผ้านุ่งห่มหรือว่านุ่งผ้าปุดขาดไปเสาะมารุ่นแรกไม่ถูกใจคือบะเปิงใจก็เลยสั่งให้ปิกไปใครได้ตุกกว่านี้พอดีมีนายพรานไปพบไปปะใส่โพธิสัตว์เจ้ากำลังปฏิบัติธรรมบนต้นไม้ตีมาไขว้สูมกันพักผ่อนนุ่งผ้านุ่งอย่างก็เอากาบไม้เอาอย่างมานุ่งก็เลยนำข่าวนี้ไปแจ้งฮือพญาเจ้าเมืองทราบข่าวก็ฮือเสนาอำมาตย์ไปเสาะพอแล้วก็ไปนำปลาเข้าเฝ้าพ่อพญาเจ้าเมืองหันเปิงอกเปิงใจถูกอกถูกใจก็เลยลั่นกองใจปกเป่าข่าวสารฮือเจ้าบ้านเจ้าเมืองได้โหจากนั้นก็ห้องปิมปลาลูกล่าเข้ามาเฝ้าแล้วก็จะยกปิมปลาฮือไปเป็นเมีย
จากนั้นก็สั่งปลดเครื่องทะลงเครื่องทรงต่างๆออกแล้วก็ฮื้อนุ่งผ้าสิ้นตีปุดขาดเอาฮื้อและในขณะนั้นหมู่ที่อยู่เข้าเฝ้าหน้าท้องพระโรงในท้องพระโรงก็ป้ากันเดือดนันจันเล่าไข้หัววิเคราะห์วิจารณ์สปะสปันสุดท้ายโพธิสัตว์เจ้ารัตนมณีบ่ชอบคนหลวงคนหลายบ่ชอบเสียงอึกกระทึกคึกโครมก็ลุกพลัดพเลดล่นออกไปจากท้องพระโรงนางปิมปาหันจะอั้นก็พลัดพเลดลุกล่นโดยก้นไปอุ่นจนตอนนี้ ก็ไปตะไปปันไปตันกันยังตีในป่าแล้วก็ได้ได้จากันในตอนที่แล้วเตดมาถึงตัดที่นี่ วันนี้เรื่องราวจะเปลี่ยนจะได้ก็เจริญปอนญาติโยมสาธุชนเจ้าข้าทั้งหลายติดตามรับฟังธรรมเทศนาพื้นเมืองเหนือในเรื่องรัตนมณีกุมารบทส้มในตอนที่10เป็นลำดับไปณโอกาสบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุโวฟังลาโสตุจันนาสัพพุริสะตังลายทั้งหญิงและชายหนุ่มเทาที่ปากันเล่าทาดาฟังยังรัศธรรมเทศนารัตนมณีกุมารหมดสมมาแถมแล้วเราเจิญศรัทธาหนุ่มเทาต่างหลายตั้งจิตใจใหม่ทอมทาดาฟังต่อไปนานี้และนาในตีนี้จักวันนาจะกล่าวฮือหูด้วยข่าวความเป็นมาของนางปิมปานนอดลาดได้แสงสาปั้มเป่งมาห่วมกับโปธิสัตตาบรมนาถได้หลายชาติรักษาศีลห่วมกาตานกินบริจาคงานบุญตานอันนั้นหากเตรียมตันได้มาก่อยกันจัดนี้ย้อนวิบากกีแต่ไปหลังในอดีตตั้งปางก่อนนางน้อยอ่อนปิมปา ได้เกิดมาเป็นนางเศรษฐีใหญ่แล้วนางได้ใจลูกอ่อนปูนึ่งเลี้ยงควายเสียควายนี้หายเข้าป่านางได้ด่าแล้วครับเนมครอบครัวมีพาเสือบ่หือติดตัวสักเจือออกเหือนไปด้วยความตุกใจขะคอยให้สะซ้อยจากเกงหาวิบากอ่อนนอนนามาสะนองตอบมาคืนครอบนางปิมปาหือพระปิดตาล่อนครัวออกแล้วได้แลนออกนอกปารามาเป็นปริญญาไอผีหุ่นเพราะกรรมมาวิบากมาปุ้นปังหลังอันนั้นมาปังตอบใส่ใจกรรมหายที่กระใจกรรมหายที่กระทำมาโปโตจนาเลยเจ้าขาทุกทวนนายื้อจำเอาภัยอย่าได้ดูเบากำถอยหันว่ามันน้อยอย่าลาสามันจักเป็นวิปากาเกิดก่อนเธอได้เดือดห้อนไปลุนบาปและบุญที่เฮาสร้างนักหน่อยอ้างเกิดเป็นพ้นติดตามตนบอกกราดเหมือนนางน้อยนาดปิมปาได้ทารงทุกขเวทนาเดือดห้อนเพราะกรรมปังก่อนมาฮอดเติงนั่นแหละนาต้านเฮย
อาทาในการละเมื่อนานจอมเชียงจันทร์พระอินตาโยตาวะติงสาเตวัดโลกบ่มีความทุกโศกสะเวยรมติปะสมบัติโจมโทมทางเต้าสถิตนั่งเหนืออาสนาปันดุกรรมปะละอาศิลางอาจสุขุมมละจาดเย็นใจวันนั้นอาจสนาไหววาดฮ้อนเหลือขนาดอุณหาการดาวมะขวานตนยศใหญ่ส่งสารเต้ใสในหอระไทยจักเบนสันใดในแผ่นลาจอมเจ้าฟ้าพระอินตาจิงเลงจักขุตาติปเนตรลงสู่ดาวเขตเมืองคนก็หันเจ้าโตนบุญใหญ่นั่งอยู่แง่ไม้ภาวนาส่วนนางปิมป่าหนาไทยเอาหัวหนุนหักไม้นอนลับตาอยู่ปืนนิโครธาไม้ใหญ่พระอินเจียงไทยคุณสะวันเล็งหันจุแจงขวาจักกรรมสมปันพระบาทโพธิญาณเต้ามะกวานเทวราชจักใดคิดคาดจ้วยองค์คำจริงเรียกวิสุกรรมผู้จบแกวนหูแจงแมนการสร้างแปลงแล้วปากันสำแดงฤทธิเดชหอลงสู่เขตโลกานายดงนาป่าไม้มาเนตละเมตไว้ยังป่าตังยังป่าสาตางศาลารวมสามหลังงามสะอาดเป็นศาลาภาศาสตร์เกี่ยวเงางามเอาเล็กเป็นเสาตั้งตอกฝานรอบนอกหากเป็นต้องขวดติบกองลายหลากเสื้อผ้ามากอาสนาปริโภกาจรปากมีอยู่พร้อมหากเหมือนใจของใจอันใดล้วนโดยแก้วงามเลิศแล้วชื่อว่าแก้วประภาพระเปล่าตางามสักอาจติปปะภาศาสตร์สีสอยแสงพระอินตาแปลงแต่งเฮอตังหม้อน้ำใหญ่กุมภา เป็นเกลียวรัตนาทุกสิ่งวิจิตรล้ำยิ่งทุกประการเข้าป่าอาหารทุกสิ่งเป็นของติบยิ่งทุกอานขุนสะวันตนเลิศแล้วซ้ำมาเนลมิตรบ่อแก้วบ่อเงินบ่อคำนักแนะนำกองก่อเล็งตาพอปันปูดอยมีตังบ่อพลอยและบ่อแก้วเนลมิตรไว้แล้วแต่งเป็นไปกับนางกัญญาในหน่อยนาดไว้ในหอมบาทนอพุทธาแล้วสะกดพระเนตตาเจ้าตังกู้เหิดนอนลับอยู่บ่หูคิงบ่ตวงบ่ติงลับสอดพระอินเจ้าก็มาถอดยังวัฏาตีทะลงกาญาปูดขาดของนางน้อยนาดปิมปากับตังวัฏาพาเปลือกไม้ของเจ้าหนอไทยโพธิสัตว์เอาออกสัตว์ตู้ตุ่มขว้างแล้วก็เอาพาติบมาสูบห้างสอดกาญาของโพธิสัตตาและนางน้อยนาดเอาน้ำวิเศษหยาดโหดปานสองเจ้าจอมธรรมก็ยังบ่ตื่นสะดงจื่นตั้งนอนแล้วอุ้มเอาสองผู้ทอนผ่านแพ้
นอนจองแก้วลวดแผ่พันเตรียมขันเงินขันคำขันแก้วงามเลิศแล้วและลายเลขาแล้วพระอินตาโตโอโหโอนาผ่านดาวก็มาเต็มหนังสือบอกข่าวไขการว่ากูเกิดเต้ามัคควานตนวิเศษลุกแต่ดาวเขตตาวติงสาได้ลงมากำสมปานสองเจ้าบอกเฮือมีความโศกเศร้าประการใดแล้วก็ปากันเหาะขึ้นไปสู่จันฟ้าลัดเมฆฟ้าสู่ตาวติงสาก็มีหันและนารัตติวิภาตากาคืนนอนนาแจ้งลุงสายฟ้าปุ้งอรุโนโปโอนเข่าสิเนโรแจ้งส่องไปตัวห้องโลกาส่องเจ้าก็มืนตาสะดุ้งตื่นปีติจื่นเรือลายหันของติบใหญ่กองก่อเป็นแก้วแสงพอใส่สีผาสัตว์งามดีองค์อาจดูวิลาศสามลังนอพระพุทธากับนางแก้วปากันแอวพอไปมาหันหนังสือพระอินตาแต่งไว้ว่ากรรมสมปันดอไทยโพธิญาณเจ้าก็จื่นโจมบานยิ่งแล้วกล่าวกับนางแก้วปิมปาบดูรานางปิมปาเฮยนุชยนาถพระอินทร์เทวราชจอมสวรรค์โพธภายปันตบแต่งเป็นของขิ้นแห่งเลารา พร้อมตั้งนางกัญญาหลายหมื่นปูนระรื่นเจยใจเสียงปีนใส่เปี้ยปาดดังบอกขาดกาดละซับแต่งประดับไว้พร้อมเห็นแห่อมนโปธาบ่เฮือมีความโศกาโศกซอยนกใหญ่น้อยหยาดยังใหญ่ตามตังมหิงสาควายป่างัวเถื่อนล่าเถิงกันไก่เถื่อนคันดังรื่นเรานบกราบเจ้าอยู่ปูจาเต้าจตุโลกาก็มาน้อมว่าถวายดอกไม้กราบปูจาตั้งพญายักษ์ขาตนใหญ่ก็มานบกราบไว้องค์คำหมูสัตนานามเนื้อแผ่นป้ากันเล่นมาไว้สาอย่างนอโปธาต้นผ่านแผ่วอันว่าหมู่หมดแก้วตั้งหลายก็มากันเป็นสายกราบว่าพระนอทาและนางปิมปาตั้งเทวดาทุกหมู่อันสถิตอยู่ในหิมมาปานก็มานามัสการน้อมไว้เจ้าหนอไทยโพธิญาณก็มีวานนอนเล่นนาโสโพธิสันโตส่วนว่าปรมะโพธิสัตว์เจ้ากับนางนอนเนาชื่อปิมปาก็อยู่หักษาศีลป้อมเป่งภาวนาอยู่บอกขาดในห้องภาษาวิมานใจก็มีโดยในยะประการดังกล่าวมานี้แลกล่าวเถิงตาลตาโหพระญาพระอินตาได้เสด็จลงมา แถมเล่ากำสมปานเจ้ารัตนมณีเนลมิตสละสีใหญ่กว้างนับได้ปันว่าเอกอังกนานา
มีปูป่าไหลสำกุ้งนิ้วพร่ำนาลอยไปมาสอดดันในตีหันกลางหนองปูป่ากองกันมากนักน้ำหาเกยวางปราภาป่าฝ่าตั้งเต่าน้ำจักเขพร่ำมังกรศูนย์แซมซ้อนกันมากมีหลายหลากศูนย์ซ้อนมีหลายหลากสุกซ่อนเฟยผักตบเผยกาบกันนินละบนดอกป้านหากเรือไหลบัวขาวใหญ่อยู่ขอกเบ่งบานดอกออกจดเจือผู้เพิ่งเฟือโจมเจินหอมรสรื่นเปิงใจน้ำสละใสงามสะอาดเหมือนอโนดาตในหิมพานต์เป็นที่สนุกสนานใจไฟเนลมิตไว้หากเปิงเป้าจันแดงจันขาวหิมข้างขอกพรันไม้ดอกหมู่บุพาจังเกศนาการละเกตเกวเกตเก้าออกแล้วอยู่หิมนองออกยายยองยศหยาดลมปัดลวาดสุกันทาหอมดักนากืนเก้าเพื่อฮือส่องจอดหนอเจ้าจื่นเจยโจมกลางวานเลยเตียวลาตามป่าไม้หมู่จันหอมก็มีเมื่อนอนและนาอาทากาเลในกาดละนอนยามเมื่อเจียงจันโปธิญาณอยู่ในดงด้านกลางป่ากับนางนอดลาพิมปา ยังมีเศรษฐีผู้หนึ่งนาอยู่เขตห้องโค้งเขตต้องปราณสีข้าคนเศรษฐีมี500ยามนั้นเศรษฐีตุกขะคอยเหลือใจสมบัติอันใดก็มาวิตว่างจวดเศรษฐีลวดไปทำขายยังข้าคนตั้งหลาย500ได้ถามไถ่ถอยขายไปโจรพับเวียงในแคว้นห้องโค้งเกรดต้องปราณสีก็บ่มีไผใครใดเศรษฐีคนตุกไรไต่เตียวโหไปป่าคนใดก็ทำขายขาโจรปะใส่พระนอดลากับปิมปากลางมักกาทางไตอันพระนอไทยเตียวมากับนางกับนางปิมปาอัคราชจวนกันมาแอวกาดในเวียงเศรษฐีเสมียงตาพอหันพระนอลาโปธิญาณ มันก็เผยว่าจนาคารตันเล่าว่าโดรามานาวะหนุ่มเนาผู้มีราศีเฮานี้เป็นเศรษฐีปล่อยตุกไรมีทาสค่าไว้ใจ500หลังคาบาทนี้นะเฮามีจัตตาตกตามสัมปติพร่ำชิบหายจริงมาเอวขายทาสคาเมื่อนั้นพระนอลารัตนมณีจึงมีวจีตอบถอยว่าคน500นั่นจักไข่เต้าใดปู่เศรษฐีก็ไข่กำไข่ตอบว่ากล้าเขานั้นนา500เงินดีเจ้ารัตนมณีได้ฟังแล้วก็มีใจผ่องแผ้วโสมนัสสาจิงมีวาจาตอบเศรษฐีผู้เฒ่ากับว่ากาเต่านั้นบ่เป็นสังเฮาจักซื้อเอายังทาส500แล้วพระยอดซอยรัตนมณี
ก็จวนเอาเศรษฐีปู่เท่าเดินไต่เต้าเข้าดงไพรกันว่าไปถึงในภาษาไต่คุ้มราชทุนหอก็หันเงินคำก่อกองก่อเงินออกบ่มีลายเงินออกบ่มีลายแก้วแสงใหญ่ลายโกดเศรษฐีประโมทอัศจรรย์ใจบ่เกยหันในกองก่อปรมนอโปธิญาณหันยังอาการเศรษฐีเท่าพระนอนเนาจริงจะคายลงมาใครใดอันใดกู้อย่างก็ตามไฟอ่างป้อลงเนอว่าอันเมื่อนั้นเศรษฐีพูดใดตุกยากยิงออกปากห้องจริงออกปากห้องบอกฮื้อคนปากันมาคนเอาเงินออกถึงเฮือนนอกโถมกันทวน7 วันตามใจไฟขายค่าคนได้เงินหลายก็มีวันนั้นแลกาทากาเลมัตตลาจามัตตลัทธายังสัมปัตติงกาเลเปทะมัตตลัทธังตุกขภิกขังอโหสิอัฏฐนายการลาเมื่อนั้นยังมีจอมเจื้องจันราชาปกของลัทธาแคว้นใหญ่มัตตรัฐานั้นใส่นันมีบ้านเมืองตุขีลำบากคนกันอยากอาหารมีก้าคนผ่านผับไข้ตุกอยากไรเหลือตาเจ้าก็จินตนากุศสอดบ้านเมืองหอดหิวหลายประจายิงใจลูกอ่อนบ่เหมือนแต่ก่อนปางอ่อนพระภูธรมัตตราชพิจารณาขวาดคิดไขจักเนียสันใดก็ได้ฮือประจาไพร่กระเสมสารเต้าพระผู้บานคิดแล้วจิงเรียกอำมาตย์แก้วและเสนาฮือปากันมาในหอภาษาเสนาอำมาตย์ต่างๆก็ปากันมาเข้าเฝ้าพระบาทเจ้ามัตตราชาหันเสนามาพร้อมแล้วจิงกล่าวกับอำมาตย์แก้วและเสนาว่ามัตตรัฐาเมืองเฮาบ่เหมือนก่อนเงินคำผ่อนบกบางไผก็ปากันครางออกปากว่าคนี้ตุกยากพันใจบ่มีเงินไหนจักมาจ่ายมันบ่หาง่ายเหมือนปังหลังกูมาจิตนังกุดต่อคะนิ่งพอในใจเฮือสู่ปากันไปแอวกาตุกทวนนารีบเร็วปะรีบเร็วปรันกูจักปั่นเฮือสู่ไปแอวกา7 ลำดีลำเด้งใส่แสงสีแก้ววิเศษกำโนดเขตกาได้3 โกดคำขาแถม6 ลำนั้นนาใส่แสงเข้าและแห่งกุราชนี่เล่าแต่งปันสู่ฮือไปจำดูขายก่อนก้าบ่ย่อนเลือลายฮือปากันเอาไปขายต่างเขตเสนาทราบเหตุไขสารฮับองค์การพระบาทเจ้านบกลมเกลาออกมาพรานแล้วก็มาจวนกันตบแต่งกะครัวแห่งแพร่ไหมใส่เหือไปแถมบ่อนน้อยนับได้500 แห่งนาวารัติญาในกลางคืนนันรุงสายฟ้าปุ้งขึ้นมาเขาก็ปากันลงสู่ต้าหันจิหมอกลันสัญญา
เคลื่อนนาวาออกจากต้า500 ลำกว่าตามกันลำดับวันโดยตลอดจนไปบรรลุจอดปราณสีเขาก็ปากันใจดียังจอดที่ต้าน้ำรอดหิมเมืองป้อกานันเนือง500 ใจดีจื่นจอยโสมานัสสาจิมอกสัญญาบอกกล่าวเฮือเจ้าเมืองหูข่าวความมาเจ้าปาราเมืองใหญ่หูข่าวควายตั้งมวลฝ่ายเสนาหลวงสะเปานายร้อยก็ปฏิบัติตามถอยมัตตราชสั่งกรรมมีคือเอารัตนมณีแปลงก้านับว่าได้ว่าเกิงแสนคำเอายกยอตำถวายเฮือแก่พญาโดนใหญ่ปัลลานาสีแล้วบอกข่าวแก้วมณีลูกใหญ่กวนกาดได้แสนคำพญาก็มีกรรมตันถอยถามนายร้อยหมู่สะเป่านอกเหนือกว่านั้นเอาสั่งมาแถมพ้องนายร้อยสะเป่าท่องตอบใครจะของขายนาดนามีหลายสิ่งแก้วแสงยิ่งแพร่พรันนับรวมกันเต็มสะเป่า500 ลำใส่ขัวลายจากเอามาขายเฮอพระเจ้าฟ้าเพราะใครเจียวกว่าคืนเมืองพระบุญเรืองได้ฟังแล้วหูก้าแก้วเกินพระญาบ่สามารถตราซื้อตนเดียวใดจริงรองเรียกอำมาตย์ไกลเตรียมตนฮือไปเป่าคนเมืองจุผู้กูราดเตาจักทำเขาไผ่จักซื้อเอาไผ่จักซื้อแก้วเจ็ดสะเป่าอันนั้นใดอำมาตย์โนบน้อมไว้รีบลงแม่ประกาศแก่เจ้าประจาทุกแน่ว่าพระเจ้าฟ้ามีการฮือปากันไปสู่สถานคุมราชหมู่คุณนางนาดและเศรษฐีก็ปากันลีลามาสู่ในที่อยู่คุ้มหอคำพญาก็มีกรรมต้านกล่าวว่าดูราอำมาตย์เต้าคุณเมืองกูมีความเคืองใจเหลือขนาดเจ้าเมืองมัตตราชเอาของมาขายมีการหลายลำยิ่งแก้วและแสงสิ่งนานาว่าฮือเราราชาซื้อไว้เฮาบ่อาจซื้อใดเพราะกล้ามันหลายเขาจะขายฮื้อแก่คนเดียวเต้าอันในเมืองเฮานั้นจักมีไผ่จาที่สามารถตราซื้อใดเอาของป้อกามุนีไว้แต่คนเดียวฝูงเศรษฐีต่างเลวพอดนาจักมีไผ่อาจกล้าซื้อเอาเพราะเงินของเขานั้นโสดมี2-3 โกฏบ่ได้จักซื้อครัวขายสะเป่าปอกกาตั้ง500 ลำนั่นบ่เปียงปอจากซื้อย่อยหนอก็ซื้อบ่ได้เขาจริงยกมือกราบไหว้ทูลสาว่าข้าแด่สมติเตวาเป็นเจ้าหมู่คาเศรษฐีเก้าโจรพระญาเพราะสู้ราคาบดได้ขอพระบาทไทยโปรดคุณนาเดชเตนารัตนมณีจาตะกังนิธิตังขีญาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุยังรัตนมณีกุมารมดสมตอนที่10ก็บังโกมสมเรศเดช
วันนี้ก็ได้ฟังกันจบไปแถมตอนหนึ่งรัตนมณีกุมารมดส้มโอ้เรื่องดาวบุญญาปารมีเนาะหลังจากที่ปิมปาได้หล่นไปตัวก้นโพธิสัตว์เจ้าจนไปเต้าไปตันกันก็ไปถามสารทุกข์สุขดิบกันจนปนเน็ตปนเหนื่อยจากนั้นก็ม้อยลับไปโพธิสัตว์เจ้าก็นอนบนแง่ไม้ปิมปาก็นอนหักไม้ทั้งลุ่มต้นไม้ฮ้อนถึงพระอินทร์มาเนรมาส่องหูเล็งหันก็มาเนรมิตปันนะศาลาเนรมิตบ้านเมืองเงินคำกำเกลือตลอดจนเครื่องทะลงต่างๆหื้อใจหื้อสวยเรื่องราวจะเป็นจะได้กระเดียววันพูกวันฮือวันพูกขออนุญาต1 วันเนอะจะได้นำมาเล่าขานฮื้อญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังกันต่อไปวันนี้เต็ดไปเตียบไปเรียวพอเวลาก็เว้ยเนาะป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บคำเดียวก็จะหมดเวลาการเวลาผ่านโป้นไปโดยความรวดเร็วเพอแป๊บเดียวเข้าสู่เดือนที่11แล้วเดือนพฤศจิกายนอันเป็นเดือนรองสุดท้ายของปีพุทธศักราช 2561 แถมเดือนปลายก็จะผ่านโป้นไปแก่ไปแห่งปีเนอะจะได้ส่งปี61ไปต้อนรับเอาปี62แห่งเหมาะอันนี้แหละญาติโยมทั้งหลายองค์พระภูมิพระภาคเจ้าของเฮาได้ตรัสเตือนสติเตือนปัญญาเฮาท่านทั้งหลายอยู่เสมอเนอะจะไปมัวเมาประมาทขอให้ตั้งจิตตั้งใจน้อมจิตน้อมใจพอตนพอตัวอยู่เสมอถามตัวเก่าอยู่ตลอดเวลาว่าการเวลาผ่านโป้นไปบัดนี้เฮาทำอะไรอย่างกันอยู่สร้างกุศลคุณงามความดีไว้ก็คือคิดพิจารณาเอาคนเดียวบ่มีไผจะหู้เต้าตัวเก่าเฮาเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนญาติโยมทั้งหลายเนอะจะไปมัวเมาประมาทจะไปวัดตัวเก่ายังหนุ่มกำนำไม้ทำบุญสูญตานไปบุญนั้นไส้จะได้เป็นตีเปิ่งป่าเฮาในโอกาสภายภาคหน้าเงินคำกำเกลือที่เฮามีอยู่เฮาก็บ่สามารถที่จะเอาไปตัวได้เหมือนดังรัตนมณีนี่เปิ่นหูเงินคำมีนักตะใดตายไปก็ดึงไม่ได้ไปตัวเพราะฉะนั้นก็จกใจแจกแบ่งปันกันไปตามอัตภาพตามที่เราจะทำได้ทำแล้วเราสบายใจก็ทำกันไปเนอะฝากไว้ตัววันนี้ก่อนที่จะหมดเวลาก็ขอเอิญบอกกล่าวข่าวสารงานบุญให้ญาติโยมทั้งหลายเนอะจะไปละไปลืมกันเนอะวันนี้ที่วัดวังสิงคำเป็นวันตกแต่งดาขัวกินขัวตาลงานมหากุศลบุญกฐินในวันพุธนี้ก็จะเป็นวันตอดซึ่งปีนี้ก็ได้รับเมตตาจากท่านอาจารย์วรินทร์บัววิรเลิศและคณะศิษย์จะได้นำมาองค์กฐินโดยมีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเก้าประธานตอดกฐินก็มีคุณหญิงแพทย์หญิงสุมนาหนุนภักดีและคุณแม่บัวลอยเลซักและคณะศิษยานุศิษย์ตลอดจนญาติโยมศรัทธานาบุญเฮาเจ้าข้าต่างหลายเนอะญาติธรรมต่างวิทยุที่ได้ฟังข่าวสารเชิญชวนร่วมสมทบกฐินวันพุธถ้าไผ่พอมีเวลาก็เจริญปอนเนอะมาห่วมกินห่วมตาลบ่มีเวลาก็บ่เป็นหยังหรือบ่ได้ให้ได้หอมก็บ่เป็นหยังโมทนาบุญด้วยกันแต่หากว่าใครให้ใครหอมใครห่วมบุญกับตุลุงในวังก็ตามจิตเจตนาศรัทธาอย่างที่ได้บอกไปปีนี้ได้แจ้งเมตตาศรัทธาเฮาร่วมสมทบกฐินหลวงของท่านอาจารย์วรินทร์และคณะศิษย์กองละ299 บาทจะห่วมเป็นกองกะ2-3 กองถึง10 กอง20 กอง100 กองกะหรือตามเจตนาก็สุดแล้วแต่เนอะวันพุธเวลาประมาณบ่ายโมงจะได้ตอดถวายคือกับพระเจ้าพระสงฆ์เพื่อเป็นอานิสงส์กฐินส่วนปัจจัยนั่นก็จะเป็น
ปัจจัยที่จะนำมากุศมาสร้างพัฒนาถาวรวัตถุสาธารณประโยชน์ของวัดเป็นลำดับไปได้รายการวันนี้ญาติโยมที่อยู่ที่ฟังใครจะอู้จะเอ่ยก็เข้ามาได้เนอะวันพูกไผ่จะมาพ่องก็รายงานตัวตัวเองไผ่ไม่ได้มาก็บ่เป็นหยังใครฟังอยู่ที่ไหนตั้งใดพ่องเจ้าวันนี้รายงานตัวเข้ามาเด้อ0817836540สายแรกจะมาจากที่ไหนตั้งใดตั้งแม่ออนตั้งดอยสะเก็ดเนี่ยปนฟังกันตลอดแจ้งผลกันตลอดตั้งอื่นมีพ่องก่ออันนี้ตั้งอย่างก็เนี่ยฮัลโหลแสงคำว่าไงบ่เป็นหยังอุ้ยมอนจะไปซีเรียสได้มาก็มันมาบ่ได้มาก็บ่เป็นหยังเนอะหอมสตางมาละลอมเป็นหยังอะโมทนาบุญตัวกันเนอะเจริญปอนเนอะแม่เนอะแม่อุ้ยมอนแสงคำแสงบุญแม่อุ้ยก็ร่วมกฐินมาฝากพินานมาเรียบร้อยละ1 กล่องส่วนบ่ได้มาก็บ่เป็นหยังโมทนาบุญที่บ้านตัวกันเนอะเจริญปอนว่าจะได้ทาจุมปูทากูแก้วเนาะสัญญาณชัดเย็นเนาะโมทนาบุญเนอะถ้าว่างกับมาเอวในวังเนอะสาธุเจริญปอนเนอะพี่น้องทางบ้านทาฟังกันหลายเนาะบ้านทาในปนทาท่านหลอกทากูแก้วทาชุมพูทา2 ท่าทาอยู่สปะวทานะอันนี้อยู่ทางบ้านตะปูนขอบคุณเนอะติดตามรับฟังต่างอื่นรอไข่ฟังแถมพ่องเวลาก็ไปเรื่อยๆเนอะการเวลาไม่ดีไม่รอใครผ่านปนไปพอไม่เจ้าลูกมากำลังกวาดหน้าห้องแป๊บก็จะ6 โมงละสันเตียจะแกว่งแขนสักกำสันเตียจะออกกำลังสักกำปบตันนะเขาว่าตุลุงอย่ามาไม่ได้ออกกำลังกับมันเวลามันบวยโดยพละหน้าที่บ่มาเนอก็ศรัทธาก็จะก้องหาวันนี้ตุลุงไปไหนเทพแหมเมาะเนี่ยเทพเกี่ยวเข้าก็จะหมุนไปที่อื่นทำเมาะแต่ว่าวันพุธนี้ต้องขอลาไม่ใช่ขอลาเพราะว่าวันพุธนี้มีงานใหญ่งานหลวงที่วัดอาจจะเผลอเมื่อจะเลิกไปวันฮือบุญทำก็ใกล้จะจบละมี12กัน12พุธด้วยกันค่ะตอนนี้ก็เตะไปเกือบจะจบละมีอยู่ก็จ้าใครจะอู้จะเอ่ยตัวตุลงเข้ามาเด้อมาเจ้ามันอย่างมาปอกให้หลายก็ว่าบรรลุกันเตื้อสถานีเขาดังไปถึงที่ไหนพ้องอู้เอ่ยกันเข้ามาเด้อที่ตุลงบอกให้โทรเข้ามานี่คือเพื่อจะได้ปรับปรุงว่าสัญญาณส่งไปถึงที่ไหนพ้องไม่ได้ต้องการสตางค์นะไม่ใช่ต้องการหอมกระถินนะต้องการใครฮู้ว่าสัญญาณดังไปแถวไหนพ้องอย่างโดยเฉพาะโซนทางเหนือเนี่ยดักปิ้งฟังจากวัดหนองกายนะ3 คลื่น2 คลื่นกะไม่ได้เหลือ2 คลื่นดักปิ้งบือลองมันดักบัดได้ดินก็ดิจะโทรมาโจมตุลงไปไหนบัดที่ตุลงบอกให้โทรเข้ามาหาบัดโทรพ่องเจริญปอนอีเมลนี่เธอฟังตลอดดับมันเป็นอย่างบัดได้ฟังนี่เหมือนกันน้ำพริกเนาะแล้ววันนี้ไปตอนไหนบัดได้บางอันบุญนักละหอมกันทำล่ะกันทำประจอมสักวันเนาะก็บกล้องถามกันทำไข่หัวเล็ดบกล้องถามกันทำหอมละไข่หัวเล็ดก็ใส่เฉพาะกันใส่วันร้อยฮันจะเลิศพรฟังม่วนเตะกันทำหอมซักบาทอีแม่เนี่ยจะเลิศพรมาจะได้โอ้อันยังมาแม่ใหม่อันยังปลาล้ำปลาเหลือจะว่าได้
เออบอกเออเออมันตัวมิกอะบู๊ไปได้ดูแต่นะแม่มันมีสภาพเต็มสมองเลยประเด็นเนี่ยเออเออเดี๋ยวจะบอกเฮ้อเนอะสาธุโอ้สมองมันเต็มหมดประเด็นสปะสปันได้เปิดเพลงให้ฟังนะไอ้ยังก็กูเนี่ยมันมีไผ่โทรมาก็จะไปละเหลือเวลาแถม3-4สถานีเพื่อเพื่อจะมีข่าวเตี้ยทุเจ้าเตี้ยเขาถ้าจะจังแล้วบอกอู้กัน3-4คนวันนี้ก็ขอนำรายการจากญาติโยมไปก่อนเนอะเดี๋ยวก็ก่อยฟังกันในโอกาสวันต่อไปแล้วการแล้วงานดีๆขอขอบคุณทุกท่านเนอะวันพุธก็จะไปลืมไผ่ว่างก็มาบ่ว่างก็เป็นยังอยู่บ้านโมทนาบุญสาธุด้วยกันเนอะกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการทุกสถานีเจ้าหน้าที่ช่างเทคนิคทุกท่านที่ได้อำนวยความสะดวกดูแลด้านเทคนิคการกระจายเสียงธรรมะสู่ญาติโยมในวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังมาเนอะวันนี้ขอนำรายการจากไปก่อนขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีกับทุกท่านเนอะอยู่ดีมีสุขเหมือนกันจุตนจุองจุผู้จุคนเนอะจัตตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลังรถรางเนาะรถรางจากเทศบาลหรือจากไหนก็ขออนุโมทนาในนามหลวงพ่อวัดสันติธรรมพระครูวิมลธรรมรัตน์ขออนุโมทนาที่ทุกท่านให้ความสะดวกสบายทุกอย่างวันกฐินในวันนี้ท่านต้องใช้คำว่าด้วยแรงแห่งศรัทธาทั้งปวงนะครับเมื่อวานนี้ทั้งวันศรัทธาก็ทยอยกันมาในขณะนี้ก็มาท่านที่เป็นเจ้าภาพผ้าไตรบางสุกุลก็ดีผ้าบริวารกฐินก็ดีขอความกรุณาลงทะเบียนนะครับที่กองอำนวยการโดยจบแล้วด้านทิศใต้ของโบสถ์นะครับทิศเหนือของโบสถ์ขอได้โปรดฟังเจ้าหน้าที่นะครับโปรดได้ฟังเจ้าหน้าที่ได้รถที่จอดทางวัดจำเป็นได้ให้ขอย้ายนะครับก็ขอความกรุณาย้ายด่วนด้วยเพื่อความสะดวกเพื่อความรวดเร็วในการปฏิบัติงานและไม่เป็นที่กีดขวางของท่านพระเถรานุเถระตลอดทั้งท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่ตั้งใจมาร่วมกันบำเพ็ญบุญในวันนี้นะครับครับขอเจ้าของรถนะครับเจ้าของรถโตโยต้ายาริสนะครับโตโยต้ายาริสเลขทะเบียนขอไข่รอเรือ2736เชียงใหม่ท่านที่นำภัตตาหารน้อมถวายพระสงฆ์นะครับขอความกรุณาเมื่อมาแล้วก็เอาไปรวมนะครับวันนี้พระสงฆ์จะฉันในศาลาปฏิบัติธรรมชั้นที่1นะครับวันนี้ฉันเป็นโต๊ะไม่ได้ฉันเป็นบาตรเอาไปตักเท่าตามที่ทางวัดให้ความสะดวกอยู่แล้วนะครับส่วนโรงทาน
รือที่เรียกว่าหน่วยบริการนะครับได้มาก็จะมีรายชื่อหน่วยบริการอาหารของทุกท่านนะครับขณะนี้ทหารหลายนายนะครับกองรบพิเศษ5ที่ทหารจะเป็นแรงงานที่ทางวัดดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับได้มายังวัดสันติธรรมแห่งนี้เพื่อจะช่วยงานทุกอย่างประเทศไทยเราอย่างนี้ทหารทำงานหนักมากน้ำท่วมก็ทหารไฟไหม้ก็ทหารขับรถอุบัติเหตุภัยต่างๆทหารทั้งสิ้นงานวัดก็ทหารงานศพก็ทหารม็อบไม่เลิกก็ต้องทหารครับอันนี้ก็ขอในนามของหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์เจ้าอาวาสวัดสันติธรรมเจ้าคณะอำเภอจังหวัดลำพูนขออนุโมทนากับทหารทุกนายนะครับพร้อมกับท่านผู้ดูแลกำกับด้วยนะครับท่านที่ตั้งใจจะมาร่วมบำเพ็ญบุญกองอำนวยการอยู่ตรงนี้นะครับท่านจะเขียนชื่อนามสกุลหรือที่ท่านฝากมาหรือท่านไม่จะร่วมท่านจะเห็นต้นเงินนะครับอยู่ที่นี่3 ต้นท่านสามารถมาเสียบได้นะครับเสียบได้จะมี3 ต้นคืออย่างนี้1ต้นจุลกฐินพี่น้องสามารถใส่ได้5 บาท10 บาท20 บาทตามเจตนาศรัทธาเพื่อทอดในวันนี้2ต้นผ้าป่าหลังจากทอดกฐินแล้วจะมีการทอดผ้าป่า2 ต้นนะครับต้นหนึ่งก็คือน้อมถวายไปสร้างอุโบสถที่ประเทศเยอรมันนะครับประเทศเยอรมันวัดป่าภูริทัตตารามเมืองกีเซนประเทศเยอรมนีผ้าป่ากองที่2จะถวายนะครับเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลสงฆ์มหาราชนครเชียงใหม่ครับเป็นการช่วยพระสงฆ์อาพาธให้ได้รับความสะดวกนะครับเพราะฉะนั้นท่านทำบุญกับสงฆ์อาพาธพระพุทธองค์ตรัสว่าผู้ใดดูแลอุปถากพระที่อาพาธเหมือนกับได้ดูแลหรือปฏิบัติองค์พระพุทธเจ้านะครับตรงนี้มี3 กองท่านอาจจะไม่สะดวกหน่อยว่าเพราะว่าโต๊ะมันเล็กไป จะเห็นว่ากองจุลกฐินจองผ้าป่าทอดที่เมืองจีเซนเมืองประเทศเยอรมันและอันที่3คือน้อมถวายแด่สงฆ์อาพาธเข้ามูลนิธินะครับเพื่อเป็นการถวายอุปถากแด่พระผู้อาพาธโรงพยาบาลสงฆ์มหาราชนครเชียงใหม่นะครับเป็นโรงพยาบาลที่ได้รับเป็นโรงพยาบาลที่ได้รับพระสงฆ์ผู้อาพาธนั้นวันหนึ่งไปกลับได้ไม่ต่ำกว่า20-30นะครับส่วนที่อาพาธหนักรักษาอยู่โรงพยาบาลก็ไม่ต่ำกว่า10 รูปนะครับในขณะนี้นะครับท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่มาในขณะนี้ครับมีน้ำสมุนไพรร้อนๆท่านอาจารย์มหาภัยต้มตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็น้ำชากาแฟท่านสามารถรับเขาเรียกว่ารองท้องไปก่อนนะครับครับท่านศรัทธาทุกท่านนะครับที่ได้นำภัตตาหารมาวันนี้ขอความกรุณาถ้ามาแล้วเอามาแล้วนะครับได้นำไปจัดยังสถานที่ทางวัดที่ท้ายที่ทิศตะวันออกของที่ฉันภัตตาหารนะครับ
ทุกท่านที่หันที่ยืนเป็นแถวลงทะเบียนอยู่นี้นะครับเพราะว่าลงทะเบียนแล้วเพื่อความสะดวกทางวัดจะได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านที่มาลงทะเบียนและเป็นเจ้าภาพแสดงความจำนงเป็นเจ้าภาพผ้าไตรบังสุกุลนะครับและผ้าไตรถวายพระสงฆ์ในวันนี้นะครับอาจจะช้าหน่อยแต่ก็เพื่อความถูกต้องหลังจากที่ท่านได้รับแล้วจะได้รับบัตรนะครับรับบัตรที่นั่งเจ้าภาพจีวรจะอยู่ด้านขวาผมนี้ก็มีนะครับด้านหลังก็มีนะครับก็ทุกท่านนั่งถูกที่ตอนถวายจะได้ถวายด้วยความสะดวกสบายรวดเร็วนะครับก็ขอแจ้งให้กับทุกท่านลงทะเบียนเรียบร้อยรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ที่ข้างวิหารเลขทะเบียน191เจ้าหน้าที่ย้ายมาไว้ที่ด้านขวาของผมนี้นะครับเดี๋ยวเจ้าของหาว่ารถหายแล้ววิ่งกันวุ่น191ทางเจ้าหน้าที่ของทางวัดได้ย้ายมาไว้ที่จอดที่ไม่กีดขวางนะครับขอได้รับทราบด้วยเลขมอเตอร์ไซค์191นะครับรถจะออกท่านที่ยืนลงทะเบียนขอปัดท้ายไปทางรถนิดหนึ่งครับเพื่อความสะดวกของทางรถเข้าออกนะครับ188อยู่แถวเนี้ยครับแม่858687ท่านหลังจากที่ได้ลงทะเบียนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกท่านหลังจากได้ลงทะเบียนแล้วนะครับหลังจากได้ลงทะเบียนแล้วท่านก็เอาของมาวางไว้นะครับแล้วก็ไปกินน้ำร้อนน้ำชากาแฟก่อนก็ได้นะครับขอทางวัดขอเจ้าหน้าที่นะครับผมขอแจ้งว่าเรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารตำรวจด้วยทหารด้วยนะครับทั้งในและนอกเครื่องแบบใครที่มาด้วยจุดประสงค์ที่ไม่น่าปรารถนานะครับขอระวังนะครับระวังด้วยเพราะว่าทุกงานมักจะมีผู้มือชั่วตีนชั่วผมขอใช้คำนี้นะครับมือชั่วก็คือมีอะไรหยิบหมดตีนชั่วก็เข้าโบสถ์ไปรองเท้าเก่าๆกลับไปบ้านรองเท้าใหม่พวกตีนชั่วบางครั้งเขาบอกมือดีนี่แม่ไปยกย่องไอ้คนมือชั่วครับมีเพราะฉะนั้นขอให้เจ้าหน้าที่ได้สอดส่องดูแลนะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับงานคราวที่แล้วทางวัดก็ต้องขอญาติที่มาแล้วของหายบ้างนะครับรองเท้าหายบ้างกระเป๋าหายบ้างนะครับก็ขออภัยไว้ในโอกาสนี้ท่านสามารถวางไตรจีวรไว้ที่เก้าอี้ท่านนั่งแล้วก็ไปทานน้ำร้อนน้ำชาได้นะครับรถระวังคนระวังรถนะครับโปลิสจราจรอาสาเนี่ยไม่แน่ใจนะทำไมเห็นคนเดียววิ่งตามรถไปมาเหลือแต่เจ้าหน้าที่วัดมีโต๊ะน้อยๆแหมสักโต๊ะก็ครับอยากจะเงินกล่องผ้าป่าตัวหนึ่งของกล่องหนึ่งเนี่ยออกมาไว้ทางนี้เนาะครับโอ้หลวงพ่อวัดเกาะกลางมาแล้ว
ครับท่านศรัทธาสาธุชนนะครับ เพื่อความสะดวกในการบริจาคนะครับบริจาคเราทางวัดมีต้นเงินนะครับ3 ต้นที่วางอยู่ที่ใกล้ๆกองอำนวยการนี้ท่านจะร่วมในกฐินจุลกฐินหรือท่านจะร่วมในการทอดผ้าป่าไปประเทศเยอรมันวัดป่าภูริทัตตารามเมืองประเทศเยอรมันแล้วก็สงฆ์อาพาธอยู่ตรงนี้นะครับสามกองนี้สามที่จะได้บำเพ็ญบุญในวันนี้นะครับคุณก๊อฟครับท่านรถเต็มนะครับจอดหน้าบ้านคุณแปะได้2 3 4 5 6 7 8 9 คันที่ถนนนะครับหน้าบ้านคุณแปะไม่ออกนะครับจอดได้หลายคันอยู่นะครับขอบคุณครับมีรถบางคันนะครับรถมอเตอร์ไซค์หรืออะไรรถพ่วงเมื่อกี้เนี่ยเมื่อเช้านี้นะเมื่อกี้นี่จะผ่านมานะครับหรือว่าทุกคันนะครับขอความบางครั้งท่านอาจจะเห็นคนว่างๆแหมขับรถในวัดอย่างการรถถนนซุปเปอร์นี่ก็แย่เหมือนกันนะครับอันตรายเกิดได้กับเมื่อกี้เห็นมอเตอร์ไซค์2 คันไปอย่างรวดเร็วกับท่านพระเถรานุเถระที่ได้โปรดเมตตารับอาราธนาในวันนี้เริ่มทยอยมานะครับลูกศิษย์จะเป็นคนขับรถหรือศรัทธาที่ตามมานะครับถ้าจะน้อมถวายน้ำชากาแฟก็ไปรับได้นะครับมารับได้แล้วก็ไปน้อมถวายพระคุณท่านเพื่อเป็นการผ่อนเบาแต่เวลา7 นาฬิกานี้ถวายภัตตาหารเช้านะครับขอกราบเรียนถวายท่านพระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์เวลา7 นาฬิกา30 นาทีจะน้อมถวายภัตตาหารเช้าที่ศาลาปฏิบัติธรรมชั้น1นะครับขอกราบอาราธนาเมตตาธรรมท่านพระเถรานุเถระท่านพระครูโสพลเจติยาภิบาลได้ทราบข่าวไม่ค่อยสบายอาราธนาท่านไปพักก่อนก็ได้หายโรคหายภัยแล้วเนาะออกโรงพยาบาลแล้วนะไปครับท่านศรัทธาสาธุชนและวัดต่างๆนะครับที่ได้โปรดเมตตานำซองจุลกฐินของวัดสันติธรรมไปบอกบุญต่อญาติโยมนั้นนะครับเมื่อนำมาแล้วก็ที่กองอำนวยการนะครับมาร่วมนะครับขออภัยนะครับเจ้าของรถยนต์โตโยต้ายาริสขอไข่รอเรือ2736ได้แจ้งประกาศแล้วเป็นครั้งที่3นะครับขอท่านเจ้าของอยู่ที่ไหนขอความกรุณาไปย้ายรถด่วนด้วยครับรถท่านกีดขวางขอความกรุณาหรือว่ามาจอดแล้วไปทำงานสารกลางคุณเอกะครับได้รับความร่วมมือจากทหารหารนะครับมาช่วยงานมีงานทุกอย่างนะครับให้ทุกท่านได้ปฏิบัติงานเพื่อความเรียบร้อยนะครับทางวัด
ขออนุโมทนากับทหารทุกนายนะครับและท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับขอกราบเรียนถวายท่านพระเถรานุเถระว่าเวลา7 นาฬิกาขอกราบอาราธนายังศาลาปฏิบัติธรรมชั้นที่1นะครับเพื่อจะน้อมถวายพระทหารในเวลา7 นาฬิกา 30 นาทีนะครับเมื่อคืนนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่บัวเกศหรือราชทินนามว่าพระครูวิบูลย์ธรรมกิจได้โปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาแก่บรรดาทุกท่านนะครับก็เป็นที่ดีติยินดีว่าท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านนั้นให้ความสนใจในการปฏิบัติธรรมนำไปปฏิบัติให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขในทางด้านจิตใจหลวงปู่ท่านมาเติมอาหารทางใจให้กับทุกคนนะครับเพื่อที่จะได้ให้เกิดความใจที่แข็งแรงมั่นคงต่อต้านต่ออำนาจกิเลสทั้งปวงนะครับเมื่อคืนนี้ได้รับอาหารใจจากหลวงปู่ไปแล้วช่วงเช้านี้ทุกท่านมานะครับ7 นาฬิกา 30 นาทีถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์แล้วทุกท่านก็เพิ่มเติมอาหารกายทางวัดสันติธรรมได้มีภัตตาหารถวายพระสงฆ์เมื่อพระสงฆ์ท่านฉันท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายก็จะได้ร่วมกันรับประทานอาหารมีท่านผู้มีจิตศรัทธานำภัตตาหารหวานคาวมาถวายแต่ท่านพระเถรานุเถระพระสงฆ์องค์สามเณรแล้วก็ยังมีหน่วยเรียกว่าโรงทานได้นำมาตั้งเพื่อเลี้ยงท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายด้วยเจตนาเพื่อให้ทุกท่านนั้นเพิ่มพลังทางกายได้ก็มาเติมอย่างนี้หลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์คณะสงฆ์วัดสันติธรรมคณะศรัทธาขออนุโมทนากับทุกท่านจะมีโรงครัวกลางของวัดสันติธรรมมีมากมายนะครับอาหารหลายอย่างคณะการบินไทยเชียงใหม่คุณวริณดานะครับหรือจะอ่านว่าวรินดาโลคำและคณะข้าวต้มลูกจีนลวกจิ้มย่าง 2,000 ชุดนะครับข้าวขาหมู300 ชุดข้าวกับข้าว500-600 ชุดน้ำหวานชาเย็นกาแฟน้ำขนมนะครับคุณแม่ต้อยนะครับคุณฉันทนาจารุจินดาตั้งแต่เมื่อวานนี้มาตลอดวันนะครับเลี้ยงท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับหลวงพ่อทับกล่องมาแล้วท่านอาจารย์มหาภัยโกโก้โอเลี้ยงน้ำชาสมุนไพรน้ำชากาแฟนะครับ2 วันเต็มผ่านมาแล้วยาหอมลุงศรีป้าดารินเจียงสืบชาติวีระเอายาหอมมานะครับท่านไหนจะเป็นลมเป็นคนมักจะเป็นลมกันนะครับโดยเฉพาะท่านผู้มีประสบการณ์ชีวิตสูงคือคนแก่นะครับยาหอมมีบริการที่โรงทานนะครับคุณลุงป้าดารินนะครับครอบครัวสุทธปรีดาและครอบครัวพระพุทธนิชัยที่ศาลคุณปานเสกสุทธปรีดากาแฟขนมผลไม้นี่ครับกาแฟมีหลายโรงเลยครับท่านจะรองท้องก่อนเชิญนะครับคุณพิจิตรกองพรมนำน้ำขนมมานะครับคุณวันธนาอโรราป้าเล็กวันธนาอโรราเนี่ยนะครับนำโรตีมาทับอร่อยนะครับแก้เป็นยาได้อย่างดีนะครับคณะศิษย์หลวงพ่อศรีนวลพงศธรเดชพัฒน์ข้าวเหนียวส้มตำหมูทอดน้ำมะพร้าวคุณทองม้วนนะครับท่านอาจารย์ทวินโรงทานทองม้วนพระอาจารย์ทวินธีรจิตโตขนมทองม้วนซุ้มบุษบาคุณบุษบาบุรณศิลป์กล้วยเตี๋ยวน้ำยาสมุนไพรโยมแหม่มนะครับขออภัยโยมแหม่มกล้วยเตี๋ยวต้มยำไอศครีมหลวงตาเพียนนะครับนำไอศครีมมาผ
วันนี้ไอศกรีมตอนเช้านี่จะเอาดีเนาะเพิ่มพลังความเย็นขึ้นหายใจฮ้อนๆไปกินไอเต็มอยู่เนอะจอดรถมีที่จอดรถใจฮ้อนไอติมลวกลงไปคุณผ่องศรีและเพื่อนๆนำขนมจีนน้ำเงี้ยวน้ำยาของหวานนะครับคุณสาวิตรีเจติมานะครับเอาเมี่ยงคำมาคุณจันจิราช่างเหล็กขนมจีนน้ำเงี้ยวชมรมสารธรรมล้านนาหมอดุลยาเบเกอรี่เป๊ปซี่โค้กไอศครีมคณะกาศหลวงเจเปิลครับคุณภูไทยคำพักดีบะหมี่ราดหน้าซอสกะเพราโรงงานบริษัทเดอะนิวคอนเซปต์Property จำกัดคุณแม่สายสินธัญเศรษฐ์คุณนำน้ำขวดน้ำเปล่ามานะครับดร.วรรณณีชวพงศ์นำไอศครีมมาคุณเสริมศักดิ์พงษ์เมธานำข้าวกระเพราหมูบ้านผักบุ้งข้าวจี่มาบ้านผักบุ้งนี่ยังบอกผักบุ้งมายังเอาข้าวจี่มานี่ลูกชิ้นทอดป้าทองนะครับนำลูกชิ้นทอดมากลุ่มพุทธบารมีโดยคนสาธิตพงษ์ลูกชิ้นปิ้งกลุ่มทำนาบุญโอ้โหชื่อดีเหลือเกินนะทำนาบุญคุณหนุ่ยคุณหน่อยและเพื่อนส้มตำนะครับคณะจิตถ้ำผาปล่องโยมหลีก๋วยเตี๋ยวขนมปังปิ้งคุณเสกคุณเกตวรางคุณนำน้ำส้มมาไส้กรอกแม่อุดมคุณลักกี้ไส้กรอกอีสานสถาบันพลังจิตานุภาพคุณรุ่งทิพย์ศรีนรงค์ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลูกชิ้นคุณภูลสวัสดิ์วรวรรณคุณรัชนีชมชื่นนำเบเกอรี่มานะครับคุณสุทธิรักษ์วรวรรณคุณข้าวเหนียวหน้าหมูทอดป้าโบที่ตามมานะครับมีไฮโซซากุระข้าวเกลียบปากหม้อก็นำข้าวเกลียบปากหม้อสาคูขนมไทยเฮียตงซาลาเปาพิษหมิงนำซาลาเปามานะครับลูกชิ้นทอดกาแฟสดคุณอรทัยน้องการคุณพรเทพคุณอรทัยน้องการนำลูกชิ้นทอดกาแฟสดนะครับกาแฟสดอยู่ด้านใดฮะเจนกเจเสียมนะครับเจนกเจเสียมข้าวเหนียวมะม่วงหมูทอดมาร้านเฮียหงีนะครับขนมจีนคุณสุพจน์พิริยพรและครอบครัวขนมบุญกับน้ำผลไม้คุณศักดาพรหมมินคุณศักดาพรหมศิลป์นะครับขออภัยศักดาพรหมพินนะครับชานมเย็นข้าวกล่องบริษัทมิสเทเวลจำกัดคุณจิริพันธ์ชุบไทยสงชามะนาวเลิศรสห้างทองเพชรสิงโตน้ำชากาแฟลำไยน้ำลำไยนะครับร้านจริงนำชาไข่มุกมาโรงทานน้ำดื่มบุญบริษัทน้ำดื่มบุญนำน้ำดื่มบุญตลอดทั้งปีนะครับตลอดทั้งปีน้ำดื่มปลาเคลียคุณนิชาภาวิชัยดิษฐ์น้ำดื่มตลอดปีนะครับศูนย์อุตุวิทยาภาคเหนือเทศบาลตำบลสุเทพคุณอารีนาสูงสกุลบะหมี่กล้วยนะบะหมี่เกี๊ยวน้ำคุณมิกผลน้ำนำผลไม้มานะครับคุณวันเต้าหวยพุทธสลัดนะครับคุณนิพาพันธ์พร้อมครอบครัวกาแฟสดแล้วก็ป้าเพนวนัสนันนะครับทั้งหมด50หน่วยบริการอาหารนะครับแล้วก็น้อมถวายพระสงฆ์ในเวลา7 นาฬิกานี้นะครับโรงทานต่างๆนะครับในนามของหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์คณะสงฆ์วัดสันติธรรมขออนุโมทนาให้ทุกท่านที่ตั้งใจได้ประกอบคุณงามความดีแบ่งเบาภาระได้บำเพ็ญในวันนี้จงประสบสัพพมิ่งมงคลสมบูรณ์พูนผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการนะครับ
ขณะนี้เวลา 7:26 นาทีขอกราบอาราธนาเมตตาธรรมนะครับท่านพระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์องค์สามเณรได้โปรดเมตตาฉันภัตตาหารเช้าที่ศาลาปฏิบัติธรรมชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งแล้วก็ถ้ามีท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่มากับพระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์องค์สามเณรก็ขอเป็นเจ้าภาพช่วยถวายความสะดวกแก่พระคุณท่านด้วยนะครับท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่มานะครับที่ได้รับเป็นเจ้าภาพแสดงความเป็นเจ้าภาพผ้าจีวรเพื่อบังสุกุลหรือถวายพระสงฆ์ขอได้โปรดลงทะเบียนตรงจุดกองอำนวยการนะครับแล้วท่านจะได้รับของที่ระลึกพร้อมกับบัตรที่นั่งนะครับบัตรที่นั่งจะมีอยู่ทางด้านทิศใต้ของในทางทิศใต้ของอุโบสถแล้วก็บนทั้งในอุโบสถนะครับท่านดูที่นั่งของท่านนะครับทางวัดได้เตรียมไว้เพื่อความสะดวกในการที่นั่งและการที่ท่านจะได้ขึ้นไปน้อมถวายแด่พระสงฆ์สามเณรนะครับในอุโบสถตอนที่ครับขณะนี้เป็นเวลาที่ได้กราบอาราธนาพระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์สามเณรนะครับฉันภัตตาหารเช้าที่ศาลาปฏิบัติธรรมชั้นล่างนะครับหรือชั้นที่1นะครับท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายตั้งใจที่นำภัตตาหารหวานข้าวมาน้อมถวายนั้นก็ขอได้นำไปจัดนะครับนำไปจัดแล้วก็วันนี้พระเถรานุเถระท่านฉันเป็นโต๊ะนะครับจัดใส่ถ้วยใส่อะไรเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปน้อมถวายตามเจตนานะครับส่วนท่านศรัทธาสาธุชนนั้นสามารถรับประทานอาหารเช้าวันนี้2ทางด้วยกัน1ตามโรงทานต่างๆ2หลังจากที่ท่านพระสงฆ์ท่านฉันเสร็จก็สามารถเป็นลูกศิษย์เป็นขโยมนะครับโดยเฉพาะคนขับรถก็ดีขโยมที่ลูกศิษย์ที่ตามพระสงฆ์มานะครับขอได้เป็นเจ้าภาพเป็นศรัทธาวัดสันนิธรรมนะครับให้ดูแลถวายความสะดวกแด่ท่านพระเถรานุเถระครับอะไรขาดก็ขอได้แจ้งแก่หน่วยศรัทธาวัดสันนิธรรมได้นะครับหรือพระสงฆ์ท่านต้องการตลอดอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่ามีของที่ร้อนน้อมถวายพระสงฆ์นะครับก็ตักไปถวายตอนให้ท่านได้ฉันร้อนๆนะครับเพื่อที่จะน้ำชากาแฟส่วนกาแฟก็ดีน้ำชากาแฟหรือกาแฟเนี่ยถ้าเป็นไปได้ให้ลูกศิษย์ถามก่อนนะครับบางครั้งทางผู้มีจิตศรัทธายกขึ้นไปเป็นถาดใหญ่ๆนะครับก็พระสงฆ์ท่านไม่ฉันนะครับก็เสียดายขณะนี้ความเมตตาธรรมของหลวงพ่อหลวงปู่พระครูสังวรยานโสพลหลวงปู่เจริญนะครับวัดถ้ำปักเปียงซึ่งได้ทอดกฐินผ่านไปเมื่อวันที่28และเจริญมงคลอายุ89ปีของพระคุณท่านขณะนี้พระคุณท่านได้โปรดเมตตาขึ้นไปบนโรงฉันไปที่ฉันแล้วนะครับท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านเป็นพระมหาเถระรูปหนึ่งของเชียงใหม่นะครับเป็นผู้มีเจริญมงคลอายุอันดับที่2รองจากวัดเจดีย์หลวงคือหลวงปู่พระราชเจติยาจารย์92หลวงปู่89นะครับท่านโปรดเมตตามาแล้วนะครับนี่ก็เป็นความเมตตาของพระมหาเถรานุเถระขอกราบอาราธนาอีกครั้งหนึ่งครับว่าขณะนี้ได้น้อมถวายภัตตาหารเช้าพระคุณท่านทั้งปวงที่ศาลาปฏิบัติธรรมชั้น1ขอกราบอาราธนาพระสงฆ์สามเณรนะครับทุกรูปส่วนท่านศรัทธาสาธุชนที่ได้แสดงความจำนงนะครับในการน้อมถวายผ้าไตรนะครับจีวรผ้าจีวรผ้าไตรเป็นเจ้าภาพทุกอย่างนั้นเมื่อมาแล้วขอลงทะเบียนรับของที่ระลึกนะครับเฉพาะที่เป็นผ้าไตรบางคุณส่วนที่เป็นสายนั้นไปรับหลวงพ่อตอนหลังจากที่ทอดกฐินแล้วนะครับ
ก็แจ้งให้กับท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับเจตนาของทุกท่านนะครับได้มาร่วมบำเพ็ญบุญจุลกฐินนะครับวัดสันติธรรมแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมานะครับตั้งแต่6 นาฬิกาเมื่อวานนี้นะครับก็จัดการบวงสรวงคือบอกกล่าวแก่เทพยเจ้าเหล่าเทพพระธิดา16 ชั้นฟ้า15 ชั้นดินให้มารับทราบอนุโมทนาปกป้องคุ้มครองนะครับให้งานนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีภัยต่างๆนะครับก็แดดร่มลมตกดีนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็ส่งแสงความอบอุ่นให้กับทุกท่านนะครับเพื่อให้ท่านจะได้บำเพ็ญบุญวันนี้ด้วยความปีติยินดีโดยเฉพาะภัตตาหารเช้าก็มีท่านผู้มีเจตนาหลายท่านได้นำมาน้อมถวายแด่ท่านพระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์องค์เนรในขณะนี้และหน่วยบริการอาหารต่างๆทหารหารไปเติมพลังซะก่อนแล้วจะได้ทำงาน น้ำชากาแฟข้าวต้มหรือจะเป็นลูกศิษย์พระตามอัธยาศัยนะครับ50 กว่าโรงทานด้วยกันเนี่ยก็จะให้ความสะดวกกับทุกท่านนะครับเพื่อความเรียบร้อยทุกท่านสามารถเดินได้ทุกโรงทานนะครับตามที่อ่านมาจะมีอาหารทุกอย่างให้ท่านได้รับทานตอนเช้าพวกคงต่อด้วยถึงกลางวันด้วยนะครับวันนี้ครับวัดสันติธรรมมีโรงทานก็เยอะศรัทธามาร่วมบำเพ็ญบุญจุลกฐินในปีนี้ก็มากครับสถานที่ที่จะท่านเข้าไปประกอบพิธีทอดกฐินร่วมกันนั้นก็ปกติจะเป็นอุโบสถที่กว้างใหญ่นะครับหลวงปู่สิมได้สร้างมานะครับมั่นคงแข็งแรงสวยงามท่านพระครูวิมลธรรมรัตน์ได้ปรับปรุงบูรณะให้มั่นคงแข็งแรงต่อไปครับก็กลายเป็นโบสถ์แคบไปแล้ววันนี้นะครับก็ให้ทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพนะครับได้นั่งนิมนต์ฉันนะครับพอท่านฉันแล้วกันครับนิมนต์ฉันครับไปให้พรที่ในวิหารต้อนรับกฐินครับนิมนต์ฉันได้เลยครับเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพมงคลโมดีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค4567ได้ถวายพระเดียงแก่พระสงฆ์ว่ายังไม่ให้พรขอกราบอาราธนาฉันภัตตาหารเช้าจะให้พรทีเดียวตอนรับกฐินแล้วนะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพมงคลโมดีได้ถวายได้แจ้งกับพระสงฆ์แล้วนะครับครับขณะนี้ท่านพระมหาเถรานุเถระมีหลวงปู่พระครูสังวรยานโสพลหลวงปู่เจริญวัดถ้ำปะเปียงนะครับหลวงปู่พระเทพมงคลโมดีวัดล้านนายาณสังวรารามครับที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค4567ได้พร้อมกับพระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์สมณเณรนะครับฉันภัตตาหารเช้าอยู่ที่ศาลาปฏิบัติธรรมชั้นที่1นะครับก็
ท่านศรัทธาสาธุชนที่มาตอนนี้ที่นำภัตตาหารมาสามารถนำเข้าไปถวายได้นะครับไปถวายได้ตามเจตนานะครับหลังจากที่พระสงฆ์ท่านฉันแล้วลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายจะไปรับประทานต่อเป็นข้าวก้นบาตรก้นจานก็ได้นะครับแล้วก็หรือจะเดินตามโรงทานนะครับมีหน่วยบริการอาหารมากมายนะครับวันนี้ให้ทุกท่านได้เพิ่มพลังกายท้องไม่หิวคนเรานี่ถ้าหิวนี่เป็นโรคอย่างหนึ่งเป็นโรคอย่างยิ่งนะครับอิคัจฉาปรมาโรคาความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งครับข้าวก้นบาตรของหลวงปู่หลวงพ่อนี่เป็นยาวิเศษนะครับคนไปวัดวันพระวันเจ้าหรือวันธรรมดาจะกลับบ้านก็ขอข้าวบาตรหลวงพ่อสักปั้น2 ปั้นก็เป็นยานะครับวันนี้ก็เหมือนกันท่านได้ทานอาหารก้นจานก้นบาตรหลวงปู่หลวงพ่อหลวงนาหลวงเนรแล้วเนี่ยหายโรคทันทีเลยนะครับไม่เชื่อก็ลองทานเข้าไปโรคคือความหิวหายทันทีนะครับเป็นยาวิเศษนะครับทุกท่านเลือกสิ่งเข้างานวันนี้ตามเจตนาเนอะมีกับเข้ากับปลาตึงฮ้อนตึงเย็นหรือจะรอกินเข้าก้นบาตรแก้โรคแก้ภัยก็แล้วแต่ตามเจตนาแต่เวลา9 โมง8 โมงนะครับ8 โมง 45จะเริ่มแห่ขบวนจุลกฐินนะครับเจ้าภาพต่างๆก็ขอแจ้งว่า8 โมง 45จะเริ่มแห่ต้นจุลกฐินนะครับคือท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายกินข้าวน้ำเข้างายเตรียมตั๋วไว้นะครับก็ขอแจ้งท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายว่าตอนนี้กินข้าวน้ำเข้างายกันอยากกินอย่างที่ผมได้บอกตามโรงทานมีทุกอย่างน้ำชากาแฟน้ำสมุนไพรของท่านมหาไพบริการตลอดเวลานะครับแล้วก็8 โมง 45 นาทีจะเริ่มตั้งขบวนแห่ต้นกฐินจากหน้าวัดนะครับจากหน้าวัดเพราะฉะนั้นเอาถึงไปได้รถเข้ามาจอดในวัดเพื่อจะได้แห่ต้นกฐินสะดวกสบายร่วมบุญร่วมกุศลการแห่ก็คือการแสดงออกซึ่งการทำบุญด้วยความปีติยินดีนะครับในการที่เราตั้งใจทำบุญนะครับตั้งใจทำบุญลูกศิษย์วัดสันติธรรมมีโต๊ะน้อยอย่างที่เห็นสักโต๊ะก็อย่างก็กองผ้าป่ามันแน่นกันล้ำไปถ้าเรามีโต๊ะแหมสักตัวนี่วางสักนี่นะครับท่านที่แสดงความครับแสดงความจำนงเป็นเจ้าภาพผ้าไตรนะครับผ้าจีวรนะครับก็ขอลงทะเบียนก่อนเนาะเมื่อลงทะเบียนแล้วทางวัดจะได้มอบของที่ระลึกได้มอบ
ผ้าไตรได้มอบวัดที่นั่งให้ทุกท่านเพื่อความสะดวกในการบำเพ็ญบุญในวันนี้นะครับจะจ้าน้อยก็เป็นอย่างใจเย็นๆทำบุญ ร้อนกายไม่เป็นไรแต่อย่าร้อนใจนั้นสำคัญท่านที่ถ่ายรูปอยู่ที่เครื่องบวงสรวงนะครับถ้าหันว่าไฟเทียนมันจะเป็นอันตรายไฟทูบจะเป็นอันตรายช่วยจัดการด้วยนะครับจะหรือว่าบอกเจ้าหน้าที่ของทางวัดได้นะครับเพราะว่าไฟนะครับมันฮื้อถึงบุญฮื้อถึงโทษนะครับฮื้อถึงคุณฮื้อถึงโทษนะครับตอนนี้พระอาทิตย์เป็นส่องแสงเป็นสปอตไลท์ให้ถ่ายรูปงามๆแล้วนะครับความสว่างแห่งตาได้จากแสงไฟความสว่างภายในได้จากแสงแห่งพระธรรมตอนนี้พระอาทิตย์กำลังส่องแสงนะครับแต่ไม่ร้อนทุกคนก็วิ่งเข้าไปรับแสงอาทิตย์นะครับท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านตอนนี้นะครับท่านที่ได้แสดงความจำนงในการที่เป็นเจ้าภาพผ้าจีวรบริวารและเจ้าภาพชุดบังสุกุลนะครับขอความกรุณารับลงทะเบียนแล้วก็รับของที่ระลึกนะครับรับของที่ระลึกได้ที่กองอำนวยการและทางกองอำนวยการจะมอบของที่ระลึกพร้อมกับผ้าและก็ของที่ระลึกให้กับทุกท่านพร้อมกับบัตรที่นั่งนะครับพร้อมกับบัตรที่นั่งนะครับณจุดลงทะเบียนที่กองอำนวยการนะครับส่วนท่านที่เป็นเจ้าภาพเฉพาะหัวหน้าสายกฐินนะครับทั้งหมดและเจ้าภาพร่วมสายนะครับให้เข้ารับของที่ระลึกจากหลวงพ่อเจ้าอาวาสตอนทอดกฐินแล้วนะครับเมื่อเวลา 8:45 นาทีตั้งขบวนแห่ต้นกฐินจากหน้าวัดแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญเจ้าภาพสายจุลกฐินนะครับเข้าไปนั่งยังมณฑลพิธีในอุโบสถทั้งนี้เพื่อจะได้เข้าไปถวายตลอดทั้งการจุดธูปจุดเทียนได้โดยสะดวกนะครับก็ขอแจ้งให้กับทุกท่านนะครับขณะนี้คุณก๊อฟให้ญาติโยมที่ลงทะเบียนเนี่ยปัดท้ายคุณก๊อฟเพื่อนปัดท้ายไปทางนี้เอาห่างไปทางพุ่นก็โอ้วันนี้เป็นที่น่าปิติยินดีท่านเป็นเจ้าภาพผ้าจีวรถวายพระสงฆ์ก็ดีบางสุขุนก็ดีเจ้าภาพนักนะครับเรียงแถวนี่จนเป็นจราจรขวางรถหมดปัดห่างไปทางพุ่น
มีศรัทธาหลายท่านนะครับถามว่าโอ้ช่วงนี้กฐินนักนะครับก็ต้องดีอกดีใจปีนึงเขาได้ทำบุญกฐินเพียงเดือนเดียว30 วันตั้งแต่วันออกพรรษาจนถึงวันลอยกระทงนะครับได้ซองนักๆผมเป็นอย่างเปิ่นห้องว่าคนดังคนใจบุญนะก็เฉลี่ยทำบุญไปวัดละเล็กละน้อยนะครับตามกำลังกายของเราไปได้ก็ไปกำลังทรัพย์มีเท่าใดก็เฉลี่ยทำบุญวัดนั้นวัดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการส่งเสริมบุญที่เกิดขึ้นกับตัวเราบุญมาวาสนาช่วยป่วยก็หายนายก็รักบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยป่วยก็หนักรักก็นายเพราะนั้นสั่งสมบุญไว้นักๆมีความสุขกายสบายใจนะครับหลายวัดด้วยกันเจ้าภาพนะครับเมื่อเปิดทอดกฐินเพิ่นก็จะบอกทอดผ้าป่าก็จะบอกนะครับใครทำบุญคนเดียวไม่บอกใครไม่เชิญชวนใครเกิดชาติใดมีทรัพย์สินเงินทองมากแต่ไม่มีบริวารหรือคนใช้ ครับมีทรัพย์แต่ไม่มีบริวารก็อยู่ยากนะครับผู้ใดบอกแต่คนอื่นตนเองไม่ทำเกิดชาติใดมีบริวารมากแต่ไม่มีทรัพย์ ผู้ใดทำบุญตนเองด้วยแจ้งให้กับพี่น้องศรัทธาประชาชนด้วยเกิดในชาติใดจะมีทั้งทรัพย์และมีบริวารผู้ใดไม่บอกใครด้วยไม่ทำบุญด้วยเกิดชาติใดไร้ทั้งทรัพย์อับทั้งบริวาร ระวังหลวงพ่อระวังรถรถหลวงพ่อเป็นอย่างจนหลวงพ่อเป็นอย่างถ้าอาจารย์หยองครับท่านพระครูโสพลมาแล้ว เมื่อวานเห็นถามกันอยู่ท่านที่ได้ผ้าไตรแล้วนะครับเอาผ้าจีวรแล้วเอามาวางไว้นะครับเอามาวางไว้แล้วก็ไปกินข้าวกินน้ำได้ตามมัธยาศัยเนอะเพราะไอ้นั่นขอเจ้าหน้าที่คอยดูแลเพิ่นนะครับมีเลขที่นั่งอยู่แล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะผู้สูงอายุขอให้ลูกหลานพอคอยตัวปัจจัยบอกมาว่าจันที่ทำมาเต่านี่แม่เข้าหงยามาจมได้เนี่ยลูกหลานดูแลท่านสารวัตรมานี่หน่อยท่านสารวัตรท่านสารวัตรช่วยป้าท่านดิเจ้าหน้าที่เลขที่นั่งนะครับถ้าเป็นไปได้เอามีญาติโยมมาถามที่นั่งอันนี้อยู่ไหนนะครับผมก็เดี๋ยวให้ท่านสารวัตรช่วย
ครับท่านศรัทธาที่มาตอนนี้หันเปิ้นเอาวันกับเข้ากระป๋านะครับพัฒหารมาถวายยังเข้าไปถวายตันเนอร์หลวงปู่ก็จะได้หลวงปู่หลวงพ่อหลวงหน้าหลวงอาก็จะได้เมตตารับขันตั้งใจมาแล้วก็เข้าไปได้นะครับ ก็เป็นเจตนาร่วมกันนะครับเจตนาทำบุญได้บุญนักก็คือก่อนฮื้อคณะฮื้อแล้วก็ฮื้อไปแล้วจะไปเสียดายครัว ได้บุญนักท่านที่ฮับเป็นเจ้าภาพจีวรบังสุขุนนะครับถวายพระสงฆ์นะครับขณะนี้ถ้ามาแล้วขอให้มาลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนแล้วทางวัดนะครับเจ้าหน้าที่จะมอบผ้าให้พร้อมกับเบอร์ที่นั่งแล้วก็ของที่ระลึกนะครับของที่ระลึกของท่านที่ได้เป็นเจ้าภาพจีวรบริวารแล้วก็ฝั่งสุขุนนี้ให้ฮับที่จุดลงทะเบียนนะครับเสร็จเรียบร้อยส่วนท่านที่เป็นเจ้าของสายกฐินเจ้าภาพกฐินสายต่างๆนะครับพร้อมกับผู้ร่วมสายนะครับบ่ต้องฮับของที่ระลึกนะครับไปฮับประดิษฐ์ที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสสอนทอดกฐินแล้วนะครับ
ท่านเจ้าของรถนะครับเจ้าของรถทะเบียนกไก่บอใบไม้2902ขอความกรุณาย้ายรถด่วนครับเพราะว่าขวางหน้าบ้านของพี่น้องนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าของรถกไก่บอใบไม้2902จอดขวางหน้าบ้านนะครับขอความกรุณาไปย้ายด่วนด้วยนะครับขอบคุณมากครับมีหลายท่านนะครับมาแจ้งผมว่าได้จัดต้นเงินมาร่วมในการทอดกฐินในวันนี้นะครับ8:45 นาทีเราจะได้นำต้นเงินไปที่หน้าวัดแห่เข้ามานะครับแห่เข้ามาน้อมถวายเป็นบริวารกฐินนะครับขอทุกท่านตอนนี้ถ้าท่านไม่มีที่วางนะครับต้นเงินที่นำมาแล้วไม่มีที่วางกรุณามีที่วางอยู่ที่หน้าอุโบสถมาวางไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ไปรับประทานอาหารเช้าร่วมกันนะครับลูกศิษย์ของวัดต่างๆนะครับจะเป็นคนขับรถก็ดีลูกศิษย์ที่มากับครูบาอาจารย์ก็ดีนะครับขณะนี้ครูบาอาจารย์ฉันภัตตาหารเช้าอยู่ในศาลาปฏิบัติธรรมชั้น2ท่านไปดูไปถวายความสะดวกได้แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารในฐานะลูกศิษย์นะครับก้นบาทได้นะครับขอเชิญนะครับแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันและขอหารือที่กวนเข้าทิพย์เมื่อคืนเนี่ยใครที่กวนเข้าทิพย์เมื่อคืนเนี่ยเนาะเจ้าพิธีขอพบหน่อยท่านที่ทำพิธีกวนเข้าทิพย์แต่คืนน่ะขอพบสักคนหรอเจ้าหน้าที่ของทางวัดนะครับเขาจะมีก่อนเข้าทิพย์ที่กวนเมื่อคืนนี้ตอนนี้ได้น้อมถวายแด่พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตามธรรมเนียมแล้วก็เจ้าหน้าที่ของทางวัดเจตนาของศรัทธาเจ้าภาพจะหลังจากทอดกฐินแล้วจะมอบถวายแด่พระสงฆ์ที่มานะครับกลับวัดด้วยนะครับทิพย์พร้อมกับแจกท่านศรัทธาสาธุชนเจ้าภาพด้วยตอนนี้ก็เอาไว้ที่หน้าพระประธานก่อนนะครับ
ท่านที่แสดงความจำนงไว้นะครับ เป็นเจ้าภาพกฐินขอความกรุณารายงานนะครับลงทะเบียน รับผ้าจีวรรับของที่ระลึกนะครับ ในส่วนที่ท่านแสดงความจำนงเป็นเจ้าภาพจีวรบริวารถวายและพระบังสุกุลนะครับ ทางวัดเจ้าหน้าที่จะมอบของที่ระลึกให้แล้วพร้อมกับผ้าที่จะถวายแล้วก็บัตรเลขที่นั่งนะครับเลขที่นั่งที่จะอยู่ในอุโบสถตั้งแต่เลขที่1จนถึง143ข้างล่างอุโบสถนี้ด้านทิศใต้ของอุโบสถนะครับจะเริ่มตั้ง444เป็นต้นไปนะครับถึง200กว่านะครับ205นะครับขอท่านที่ได้บัตรแล้วนะครับไปเลือกที่นั่งได้วันนี้ท่านศรัทธาสาธุชนวันเสาร์วันอาทิตย์ในช่วงนี้นะครับท่านก็จะได้ไปทอดกฐินเป็นบุญเป็นกุศลนักนะครับก็แจ้งท่านศรัทธาสาธุชนว่ามีจึงกฐินหลวงกฐินราชท่านเจ้าของรถนะครับท่านเจ้าของรถเลขทะเบียนขอไข่พอพาน3522เชียงใหม่คันที่2ขอไข่วอแหวน6232เชียงใหม่ขอความกรุณาย้ายรถด้วยครับเพราะว่าจอดขวางหน้าบ้านเจ้าของบ้านออกไม่ได้ เจ้าของทะเบียนรถนะครับเจ้าของทะเบียนขอไข่พอพาน3522เชียงใหม่ขอไข่วอแหวน6232เชียงใหม่ขอความกรุณาไปย้ายรถด่วนด้วยครับผมรถจอดขวางหน้าบ้านเจ้าของบ้านท่านจะออกนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงวันนี้วัดสันติธรรมมีผู้มาบำเพ็ญบุญมากมายก่ายกองก็อาจจะจอดรถนะครับท่านอาจจะออกด้วยความไม่สะดวกเท่าที่ควรทางวัดนะครับของทางวัดก็ขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับช่วงนี้ท่านจะได้ทราบข่าวว่าวัดนั้นก็มีกฐินวัดนี้ก็มีกฐินทั้งกฐินหลวงกฐินราชกฐินหลวงก็ใช้คำว่าผ้าพระกฐินนะครับเช่นวัดป่าดาราภิรมย์นะครับก็วันที่11พฤศจิกายนนะครับผ้าพระกฐินวัดเจดีย์หลวงผ้าพระกฐินวันที่18นะครับพฤศจิกายนเริ่มตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วก็วัดห้วยบงวัฒนารามนะครับตอนเย็นวันที่10มีฉลองสมโภชนะครับแล้วก็ตอนเช้าวันที่11ถวายวันที่10ตอนเช้าวัดล้านนายานะสังวรารามประเดชพระคุณหลวงปู่ประเทศมงคลโมลีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค4567จะมีผู้นำกฐินเป็นทอดถวายน้อมถวายวัดล้านนายาณสังวรารามนะครับอำเภอจอมทองวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เช้า7:30 นาทีหลวงปู่บัวเกศเมื่อคืนนี้ท่านโปรดมาแสดงพระธรรมเทศนาและท่านจะมีการบำเพ็ญบุญ
7:30 น.ที่วัดบางกืดกิตติธรรมอำเภอแม่แตงเวลา 7:30 น.นะครับถวายภัตตาหารเช้าเวลา 8 นาฬิกาอัญเชิญพระประธานประดิษฐานบนแท่นแก้วในอุโบสถนะครับหลังจากเสร็จแล้วจะถวายกฐินที่วัดบางกืดกิตติธรรมนะครับก็แจ้งให้กับท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้เพื่อจะได้ไปร่วมอนุโมทนานะครับบุญกุศลเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้เราได้รับความร่มเย็นเป็นสุขนะครับคนเรานั้นพอมีบุญก็มีความสุขพอบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์พอบุญลงหงส์เป็นกาหน้าฉงนพอบุญมากาไก่กลายเป็นคนแต่พอบุญหล่นคนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นทำบุญไว้เยอะๆครับตอนนี้ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายนะครับลงทะเบียนแล้วรับของที่ระลึกจากกองอำนวยการเจ้าหน้าที่จะมอบจีวรที่จะถวายพระแล้วก็ของที่ระลึกแล้วก็เบอร์ที่นั่งของท่านนั้นตั้งแต่เลขที่1จนถึง143อยู่บนอุโบสถภายในอุโบสถนะครับ1ถึง43ท่านขึ้นไปทางบนอุโบสถนะครับ144เป็นต้นจะอยู่ที่ประลำด้านข้างอุโบสถนะครับก็ขอแจ้งท่านที่ได้เบอร์ที่นั่งนะครับไปร่วมมาร่วมในการบำเพ็ญบุญในวันนี้ที่นั่งจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วของทุกท่านนะครับขณะนี้พระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์เริ่มฉันเสร็จใจที่ท่านพระเถรานุเถระพระสงฆ์นะครับคนกำลังฉันอยู่ที่ศาลาปฏิบัติธรรมชั้น1เริ่มฉันเสร็จเพราะฉะนั้นลูกศิษย์คนขับรถที่มากับท่านไปคอยดูแลถวายความสะดวกท่านพระเถระนะครับแล้วก็เชิญรับประทานอาหารนะครับศรัทธาบ้านใดบัสะดวกเตียวไปเตียวมาขึ้นไปบนศาลาชั้น1นะครับกินข้าวน้ำข้าวงายด้วยกันนะครับได้เป็นก้นจานหลวงพ่อแก้โรคแก้ภัยโดยนะครับโรงทานนี้นอกจากกับข้าวกับป่าแล้วนะครับยังมียาหอมแจกเพื่อกับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายโดยเนยาหอมยาผงแดงแสลงโอสถนะครับฉันเรียบร้อยแล้วญาติโยมก็เป็นข้าวยอมต่อเด้อ
โต๊ะเคลียร์เลยเคลียร์เลย โต๊ะเคลียร์เลยให้ยกลงข้างล่างพอกำลังผู้ชายยกลงตรงนี้โอ้ต้นเงินของคุณชบาไม่กินกันต่อไทยมู่เพื่อคุณชบาตรงนี้ตั้งวางก้อนบัตรกับอาจารย์หลวงปู่อาจารย์ทยอยลงเลยทั้งวางตรงนี้เอาเลยที่เดียวอิ่มแล้วเดี๋ยวไปรับพรทีเดียวในโบสถ์เนาะได้รับพรทีเดียวในโบสถ์เนาะยังมีเวลาอีกเยอะใจเย็นตั้งวงตัวนี้ก้อนบาทเนาะใจเย็นบาทตั้งวงเอาเลยตั้งวงเลยก้อนบาทตัวอาจารย์อันนี้ไว้ในกันเด้อโค้าถุงมาใส่นี่นะโค้าถุงมาใส่ผมเล็กมาใส่นี่ไว้ทยอยเลยโอ้กฐินสามัคคีวัดสันติธรรมต้นคณะศรัทธาฝีมือบายสีใหญ่ที่สุดเท่าที่เห็นมาท่านใดมาแล้วไม่ได้เห็นเรื่องบวงสรวงบายสีวัดสันติธรรมนี้ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ก็จะเสียใจนะกว่าจะได้เห็นเครื่องบายสีใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้นะครับผมไม่ได้เอานั้นมาครับท่านศรัทธาสาธุชนตอนนี้ท่านมาลงทะเบียนนี้อาจจะล่าช้าบ้างก็คงจะนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยในขณะที่ท่านว่างนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านได้รับทราบว่าต้นเงินที่ปักไว้ที่ข้างกองอำนวยการนี้มีอยู่3กองด้วยกันนะครับอันที่1ก็คือจุลกฐินน้อมถวายวัดสันติธรรมในวันนี้แล้วก็อันที่2ผ้าป่า2ต้นนะครับผ้าป่า2ต้นต้นที่1กองที่1คือทอดสร้างอุโบสถวัดป่าภูริทัตตารามเมืองจีเซนเยอรมนีนะครับอันที่3คือกองผ้าป่าจะน้อมถวายสงฆ์อาพาธสมทบมูลนิธิสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลสงฆ์มหาราชนครเชียงใหม่นะครับตึกสงฆ์เก่านะครับเดี๋ยวนี้แยกเป็นโรงพยาบาลในการที่ตรวจสงฆ์อาพาธรักษาสงฆ์อาพาธวันนี้วัดสันติธรรมเชิญชวนทุกท่านได้ทำบุญ1จุลกฐินจุดใหญ่คือการบูรณะองค์พระเจดีย์และเสนาสนะต่างๆ2สร้างอุโบสถวัดป่าภูริทัตตารามเมืองจีเซนประเทศเยอรมนี3ผ้าป่าสมทบมูลนิธิสงฆ์อาพาธ
เพื่อเป็นการถวายหรือเป็นการดูแลรักษาอุปถากพระสงฆ์ที่ป่วยไข้ไม่สบายก็คืออาพาธนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญกุศลเป็นสิ่งดังที่ผมได้กล่าวบอกว่าเป็นสิ่งเชิดชูชื่อเสียงเกียรติยศสังขารของเราให้แข็งแรงนะครับบุญมาวาสนาช่วยป่วยก็หายหนายก็รักบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยป่วยก็หนักรักก็นายเพราะฉะนั้นท่านมาแล้วอย่างวันนี้จะเห็นเป็นที่น่าปีติยินดีนำทั้งต้นเงินนำทั้งวัตถุทายทานพร้อมกับเจตนาเป็นเจ้าภาพนำภัตตาหารหวานคาวมาน้อมถวายนำทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อการบำเพ็ญบุญทั้งสิ้นนะครับภัตตาหารหวานคาวตลอดทั้งโรงทานเลี้ยงท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย2 วัน 3 วันที่ผ่านมาวัดสันติธรรมไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน นะครับไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนแน่นอนนะครับคุณแม่จันทนาบริการเมื่อวานนี้ทั้งวันด้วยตัวเองนะครับน้ำชากาแฟน้ำลำไยน้ำสมุนไพรพร้อมให้ทุกท่านได้รับความสะดวกในทางร่างกายคนเราถ้ากายสบายใจก็จะเป็นสุขนะครับจิตที่ผ่องใสอยู่ในใจที่มั่นคงจิตใจที่ผ่องใสอยู่ในกายที่แข็งแรงถ้ากายไม่แข็งแรงจิตใจก็หดหู่นะครับท่านที่ได้เบอร์ที่นั่งแล้วนะครับบัตรที่นั่งแล้ว1 ถึง 143ขึ้นไปยังอุโบสถเลยนะครับขึ้นไปอุโบสถส่วนหลัง144เป็นต้นจะอยู่ที่ปรัม2 หลังนี้นะครับแม่สตางค์ตกวันนี้มาวัดสันติธรรมนี่ผมมีลูกมือเป็นสารวัตรก่อนเนอะ ขอท่านทุกเรื่องเลยปลาก่อนเด้อใจเย็นๆมีเวลาเยอะเพิ่ง8 โมงยังไม่ครึ่งเลยเริ่มสัก9 โมงก็ได้ข้าวกันปลาไปเรื่อยๆใจเย็นๆครับขณะนี้เมตตาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชเจติยาจารย์เจ้าวาดวัดเจดีย์หลวงขอเจ้าหน้าที่จัดรถหลวงปู่เข้าไปใกล้ที่ลงบันไดที่พักก่อนขอนิมนต์หลวงพ่อพักก่อนเนาะขอนิมนต์หลวงพ่อพักก่อนหลวงปู่พักก่อนนะครับ93แล้วหลวงปู่ยังโปรดเมตตามาร่วมอนุโมทนาตามคำรัตนาหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์นะครับด้วยพรหมวิหารธรรมเมตตาธรรมของพระมหาเถระนะครับหลวงปู่พระราชเจติยาจารย์เจริญมงคลอายุ93 ปีโปรดเมตตามายังมณฑลพิธีแล้วขอเจ้าหน้าที่รถนำไปใกล้ที่สุดนะครับใกล้ที่สุดที่ท่านจะพักอิริยาบถนะครับหลวงปู่พระครูสังวรยานโสพล89โปรดเมตตามาฉันแล้วหลวงปู่พระเทพมงคลโมลีหลวงปู่บุญทรงนะครับ84นะครับก็โปรดเมตตามาฉันเรียบร้อยนะครับพระมหาเถรานุเถระมาโปรดเมตตามากเมื่อคืนนี้หลวงปู่บัวเกศก็มาแสดงพระธรรมเทศนาจนถึง4 ทุ่มครึ่งท่านศรัทธาสาธุชนที่นำต้นเงินมาเมื่อกี้นี้ผมได้ยินหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์บอกว่าเอา9 นาฬิกาเลื่อนให้อีกนิดหนึ่งกินข้าวน้ำข้าวไงคืออิ่มหนำสำราญเหี่ยก่อนเนออีบ่อยแม่มาลงทะเบียนก่อนเนอที่ลงทะเบียนนี่จะยาวน้อยก็ใจเย็นใจเย็นแล้วก็กินข้าวน้ำข้าวไงด้วยกันแล้วเอาบัตรมาดูบัตรเลขที่อย่างคือใบนั่งคือถูกที่บนโบสถ์นะครับในโบสถ์นั้น1 ถึง
143ขึ้นบนโบสถ์นะครับ หลังตั้งแต่144จะอยู่ที่ปลัมนี้แล้วก็ปลัมตังข้างโบสถ์นะครับทหารหารที่รับผิดชอบเรื่องต้นเงินนะครับหลังจากที่วางแล้วนะครับหรือเจ้าภาพนำมาในตอนนี้หรือเจ้าภาพที่มาในตอนนี้นะครับขอความกรุณาได้นำต้นเงินมาวางไว้ที่ได้เงินต้นเงินมาวางไว้ที่ขอทหารหารหลังจากวางต้นเงินแล้วให้วางไว้แล้วก็ให้ดูด้วยนะครับขอให้ทหารช่วยดูแลสักท่านหนึ่งนะครับดูต้นเงินแล้วก็จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับต้นเงินที่วางไว้แล้วนี่ก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในการที่ทำให้ช่างภาพทั้งหลายนะครับพี่น้องที่มาจุดในการถ่ายภาพวันนี้ผมเห็นแล้วหนึ่งเครื่องบวงสรวงนะครับบายสีต่างๆที่ทางวัดได้บวงสรวงเมื่อวานนี้ตั้งแต่6 นาฬิกาขณะนี้จุดหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ดึงคนมาลุมถ่ายรูปอยู่ก็คือต้นเงินหน้าอุโบสถนะครับปีนี้วัดสันติธรรมจัดยิ่งใหญ่จริงๆนะครับตั้งแต่เครื่องบวงสรวงต่างๆจนกระทั่งต้นเงินแล้วก็พิธีการต่างๆเมื่อวานนี้ถ้าท่านมาแล้วจะได้ความรู้หลายอย่างเช่นการทำพิธีน้ำต้นนะครับปั้นน้ำต้นนะครับแล้วก็แกะสลักนะครับตลอดทั้งเขียนนะครับลงลายต่างๆลายทองลายเงินแล้วก็มีให้ดูหลายอย่างเมื่อวานนี้และสำคัญที่สุดคือการเก็บดอกฝ้ายอิฐเป็นได้ทอเป็นผ้าเย็บเป็นสบงจีวรนะครับนี่ก็คือพี่น้องมาเมื่อวานนี้วันนี้มากมายก่ายกองนะครับวันนี้เป็นวันมหาบุญมหากุศลมหามงคลที่จะทำให้ทุกท่านได้บำเพ็ญบุญนะครับนิรันดร์หรือผมมาไปหาหลวงพ่อกำหลวงพ่อเปิ้ลไปเจรจาหลวงพ่อกำผมมาก็ได้นิรันดร์ก็ได้ไปหาหลวงพ่อในเดี๋ยวผมไปก่อนก็ได้หาหลวงพ่อกันเดียว
ท่านศรัทธาสาธุชนที่ได้เบอร์แล้วนะครับขอความกรุณานั่งตามเบอร์ท่านอาจารย์มหาไพรครับท่านอาจารย์มหาไพรครับหลวงปู่พระเทพมงคลโมลีจะพักที่กุฏิใหม่หลวงปู่หลวงพ่อพระครูวิมลนะครับกุฏิใหม่ไม่ทราบว่ามีที่นั่งพักหรือเปล่าหนึ่งท่านอยากจะเห็นกุฏิใหม่หลวงพ่อวิมลสองท่านจะพักสักแป๊บหนึ่งนะครับพ่อแม่เอานี่ต้นเงินมาใหม่เนาะเอาวางไว้ก่อนบอกเจ้าหน้าที่มารายงานตรวจโดยลงทะเบียนเนาะท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านหลังจากที่ท่านรายงานตัวแล้วนะครับได้ผ้าบางสุกุลได้ผ้าไตรบริวารกฐินแล้วขอให้ดูบัตรเลขที่นั่งให้ดีนะครับเลขที่1จนถึง143ขอเชิญด้านบนอุโบสถนะครับด้านบนอุโบสถนอกจากนั้นตั้งแต่144เป็นต้นไปขอเรียนเชิญที่ประรำพิธีมีบัตรที่นั่งเรียบร้อยทำไมจึงมีบัตรที่นั่งก็เพื่อความสะดวกของคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่สูงอายุนี่แหละครับแรงบุญที่ทุกท่านได้มาร่วมกันนะครับจุลกฐินหาน้อยมากวัดสันติธรรมทอดจุลกฐินตั้งแต่ตั้งวัดมานี้จุลกฐินปีนี้เป็นครั้งที่2ในยุคของหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์เป็นเจ้าอาวาสนะครับและจุลกฐินหลายวัดน้อยมากที่จะทอดจุลกฐินอย่างปีนี้ผมทราบมีเพียง3วัดนะครับลำพูนแค่2วัดคือวัดป่ารัชดารามและวัดเกาะกลางผ่านไปแล้วเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวนั้นทหารหารที่ว่างนะครับว่างจากการต้นเนินขอเรียนเชิญที่ศาลาหอฉันด้านขวาอีพ่ออีแม่ระวังเนอะรถมาเดี๋ยวรถค่อยเนี่ยทางซ้ายเนาะทางซ้ายเนอะค่อยรถหลวงพ่อพระครูวัดศรีมุมเมืองความพร้อมเวลาไม่สำคัญ ขอความพร้อมศรัทธารายงานตัวให้ครบที่นั่งเรียบร้อยพร้อมทุกอย่างคือเลิกที่ดีบางครั้งหาเลิกดีคนไม่พร้อมครอบครัวทะเลาะกัน นั่นคือไม่ใช่เลิกดีความเลิกดีคือพร้อมทั้งทุกท่านพร้อมนะครับเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับไม่ขัดใจกันถูกต้องนะครับท่านมาแล้วมีเจตนานำต้นเงินมาก็ได้ไปร่วมกำเมืองว่าแห่แหนแต่นแต่ไม่ใช่ว่าความสนุกสนานแต่ว่าทำบุญด้วยความรื่นเริงใจอย่าทำบุญด้วยความโกรธอย่าทำบุญด้วยความขัดเคืองแกนใจอย่าทำบุญด้วยความหลงนะครับบางคนทำบุญด้วยความหลงนะครับจะทำบุญให้ลูกให้หลานเป็นผู้หญิงก็กระโปรงส้นสูงมาถวายพระอย่างเนี้ยเรียกว่าทำบุญด้วยความหลงคือไม่รู้จริงนะครับมีนะครับมีพระเถระรูปหนึ่งไปรับทานมาแล้วบอกผมว่าไปเรียกผมมาบอกว่าให้ดูทายทานดิโอ้โหกระโปรงก็มีส้นสูงก็มียกทรงมีเพียบบอกทำบุญหาลูกสาวนี่เรียกว่าทำบุญด้วยความหลงทำบุญด้วยความโกรธท่านก็จะได้บุญน้อยนะครับความโกรธไม่ดีทั้งสิ้นนะครับก็มีความโกรธไม่ให้ทำโบราณท่านบอกว่าความโกรธทำโทษแท้แก่ตัวโกรธใหญ่ใจสั่นรัวอกเต้น
โกรธนักมักลืมตัวมัวโกรธโกรธบ่อสางว่างเว้นอกช้ำกายโทรมใครโกรธบ่อยๆกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับไม่นานก็ไปละ เวลามีความโกรธอย่าทำบุญนะครับบางคนก็โหอารมณ์เครียดเหลือเกินเขาเอาซองขาวเพื่อนบ้านมาแจกหน่อยก็เครียดละทำบุญไปด้วยความเครียดก็บุญน้อยได้อยู่แต่ได้น้อยนะครับวัดปางกืดเอาเป็นคนสนใจผู้ที่เนาะ ผู้ที่วัดปางกืดกิตติธรรมเป็นวัดหลวงปู่บัวเกศเมื่อคืนนี้ท่านมาเทศเนาะหลวงปู่บัวเกศเป็นพระมหาเถระที่คนรู้จักทั่วประเทศและต่างประเทศท่านเมื่อคืนนี้ท่านมาเทศแล้ววันพรุ่งนี้วันที่4ท่านจะทำบุญญาติโยมทำบุญถวายท่าน2เรื่อง1 7:30 นาทีถวายภัตตาหารเช้าเสร็จแล้ว8 นาฬิกาจะอัญเชิญพระพุทธรูปที่หล่อเมื่อวันเกิดท่าน31 พฤษภาขึ้นแท่นแก้วในอุโบสถต่อจากนั้นพอเสร็จจากเรื่องประดิษฐานพระพุทธรูปแล้วทอดกฐินครับเนาะวัดที่กองด้วยกันครับแม่วัดปางกืดพอวิ่งรถไปสายเชียงดาวยังไม่ถึงเชียงดาวนะครับเลยแม่แตงไปสัก 4-5 กิโลจะมีหมู่บ้านชื่อว่าปางกว้างเลี้ยวซ้ายขึ้นไปขึ้นเขาอีก16 กิโลต้องรถแข็งแรงหน่อยท่านกำลังสร้างโบสถ์ใหญ่นะครับเมื่อคืนนี้ท่านมาเทศกว่าจะได้กลับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มโอ้ตุลุงวัดใจแต่กี้เอาครัวมาฝากนี่ยังบอกผมก็จะไปเช้ามืดพรุ่งนี้ทับได้นะแต่ขอเขียนซองเขียนอย่างชัดๆเนาะมันหลายเจ้าแล้วเนี่ยขอซองได้ท่านนี่ฮะขอซองได้ครับกฐินต่างๆนะครับผมจะมีผู้มาถามเยอะนะครับเมื่อกี้มีผู้มาถามวัดห้วยบงพัฒนารามเย็นวันที่10ฉลองวันที่11เช้ามืดถวายนะครับวัดเจดีย์หลวง18พฤศจิกายนกฐินพระราชทานเจ้าพระคุณสมเด็จพระจิรยานมุนีนำคณะศิษยานุศิษย์จากกรุงเทพมาถวายนะครับวันที่10ตอนเช้าวัดล้านนายาณสังวรารามนะครับอำเภอจอมทองหลวงปู่พระเทพมงคลโมลีสุดท้ายจบกฐินในวันที่22วันลอยกระทงขึ้น15ค่ำสุดท้ายของการทอดกฐินวัดใจดงเทวีอำเภอเชียงดาวนะครับนานๆมีกฐินทีหนึ่งหลวงพ่อบอกว่า22เริ่มงาน7 นาฬิกาเป็นต้นไปกับวัดใจดงเทวีคณะพี่น้องศรัทธาจากเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ถวายนะครับอีกงานหนึ่งอยากจะแจ้งให้ท่านศรัทธาสาธุชนนะครับวันที่วันที่25พฤศจิกายนนี้เปิดวัดใหม่อีกวัดหนึ่งเปิดวัดใหม่ที่หมู่บ้านหลักชัยนะครับทางไปดอยสะเก็ดนะครับเลย4 แยกแม่กวงไปนะครับเปิดวัดใหม่เจ้าของเจริญมอเตอร์คือคุณแม่สุริพรคลองประเสริฐน้อมถวายที่ดินให้กับวัดเจดีย์หลวงขออนุโมทนานะครับคุณธนงศรีที่ณน้อมถวายร่วมกฐินวัดปางกืดผมรับผิดชอบนำไปถวายให้นะครับขอบคุณครับเจริญมอเตอร์โดยคุณแม่สุริพรคลองประเสริฐน้อมถวายที่ดิน7 ไร่ที่บ้านหลักชัยนะครับ
ก็จะทำพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลาในวันที่25 พฤศจิกายนนะครับเป็นการบำเพ็ญบุญถึงหลวงปู่พระพุทธพจนวราภรณ์จันทร์กุศลมหาเถระนะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่ท่านมรณภาพไปแล้วศิษยานุศิษย์ก็ต้องบำเพ็ญมีคุณแม่นารีสวนโพไข่ฝากน้อมถวายวัดปังเกิดอีกนะครับผมรับผิดชอบครับพรุ่งนี้เช้ามืดผมไปแล้วครับถวายให้แน่นอนครับผมทหารหารให้จัดเจ้าหน้าที่ทหารหารคอยดูแลต้นเงินนี้ทั้ง4 มุม1ดูแลความปลอดภัยคือลมมาแล้วมันล้ม2ดูแลผู้มีมือชั่วอย่าไปคิดว่าคนมาทำบุญนี่ไม่เป็นไรนะไม่ได้นะคอยดูแลให้เจ้าศรัทธาจะได้สบายใจนะครับแล้วคนมายกกันเยอะมากเนี่ยผมเคยมีนะครับงานสลากวัดเจดีย์หลวงขายหน้าก็ไม่เป็นไรคล้ายๆมันยกต้นมาทำบุญแล้วมันบอกว่ามันจะออกไปเพิ่มเงินแล้วมันก็หายแซบหายสอยถ้าฮอดประเดี๋ยวนี่นะแม่มันพระรับบางสกุลจากศาลานะครับวัดกรุงเทพมันเดินมาขวางทางก่อนที่พระจะเข้ากุฏิมันบอกว่าขอดูใบซองขอดูซองเจ้าภาพมีเจตนาจะถวายเพิ่มเติมมันเก็บซองจากพระปุ๊บติดซองไปเพิ่มเติมป่านนี้มันยังเพิ่มไม่เสร็จ2 ปีแล้วหลวงพ่อบอกว่าครับเรื่องเวลาที่จะแห่ต้นเงินนะครับได้รับความบัญชาจากหลวงพ่อบอกว่าเอาความพร้อมว่าญาติโยมตอนนี้ที่ถวายผ้าจีวรผ้าบางสกุลเนี่ยยืนเป็นแถวลงทะเบียนอยู่นะครับเอาความพร้อมว่าก็คงจะ9 นาฬิกาเสร็จสักนิดก็ไม่เป็นไรนะครับสร้างบุญสร้างกุศลทำด้วยความร่มเย็นเป็นสุขทั้งใจและกายขอให้ทุกท่านได้เติมพลังกายด้วยการทานอาหารเช้านะครับทางวัดสันติธรรมมีทั้งอาหารที่พระสงฆ์ท่านฉันนะครับผมไปดูอาหารในศาลาที่พระสงฆ์เถระฉันผมว่าเลี้ยงพระเป็นพันได้อยู่นะ แล้วก็ท่านศรัทธาสาธุชนเข้าไปในศาลาตอนนี้ก็ได้ทานภัตตาหารที่พระสงฆ์ท่านฉันแล้วเป็นก้นบาตรเป็นยาวิเศษผมรับรองว่าเป็นยาพิเศษแน่นอนไม่ต้องไปถามหมอยาที่ไหนพอทานเข้าไปแล้วหายโรคหิวที่คัจฉาประมาโรคาความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นทุกท่านไปเติมพลังกายซะก่อนนะครับเมื่อกายสบายนะครับอะไรมันจะล่าช้าไม่เป็นไรนะครับคุณพี่ที่นำต้นเงินมาสวยๆตอนเนี้ยต้นเงินสวยนะครับเอาวางโต๊ะนี่ได้นะครับพักก่อนรับทานอาหารทหารช่วยจัดที่วางโต๊ะให้คุณพี่ปัญหาที่พักปัญหาที่วางท่านสารวัตรจัดการละเป็นที่น่าชื่นใจนะครับวันนี้วัดสันติธรรมดูดศรัทธาสาธุชนทั้งหลายมา2 วันนี้เต็มพี่น้องมาวันนี้นี่ยังได้เห็นเครื่องบวงสรวงที่จัดใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเห็นมาได้เห็นต้นเงินที่ตั้งอยู่หน้าโบสถ์เนี่ยจะเกิดชื่นใจคนเราถ้าเห็นคนอื่นทำความดีแล้วดีใจด้วยท่านใช้คำว่าอนุโมทนาไมบุญเกิดจากการดีใจที่คนอื่นท่านพระมหาเถรานุเถระได้มาโปรดศรัทธาสาธุชนสักประเดี๋ยวท่านจะเข้าไปในอุโบสถเนี่ยไปถวายท่านดูนั่งข้างล่างนี้ก็จะได้เข้าไปถวายจะเห็นพระมหาเถระมาพร้อมกันในอุโบสถวัดสันติธรรมนี้มากมาย
มีหลวงปู่พระราชเจติยาจารย์หลวงปู่ชูเกียรติ93 พรรษา93 ปีนะครับหลวงปู่พระเทพมงคลโมลีนะครับ83หลวงปู่พระครูสังวรยานโสพลนะครับ89เป็นต้นนะครับท่านจะได้เห็นการได้เห็นพระผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบด้วยคุณธรรมนำในการปฏิบัติขัดเกลากิเลสานุกิเลสถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งนะครับในมงคลที่พระสงฆ์ไปเจริญพุทธมนต์ให้ทุกท่านมีบทหนึ่งว่านะครับสมณานันจะทัศนังการได้เห็นสมณะเป็นความดีเป็นบุญเป็นมงคลขอบคุณครับน้องศรัทธาวัดสันติธรรม วันนี้ท่านจะได้เห็นดังที่ผมได้บอกว่าพระมหาเถระมาพร้อมกันเมตตาต่อทุกท่านนะครับโบราณก็สอนง่ายๆว่าเราได้เห็นสมณะคือพระนะครับได้บุญแล้วได้เห็นก็เป็นบุญตาได้เจรจาก็เป็นบุญปากได้อุปถากก็เป็นบุญกายได้ถวายปัจจัย4ก็เป็นบุญใจบุญทั้งนั้นเลยแต่ต้องเป็นสมณะเป็นพระนะครับท่านบางขั้นท่านท้อใจว่าเมืองไทยเราพระสงฆ์รูปนั้นทำอย่างนี้แล้วออกข่าวสื่อมวลชนนะครับท่านต้องนึกว่า1 ในแสนครับไม่ใช่ปฏิว่าพระมีข่าวรูปเดียวแต่ไปตีทั้งประเทศ ท่านเรียกว่าใจไม่ยุติธรรมหรือไม่พิจารณาด้วยปัญญา ขอโทษนะครับ ต้องนึกว่าพี่น้องลูกพระสงฆ์ที่เป็นพระสงฆ์ก็คือลูกหลานของเราเข้าไปอยู่ในร่มกาสาวพัสก็ย่อมมีเป็นธรรมดาทุกวงการเราจะเห็นว่าตำรวจระดับนายพลติดคุกก็มากมายทหารนายพลติดคุกก็มากมายเป็นเรื่องธรรมดาของคนมีกิเลสแต่ถ้าท่านได้อบรมดีแล้วเป็นพระจริงๆแล้วนั่นน่ะเป็นนาบุญของศรัทธาสาธุชนนะครับสาธุชนเขาเพิ่งบอกว่าจะบวชก็ให้เลือกวัดจะบวชก็ให้เลือกวัดนี่คือแรงศรัทธาของทุกท่านนะครับแรงศรัทธาของทุกท่านตอนนี้8:53 นาทีขอเจ้าหน้าที่ที่จะจัดขบวนเรื่องนำต้นเงินไปแห่เตรียมได้นะครับตอนนี้เตรียมได้หลวงพ่อบอกว่าเอาความพร้อมเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลเรื่องการแห่ขบวนนะครับเตรียมได้ตอนนี้เตรียมก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วเราจะได้เชิญเจ้าของต้นเงินนะครับมีกล่องก็เนี่ยแห่นาดักปิ้งไปเปิงจะได้มีกล่องมีอย่างก็คือไม่ใช่สนุกสนานแต่ว่าแห่เพื่อแสดงออกซึ่งความปีติยินดีสร้างความสุขให้เกิดขึ้นก่อนการทำบุญทำด้วยความเต็มใจพอใจรักดีใจในวัตถุทานที่ตนเองได้นำมานะครับบางคนบัดตันอย่างมาถามยอดกฐินแล้วผมว่าหมูมาถามยอดกฐินนี้ถ้าจะเก่งงวดหน้าเนี่ยนะคนแห่มาตึ๊ดเป็นบอกยอดกฐินได้จะได้คุณอย่างงูยอดกฐินได้ดีก็สิ้นเดือนก็มาถามหลวงพ่อครับได้ยินเสียงกลองนี่แสดงว่าพร้อมนะครับจะได้เชิญเจ้าภาพ
ต้นเงินไปแห่นะครับเจ้าหน้าที่ของทางวัดจะจัดอย่างใดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยในการที่จะไปแห่เจอเนอร์สลาตีกองมีก่อนนี่ไปได้ซ่อไว้กับหาปาตีกันตะว่าเห็นหมดละเจ้าของต้นเงินเจ้าของต้นเงินเจ้าของกฐินเดี๋ยวไปร่วมขบวนแห่ด้วยกันเพื่อความสุขกายสุขใจสุขในการที่จะได้บำเพ็ญบุญนะครับดีใจกับวัตถุทายทานที่ตนเองได้นำมาน้อมถวายนะครับการทอดกฐินในวันนี้จุลกฐินวัดสันติธรรมนี้บริวารกฐินการทอดกฐินในวันนี้บริวารกฐินคือยอดหรือปัจจัยวัดสันติธรรมจะได้สร้างซ่อมสร้างก็ได้ซ่อมก็ได้พระเจดีย์ให้สำเร็จโดยเฉพาะท่านจะได้ดีใจว่าวัดสันติธรรมเมื่อบูรณะแล้วจะสร้างพระทองคำบรรจุไว้ในองค์พระเจดีย์แล้วจะหุ้มทองจังโก้พระยอดพระเจดีย์และฉัตรทองคำพี่น้องมีทองคำไว้กับตัวเนี่ยมันดีใจเฉพาะตนเองญาติพี่น้องและขโมย แต่ถ้าท่านนำมาร่วมบริจาคกับหลวงพ่อพระครูทวิมลธรรมรัตน์ทองคำของท่านจะขึ้นไปอยู่สูงสุดคือยอดฉัตรสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดในวัดทุกวัดคือฉัตรทุกฉัตรสิ่งที่เป็นมงคลต่ำสุดในวัดคือลูกนิมิตเพราะนั้นพี่น้องได้ยินข่าวว่าทำฉัตรที่ไหนไปทำบุญท่านจะได้สูงสุดทางเหนือเรียกว่ายอดทำอะไรก็จะได้ยอดเวลาไปเก็บผักก็จะได้ยอดเวลาซื้อหวยก็จะได้ยอดนะครับฉัตรจะอยู่บนสูงสุดของแต่ละวัดหรือว่าเป็นมงคลทองคำที่อยู่ในตัวท่านนำมาบริจาคจะอยู่สูงสุดคนกราบคนไหว้ทั้งประเทศนะครับแต่ถ้าสิ่งที่เป็นมงคลต่ำสุดของวัดคือลูกนิมิตนะครับพอฝังไว้เป็นเครื่องหมายที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้วัดต่างๆนะครับตอนนี้เราจะเตรียมแห่ต้นเงินเจ้าหน้าที่ทางวัดเตรียมเนอะ1ต้นเงินกลางก็คือจุลกฐินกลางศรัทธารวมท่านจะปักหรือว่าเอามาซองมาร่วมอนุโมทนานะครับก็ได้เมื่อทอดกฐินแล้วหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์ได้บัญชาให้ลูกศิษย์จัดผ้าป่าอีก2 กองที่1น้อมถวายสร้างอุโบสถวัดป่าภูริทัตตารามเมืองกีเซนเยอรมนีประเทศเยอรมนีสตางค์ของท่านจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปสร้างโบสถ์ที่ วัดภูริทัตตารามฉายาของหลวงปู่มั่นนะครับเมืองกีเซนประเทศเยอรมันนะครับผ้าป่ากองที่2จะน้อมถวายแด่ให้ความสะดวกอุปถากแด่พระสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลสงฆ์มหาราชนครเชียงใหม่นะครับทุกท่านตอนนี้จะมีเวลาทำบุญอีกไม่กี่นาทีตอนนี้กำลังหลั่งไหลเรือนแถวบริจาคนะครับ
เวลาจะนึกถึงคนพอเจอกันอยู่นี่ได้จอนครับสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งผมลืมบอกพี่น้องมาถามห้องน้ำหญิงอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมชี้ห้องน้ำชายจะถัดไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็เพื่อความสะดวกของท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายแล้วก็ที่หน้าวัดนะครับเจ้าหน้าที่ของทางวัดจะให้ไปแห่ผมว่าสมควรแก่เวลาและตอนนี้9 นาฬิกาไปตั้งขบวนก่อนนะครับพี่น้องที่กำลังลงทะเบียนอยู่ไม่เสร็จไม่เป็นไรท่านที่จะนำต้นเงินไปครับเจ้าหน้าที่ถ้าพร้อมแล้วมาแจ้งผมนะครับจะได้เชิญท่านผู้เจ้าของต้นเงินนำต้นเงินไปยังหน้าวัดนะครับตอนนี้บางท่านไปแล้วนะครับขอให้เจ้าหน้าที่ในการจัดขบวนนะครับดูแลแนะนำบอกให้ท่านว่าจะทำยังไงตอนนี้พร้อมที่จะให้ท่านไปหรือยังนะครับจันทวินโยมคุณบอกไปรายงานแล้วได้ของจะไม่ได้เบอร์ที่นั่งช่วยหน่อยที่เข็นรถเนี่ยที่เข็นรถครับตอนนี้พี่น้องที่เอาต้นเงินมานะครับเอาต้นเงินไปแห่กันที่หน้าวัดนอกไปที่วัดนอกใครมีต้นเงินมาไปได้เลยนะครับต่างหลายท่านไปแล้วส่วนท่านที่จะทำบุญกับกองกฐินกลางนะครับก็ปักได้ผ้าป่าแห่ม2 ต้นนะครับไปทอดไปที่เยอรมันแล้วก็ถึกส่งนะครับก็ปักได้อยู่นะครับปักได้ตามมัธยาศัยพี่น้องเจ้าของเงินนะครับอยู่ที่ในอุโบสถก็ดีหรืออยู่ข้างอยู่ที่ไหนตอนนี้ขอได้นำต้นเงินไปรวมกันที่หน้านะครับหน้าวัดนะครับหน้าวัดเจ้าหน้าที่ของเราแนะนำเปิ้นเนอเจ้าหน้าที่วัดเราจะให้เปิ้นแห่จะใดอย่าใดไอ้นั้นเนี่ยใดช่วยบอกกรรมจะได้ประชาสัมพันธ์หรือเปิ้นไปเลยบอกครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับท่านศรัทธาพร้อมที่จะให้นำต้นเงินจากหน้าพระวิหารครับวันนี้ได้เวลาแล้วนะครับขอให้เจ้าของต้นเงินทุกต้นได้นำต้นเงินไปรวมกันที่หน้าวัดนะครับที่ถนนหน้าวัดจะได้ร่วมกันนะครับแสดงออกซึ่งความปีติยินดีบอกกล่าวให้เทพยเจ้าเหล่าเทพธิดานะครับ
ทั้งหลายได้รับทราบอนุโมทนาในการบำเพ็ญบุญของทุกท่านในคราวครั้งนี้นะครับวันนี้ช่างภาพใหญ่ๆไม่เห็นนะหรืออยู่ทางไหนเนาะนี่ก็ช่างภาพสมัครเล่นช่างภาพใหญ่ๆประจำวัดเมื่อวานนี้มากมายหลายจุดมาหรือยังเนาะจันทร์ส่องธรรมมาไหมแม่เดี๋ยวเราลงทะเบียนตรงนี้ครับแม่ท่านขอจะให้เบอร์ที่นั่งครับแม่ครับที่ลงทะเบียนก็มีศรัทธามาลงอยู่นะครับในตอนนี้ขอความร่วมมือจากทุกท่านใจเย็นช่างภาพอ๋อนี่ช่างภาพประจำวัดอยู่นี่ช่างภาพใหญ่ๆไปไหนหมดเนาะพี่น้องที่นำต้นเงินมาตอนนี้ไปที่หน้าวัดนะครับหน้าวัดจะมีเจ้าหน้าที่เราดูจัดเรียงยังไงจะทำยังไงนะครับขอให้แบ่งกันนะครับทหารหารช่วยมีทหารหารที่ว่างจากงานไปช่วยหน้าวัดด้วยนะครับมาแล้วเนี่ยจันทร์ทองคำนี่เราคุณชอบขอให้เป็นเจ้าภาพคุณนันเมื่อกี้นี้คุณนันแจ้งผมแล้วว่าทุกท่านที่มารับต้นเงินทางวัดขอถ่ายภาพไว้ทุกท่านนะครับขอถ่ายภาพไว้ทุกท่านขอให้เจ้าหน้าที่ทหารไปอยู่หน้าวัดบ้างนะครับจะช่วยเหลือถ้าใครเอาต้นเงินเลยวัดไปนี่ไล่ปิ๊กเนอะเอาอย่างคุณนันว่านะถูกต้องนะครับถ่ายภาพไปทุกท่านโอ้หลวงพ่อห้วยบงไปลืมเนอะว่าที่ห้วยบงพัฒนารามฉลองกฐินคืนวันที่10ถูกต้องนะท่านอาจารย์เนาะอาจารย์แปลงคืนวันที่10ฉลองกฐินวัดห้วยบงวัฒนารามเช้าที่11น้อมถวายพระสงฆ์นะครับประเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเทพทองปลิวจากวัดเทพศิรินทราวาสเป็นเจ้าภาพคงถูกต้องนะครับถ้าผิดพลาดอาจารย์แปลงบอกผมด้วยเอาไปหน้าวัดไปครับเจ้าภาพทุกท่านนะครับที่เป็นต้นเงินก่อนจะไปคุณนันขอถ่ายภาพไว้นะครับไปหน้าวัดนะครับร่วมด้วยช่วยกันศรัทธาทุกคนไปแห่ด้วยกันเนาะที่เจอได้จะเป็นเจ้าภาพผ้าไตรก็อย่างได้ที่ปอเดินได้ไปเลยนะครับความพร้อมเพียงกันแห่ขบวนร่วมกันเกิดชาติหน้าจะได้อยู่ร่วมกันจะได้ปะหน้าปะตากันนะครับไปเกิดเป็นเทวดาก็จะได้ไปอยู่กลุ่มเดียวกันขออย่างเดียวอย่าไปลงนรกด้วยกันกินแล้วมัน
ครับท่านศรัทธาสาธุชนเจ้าของต้นเงินนะครับกรุณาไปที่หน้าวัดเมื่อพร้อมแล้วนะครับจะได้แสดงออกซึ่งความปีติยินดีเป็นขบวนนำมาตั้งไว้ที่เดิมและจะได้ประกอบพิธีไปตามศาสนพิธีไปตามลำดับอันดับแรกทางวัดระลึกนึกถึงด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อองค์หลวงปู่ผู้สร้างวัดคือหลวงปู่สิมพุทธาจาโรหรือในราชตินานามเป็นพระราชาคณะว่าพระญาณสิทธาจารย์ก่อนเป็นพระญาณสิทธาจารย์พระครูสันติวรยานหลวงปู่สิมนะครับเป็นผู้ก่อร่างสร้างวัดนี้ขึ้นมาตั้งแต่ปี 2488 เป็นต้นมาเป็นเจ้าวาดรูปที่หนึ่งต่อจากนั้นเมื่อหลวงปู่ได้ลาออกจากการเป็นเจ้าวาดหลวงปู่ทองอินหลวงปู่พระมหาทองอินอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนอดีตเจ้าวาดวัดสันติธรรมได้ครองวัดนะครับตั้งแต่ปี 2510 จนกระทั่ง 2547 ก็ได้สร้างบุคลากรสร้างวัดหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์ก็เป็นลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดก้นกุฏิหลวงปู่ทองอินนะครับท่านได้มรณภาพเมื่อปี 2547 นะครับหลังจากนั้นพระครูวิมลธรรมรัตน์นะครับได้ครองวัดตั้งแต่ 2547 จนกระทั่งบัดนี้ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเสนาสนะต่างๆให้พร้อมให้ดีเพื่อที่จะให้เป็นสถานที่บำเพ็ญบุญของพุทธบริษัททั้งฝ่ายพระสงฆ์ได้เจริญศีลสมาธิปัญญาได้ศึกษาพระปริยัติธรรมวัดสันติธรรมจึงมีทั้งฝ่ายปริยัติและปฏิบัติฝ่ายปริยัติอย่างปีนี้สอบได้ถึงปริญญาธรรม5 ประโยคท่านอาจารย์มหาต้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นฝ่ายปฏิบัติก็มีการแนะนำพร่ำสอนอบรมศีลสมาธิปัญญาโดยเฉพาะในช่วงนี้ของหลวงพ่อวิริยังนึกชื่อยังไงก็ไม่ออกสถาบันพลังจิตานุภาพหลวงพ่อวิริยังศิษย์เอกของหลวงปู่มั่นนะครับตั้งแต่เป็นสามเณรเป็นพระหนุ่มอุปถากหลวงปู่มั่นมาเรื่อยเปิดไปทั่วประเทศเชียงใหม่ก็มีหลาย10 สาขาและวัดสันติธรรมก็เป็นที่อบรมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายนี่แหละครับวัดสันติธรรมเป็นบ่อเกิดแห่งความดีเป็นแหล่งให้ทานศีลภาวนาของทุกท่านบัดนี้วันนี้รวมจิตรวมใจ2 วันที่ผ่านมาเป็นประกาศได้เลยว่าเป็นแหล่งบำเพ็ญบุญเป็นแหล่งรักษาโรคทางใจนะครับให้กับทุกท่านเมื่อวานนี้เริ่มตั้งแต่6 นาฬิกาจนกระทั่งถึงบัดนี้นะครับมีผู้มาบำเพ็ญบุญโดยตลอดโดยเฉพาะวินาทีนี้ขณะนี้ชั่วโมงนี้แล้วเจ้าโปรดพูดได้อย่างเต็มปากว่าเต็มวัดทั้งพระสงฆ์มหาเถระและศรัทธาแต่ว่าเขาไม่ได้เกียมกองเนาะเอาถ้าบอกแต่ว่านะจะเอากล่องสบัดชัยโรงเรียนมาสักกำต้นเงินที่ท่านเจ้าภาพมาแล้วไปโวยๆน้อยเนาะกำเดียวเขาจะได้แห่นะครับแสดงออกซึ่งความปีติยินดีทั้งปุ้นถ้าพร้อมแล้วมากันเป็นนะครับได้นำมาตอนนี้อันเจ้าภาพต้นเงินเนาะเจ้าภาพต้นเงินที่อยู่ไปพร้อมแล้วก็พยายามเข้ามาได้เลยนะครับแห่เข้ามาเลยนะครับแห่เข้ามาเสียท่าน้อยครับมีกองไม่ได้แห่นำเนาะเป็นยัง
แห่ในใจ แห่เข้ามาเลยนะครับแห่เข้ามาที่ตั้งอยู่นี่ก็เป็นยังไปบัตตันก็เป็นยังนะครับครับที่ไปเมื่อลุ้นก็ไปต่อท้ายเข้ามาเนาะต่อท้ายเข้ามานะครับช่างภาพจับภาพคนไว้ดีๆเนอะขบวนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับตั้งหัวเข้ามาตั้งไปเมื่อลุ้นต่อมานะครับต่อมาเรื่อยๆนี่ครับคือความปีติยินดีปรีดาปราโมทย์ต่อวัตถุทานที่เราได้ตั้งจิตตั้งใจนะครับแต่งดาวัตถุทยทานมาด้วยความดีใจจากบ้านมาแต่งดาให้สำเร็จรุ่ล่วงไปวันนี้จะเป็นวันน้อมถวายแด่วัดนะครับแด่พระมหาเถรานุเถระทั้งผ้าจีวรทั้งผ้าสบงนะครับทุกอย่างตลอดทั้งท่านที่ได้นำปัจจัยมาแล้วมาเสียบที่ต้นจุลกฐินมาเสียบที่ต้นผ้าป่าไปทอดไปที่ประเทศเยอรมันได้ผ้าป่าเพื่อสงฆ์อาพาธนะครับจะได้น้อมถวายในวันนี้ทั้งสิ้นทำให้ท่านที่ตั้งขบวนแห่เข้ามานั้นแสดงออกซึ่งความดีใจสุขใจที่ได้บำเพ็ญบุญในคราวครั้งนี้วัดสันติธรรมเตรียมมาตั้งแต่ตั้งใจไว้เนี่ยเป็นปีๆและได้ลงเป็นวัตถุเช่นปลูกต้นไหว้ตั้งแต่พรรษาเนี่ยครับเนี่ยครับต้นพระป่าอยู่ตอนนี้เนอะศรัทธาช่วยกันปักกันนึ่งจะไปข้ามน้ำข้ามทะเลไปปูนเยอรมนีนะครับเมืองกีเซนวัดป่าภูริทัตตารามนะครับคงเป็นวัดที่หลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์ไปอยู่จำพรรษาครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ไปเยี่ยมยามเกือบจะหลายครั้งนะครับแล้วก็ต้นพระป่าอีกต้นหนึ่งก็สำคัญนะครับพระสงฆ์อาพาธพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าผู้ใดได้ดูแลอุปถากพระสงฆ์ที่อาพาธบุคคลผู้นั้นเหมือนกับได้ดูแลอุปถากพระพุทธองค์ขบวนแห่เข้ามาได้เลยศรัทธาแห่กันด้วยเงียบอันนี้มันเป็นยังแสดงว่าต้นก็จะปักไว้นี่ละแห่เข้ามามาวางไว้พอพร้อมเราก็จะถวายดำเนินการไปตามลำดับนะครับศรัทธาที่จะหอมผ้าป่าประเดี๋ยวเนี่ยมันแน่นน้อยก็เป็นอย่างนอกต่อคิวกันดีๆหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์บอกว่าใจเย็นๆมีเวลาเยอะให้ทุกท่านมาแล้วได้ทำบุญร่วมกันนะครับบางท่านได้ตั้งใจแบ่งต้นเงินมาจากบ้านเรียบร้อยละจุลกฐินแต่ว่าผ้าป่าพอมาได้ยินสตางค์ท่านจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปช่วยเหลือสร้างวัดภูริทัตตารามเมืองจีเส้นโอ้หลั่งไหลกันมาด้วยประเดี๋ยวนี้แน่นแอดละกำลังต่อแถวกันเพื่อที่จะทำบุญฮึกสงฆ์อาพาธแล้วก็ประเทศเยอรมนีนะครับ ผ้าป่ากองผ้าป่าอยู่นี่แม่ครับเนี่ยคนกำลังยังคิวบักเนี่ย โอ้ผ้าป่าไอ้ต้นเงินนำมาแล้วโดยคุณธนิตนะครับคุณธนิตนี่ก็ศรัทธามหาอุบาสกทุกหลายวัดหลายวานะครับโอ้มาแล้วดีอกดีใจเนาะ ปีหน้าถ้ามีไปลืมเนอะกล่องสบัดชัยโรงเรียนเมตตายอมรับใช้เอาโหดังๆโหดังๆไปโหดังๆดีๆได้จะเป็นโคศกจะได้เป็นโคสกะเทพบุตรสมัยพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งหมามันหอนโดยพระปัจเจกจนตายไปเกิดเป็นเทวบุตรเสียงกระซิบได้ไป16โยชน์หนึ่ง16กิโล เจ้าหน้าที่ทหารจัดต้นเงินไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเดิม เอาโหดังๆโหดังๆจ้างฟ้อนวัดสันติธรรมนะเวลามีการนี่อย่างบอกฟ้อนสักคำเอาวางไว้ก่อนต้นเงินเอาวางไว้ที่โต๊ะก่อนเวลาถวายก็ยกแหมกำเน้อเจ้าภาพ
โหดังๆโหดังๆเทวบุตรเทวดาจะได้ยินเอาฟ้อนโดยจ้างฟ้อนสันติธรรมไปไหนหมดไปซ้อมไปฟ้อนถึงบึงการว่าปีก่อนเนี่ยชุดเชิดหายหมดแล้วก็เอาเฮฟ้อนตัวแห่คนเดียวขออภัยเจ้าของรถเลขทะเบียนขอไข่วอแหวน6232นะครับกรุณาย้ายรถด้วยครับคันที่2ขอไข่พอพาน3522นิสสันเชียงใหม่โอ้เป็นเวลาม่วนเนาะไผ่แต่งชุดจ้างฟ้อนเนี่ยฟ้อนตัวเนี่ยก็มีดนตรีก็ฟ้อนได้โหดังๆโหดังๆจะได้ถึงสวรรค์ชั้นฟ้าเทวดารับทราบโหดังๆจ้างฟ้อนเนี่ยฟ้อนไปแล้วโหดังๆแล้วโหดังๆเนี่ยโอ้ยจ้างฟ้อนงามถ่ายภาพไว้กันมั้ยปีหน้าเปลี่ยนใหม่เนอะจ้างฟ้อนสันติธรรมฟื้นฟูกันปีแล้วไปฟ้อนถึงพุ่นน่ะเมืองบึงการพุ่นน่ะโอ้คนมาลุมพอจ้างฟ้อนวัดสันติธรรม5 คนอายุเกือบ300ม่วนแต่เนาะอีแม่ที่โหเก่งๆนี่ระวังเนอะลมมันจะมานะโหดังๆตะกี้แม่คนใดโหดังๆเอาไมค์ก็มาเอาขึ้นแล้วเลยฟ้อนเลยโอ้ยเอาสุดเลยวัดสันติธรรมเงียบมาเมินละกองอยู่วัดปุ่นเอามาเอาฟ้อนฟ้อนเข้าไปขออนุญาตศรัทธาฟ้อนเข้าไปมันฟ้อนเรียบร้อยเอาต้นเงินวางไว้เหมือนเดิมเอาต้นเงินไว้เหมือนเดิมแล้วขึ้นประจำที่นั่งที่ทางคณะกรรมการแจกคือกับทุกท่านนะครับคณะกรรมการแจกเบอร์ที่นั่งให้ทุกท่านขอให้นั่งตามที่นะครับเพื่อความสะดวกในการเข้าไปถวายครับตอนนี้ขอเชิญทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพสายกฐินนะครับเจ้าภาพร่วมสายกฐินนะครับแล้วก็ผ้าจีวรปังสุกุลถวายพระนะครับได้เข้าที่นั่งตามเลขที่นะครับต้นเงินวางไว้ที่เดิมครับผมเปิดมาเมื่อรูนี้ 2-3 ต้นนะครับท่านที่กำลังรายงานตัวอยู่ก็ใจเย็นๆบ่ต้องรีบบ่ต้องร้อน
นะครับทำบุญด้วยใจเย็นๆพร้อมแล้วจะได้เข้าไปในอุโบสถด้วยกันท่านที่ได้เบอร์ที่นั่งแล้วตั้งแต่100จนถึง143นะครับเข้าไปในอุโบสถเข้าไปในอุโบสถส่วนตั้งแต่144นะครับคืออยู่ที่ปลัมนี้และจะได้ขึ้นไปน้อมถวายตามเวลาที่ได้น้อมถวายนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจนะครับตอนนี้ท่านศรัทธามานักด้วยกันอาจจะนั่งบัดสะดวกอาจจะไปมาบัดสะดวกก็ใจเย็นๆวันนี้เราร่วมกันมาตั้งแต่เช้าตะวานี้จนกระทั่งบัดเดี๋ยวนี้นะครับทางวัดก็พยายามทำเพื่อทุกท่านได้ทำบุญด้วยความสะดวกอย่างเต็มที่ตอนนี้ยังมีท่านยืนแถวยืนแนวในการที่น้อมเป็นเจ้าภาพน้อมถวายจุลกฐินตลอดถึงผ้าป่าไปประเทศเยอรมันแล้วก็ส่งอาพาธนะครับก็ยังมีผู้ยืนแถวกันเป็นแถวนะครับกำเดียวเขาจะได้เข้าไปในอุโบสถแล้วก็นั่งตามที่ทางวัดได้จัดไว้ให้กับทุกท่านนะครับเพื่อที่จะได้ร่วมจิตร่วมใจกันน้อมถวายจุลกฐินในโอกาสวันนี้นะครับประเดี๋ยวนี้ปนเฮเรียบร้อยแล้วนะจะเข้าโบสถ์กันแล้วคุณกองทิพย์ปดทับปนหอยกันจนสวรรค์จันดาวดึงคุณกองทิพย์ยังวันนึกว่าแฮเด้อวะสงสัยท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่ได้บัตรที่นั่งแล้วก็จีวรแล้วขอให้เข้าที่นั่งนะครับตอนนี้ไปจะขอเชิญทุกท่านได้เข้าที่นั่งของตนเองใกล้เวลาที่เราจะได้ประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะครับท่านที่บริจาคยังบ่แล้วเต้าก็บอกเป็นอย่างใจเย็นๆปักเข้าไปเต้าเอาจะได้ดีอกดีใจว่ามาวันนี้ได้ทำบุญครบได้ทำบุญบางสุขุนได้ทำบุญจุลกฐินได้ทำบุญผ้าป่าไปอเมริกาโดยไปเยอรมันได้ทำบุญทอดผ้าป่านะครับส่งอาพาธดีอกดีใจกันม่วนงันสั่นเล้านะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้ไปกินข้าวน้ำข้าวตอนตัวกันสุดท้ายวัดสันติธรรมเลี้ยงตลอดไผ่อยู่ถึงเมื่อแรงจ้อยเก็บเต็นเก็บอย่างเลี้ยงเขาแรงแหมไปเชื่อลองพอเถอะนะครับตอนนี้ขอทุกท่านเข้าตี้เนาะทุกท่านเข้าตี้นะครับทุกท่านเข้าตี้หมายความว่าที่ท่านได้เบอร์นั่งไปแล้วนะครับเข้าตี้เข้าตางนะครับครับเพื่อความพร้อมนะครับขอเจ้าภาพที่มาตอนนี้ลงทะเบียนรับของที่ระลึกรับผ้าจีวรเรียบร้อยนะครับแล้วขณะนี้ท่านใดที่รับจีวรได้เบอร์ที่นั่งแล้วเข้าตี้เนาะเข้าตี้เข้าตางก็เดี๋ยวเราจะได้ประกอบพิธีทางศาสนาเป็นไปตามลำดับนะครับครับพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกท่านครับ
ที่ได้เบอร์แล้วเข้าที่นั่งเนาะที่นั่ง100 ถึง 43อยู่ในอุโบสถ144เป็นต้นไปอยู่ที่ปลัมตั้งลุ่มนะครับพี่น้องได้เบอร์แล้วก็เข้ามาถวายจะได้เข้าไปถวายผ้าฝังสกุลผ้ากฐินจุลกฐินตามลำดับนะครับก็เดียวผมก็จะย้ายเข้าไปในอุโบสถแล้วนะครับพี่น้องเข้าตี้เข้าตางเนาะที่กำลังลงทะเบียนอยู่ฮับเบอร์ที่นั่งก็ฮับไปนะครับแล้วก็ซ่อที่นั่งขอทบทวนทุกครั้งว่าเบอร์100 ถึง 143อยู่บนโบสถ์นะครับโบสถ์ที่ผมชี้นี่นะครับตั้งแต่144จะอยู่ปลัมนี้2ปลัมนี้นะครับตอนนี้เข้าใจว่าท่านพระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์ที่ได้กราบอาราธนามาฮับจุลกฐินในวันนี้คงพร้อมนะครับท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเข้าตี้เข้าตางเนาะที่ยังบัดเรียบร้อยเตื้อเอาบัตรที่นั่งอย่างเรียบร้อยก็ว่ากันไปตามลำดับนะครับเป็นธรรมดาพี่น้องมาด้วยกันนักจะฮึดตรงเวลาเป๊ะบอกว่า9 โมงจะทอดประเดี๋ยวนี้อย่างบัดทอดนี่ค่ะก็เดียวกันค่ะต้องให้น้ำมันเดือดดีๆก่อนค่อยทอดครับพี่น้องเข้าตี้เข้าตางแล้วเนาะท่านที่บริจาคเข้าแถวก็ทำไปเรื่อยๆนะครับมาแล้วได้ทำบุญกุอย่างผ้าป่าไปเยอรมันผ้าป่าพระสงฆ์อาพาธจุลกฐินส่วนรวมก็ปักที่ต้นนะครับตอนนี้ท่านที่ได้เบอร์แล้วนะครับบางท่านก็ยังกำลังรายงานตัวขอกราบอภัยท่านพระมหาเถรานุเถระขอเวลาแห่งน้อยให้ศรัทธาที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพลงทะเบียนรับเบอร์ที่นั่งนะครับให้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวผมจะเข้าไปในโบสถ์ก่อน
112กราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชเจติยาจารย์เจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงหลวงปู่พระครูทั้งวรยานโสพลหลวงปู่เจริญท่านหลวงปู่พระมงคลโมลีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค45-7ท่านพระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์ทุกรูปท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับบัดนี้จะได้เริ่มในการประกอบพิธีทอดจุลกฐินวัดสันติธรรมแต่ก่อนที่จะทอดนี้เนื่องจากผู้มีกิจจำเป็นที่จะต้องกลับนะครับแต่มีเจตนาสูงส่งในการที่จะบำเพ็ญบุญในวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีรายนามดังต่อไปนี้1ท่านพันเอกหญิงบุญสมเฉลิมแสนยากรท่านพันเอกยุทธิการเฉลิมแสนยากรคุณวนิดากันทสาคุณจรีนันท์ศรีอาจได้เข้ามาน้อมถวายกัปปิยพันธ์ที่หลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์เจ้าอาวาสณโอกาสบัดนี้ขอเรียนเชิญครับครับเรียนเชิญเลยครับท่านพันเอกหญิงบุญสมเฉลิมแสนยากรครับผมครับคุณยุทธิการเฉลิมแสนยากรคุณวนิดากันทสาคุณจรีนันท์ศรีสะอาดท่านมีกิจจำเป็นที่จะเดินทางนะครับจากมีธุระที่จำเป็นที่ท่านจะต้องเดินทางกลับนะครับขอเข้ามาท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านกับผมได้เรียนแล้วว่าท่านใดที่ได้ลงทะเบียนแล้วได้รับบัตรที่นั่งและก็ผ้าบริวารกฐินผ้าบังสุกุลแล้วขอเรียนเชิญดูที่นั่งด้วยนะครับจะมีที่นั่งตั้งแต่100จนถึง143บนอุโบสถนี้นะครับจะมีเก้าอี้ท่านจะนั่งแน่นบ้างก็อุ่นด้วยใจร้อนบ้างก็เย็นด้วยใจด้วยบุญนะครับแล้วก็ท่านใดได้เบอร์ที่นั่ง144ขึ้นไปก็เรียนเชิญที่ประลำด้านใต้ของอุโบสถและทุกท่านจะได้ร่วมกันน้อมถวายจุลกฐินพร้อมกันท่านเจ้าหน้าที่ผ้าป่านะครับเจ้าหน้าที่ผ้าป่าสายที่มาจากกับคุณแม่อัจฉริยาจันทนาจารุจินดาคุณแม่ต้อยนะครับจะน้อมถวายในโอกาสนี้เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสพระครูวิมลธรรมรัตน์เจ้าคณะอำเภอจังหวัดลำพูนเนื่องจากคณะนี้ท่านมีกิจที่จะต้องกลับนะครับจะได้น้อมถวายผ้าบริวารก่อนนะครับก็เรียนเชิญครับเอาไม่เป็นไรยืนถวายได้ยืนถวายได้นะครับช่วยพยุงด้วยแม่ไม่ต้องนั่งยืนครับตั้งใจให้คุณแม่ถวายก่อนจะได้นั่งพัก
คุณแม่ยืนเลยครับยืนเลยครับน้อมถวายด้วยความเคารพเจ้าหน้าที่ผ้าป่านะครับจะมีการถวายผ้าป่าก่อนผ้าป่าพอจะสรุปได้ขอความกรุณายกผ้าป่าขึ้นมาก่อนจะน้อมถวายผ้าป่าก่อนนะครับครับท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านบัดนี้เราจะได้เริ่มพิธีแล้วโดยเฉพาะอยู่ข้างล่างจะมีท่านผู้ใจบุญทั้งหลายอยู่มากด้วยกันผมก็ขอนัดว่าบัดนี้เป็นเวลาสำคัญในการที่จะน้อมถวายจุลกฐินผ้าป่าไปตามลำดับขอทำความเข้าใจกับทุกท่านที่อยู่ข้างล่างว่าบัดนี้เราจะได้เริ่มพิธีขอให้ทุกท่านได้หยุดกิจการงานอื่นๆนะครับกิจการงานอื่นๆจะเลี้ยงน้ำเลี้ยงอะไรก็หยุดเพื่อประกอบพิธีให้เป็นบุญเป็นกุศลทุกท่านตั้งใจภาวนาไว้ก็คือความสงบไม่ให้เสียงของตัวเองไปรบกวนคนอื่นสงบทั้งกายสงบทั้งวาจาสงบทั้งใจโบราณสอนว่าถ้ามีความสงบจะพบกับบุญถ้าปล่อยใจให้ว้าวุ่นบุญมันบินหนีไปนะครับต่อไปนี้ขอให้ทุกท่านตั้งใจอยู่ในความสงบจะได้ประกอบพิธีอันสำคัญที่เราได้มาร่วมกันตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้6 โมงเช้าเป็นต้นมานะครับบัดนี้เราจะได้เริ่มพิธีทางศาสนาไปตามลำดับดังนี้นะครับเจ้าหน้าที่เตรียมชนวนเตรียมแล้วนะครับครับตอนนี้ไปขอเรียนเชิญครับตอนนี้ไปก็เรียนเชิญท่านผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย1คุณเพนนีอัครชิโนเรศก็เรียนเชิญครับจุดเทียนท่านละ1 เล่มนะครับเป็นเทียนบูชาพระรัตนตรัยทั้งหมดนะครับคุณเพนนีอัครชิโนเรศคุณธนิตโรจนะชนานันท์เชิญครับคุณฉันทนาจารุจินดาคุณแม่ส้มเช้าประภักดีคุณพ่อเจริญอินทวงศ์คุณนิชกมลชูสว่างคุณแม่สายสินธัญเศรษฐกุลคุณรัชนีวาว
คุณเมียนเบียร์ผ่องครับตอนนี้ไปขอเรียนเชิญท่านผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ได้จุดเทียนธูปที่เครื่องทองน้อยหน้ารูปเหมือนของหลวงปู่พระญาณสิทธาจารย์หลวงปู่สิงห์พุทธาจาโรขอเรียนเชิญคุณวรินดาโนคำก็เชิญครับจุดเครื่องทองน้อยหน้ารูปภาพของหลวงปู่พระญาณสิทธาจารย์หลวงปู่สิงห์นะครับและขอเรียนเชิญคุณวรภพทาวงศ์จุดเทียนธูปเครื่องทองน้อยหน้าหลวงปู่เจ้าคุณนภีศรีพิสารคุณหลวงปู่ทองอิฐนะครับขอเรียนเชิญครับครับได้ประกอบพิธีบำเพ็ญบุญครับถวายหลวงปู่ทั้งสองครับโอกาสตอนนี้ไปก็เชิญทุกท่านได้ตั้งใจกราบคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิต่อไปก็เชิญทุกท่านตั้งใจสมาทานเป็นจิตมะยังพันเตติสระเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตติสระเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตติสระเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสั
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสลงติสรณะขมานังนิติตัง อามะพันเต ปานาติปาตาเวละมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาทังสมาธิยามิ ทินนาทานาเวละมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจะลาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังมาธิยามิ สุลาเมรยะมัชฌะบมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภกสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเก สาธุครับตอนนี้ไปพระสงฆ์ทั้งปวงครับขอกราบอาราธนาเมตตาสวดพระพุทธมนต์นะครับสวดพระพุทธมนต์นะครับขอเมตตาท่านพระครูธรรมวรีรุรักษ์นะครับท่านพระครูจิตตภัทราพรครับขอเมตตาอยู่ตรงไหนขอไมค์ให้ท่านพระครูสวดพุทธมนต์แล้วก็ต่อด้วยมาติกาครับขอเมตตาธรรมครับผมธัมมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะคะนะมะตารังกะโรมะเตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
โดติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิยะถาปิเตลาวิปุลานะปังอาจะปะปะตาสามันตาอนุปริยโยทิปโปเทนตาจตุติสาเอวังจราจมัญจุจะอาทิวาตันติปานิโนปาติเยบรามเนเวเสสุดเดจันดาลภูกุเสนาคินเจมปริวัจเจเตสัมบะเมวะพิมันเตนาตตาตินังภูเมนาราธานังนปัตติยานาจาปิมันตโยเทนะสักกาเจตุงทะเนนวาอาตมาอิปันดิโตโปโสสัมปัสสังอัตมัตโนโอเตตัมเมจะสังเกจะทิโรสตังนิเวสเยโยตัมมาจาริกายเยนะวาจายะอุจเจตสาเอเตวันนังปัสสังสันเตเตจาสะเกปโมดเตยัสสะสัทธาตตะกะเตจัลลันสุปฏิติตาเตลัญจายัสสะกัลยาณังกริยะกันตังปัสสังสิตังสังเกปัสสะโดยัสสะเตอุจุปุตัญจดัสสนังอาดาลินโดติตังอาโหอะโมคันตัสจิวิตังตาสมาสัตตัญจะติลัญจาปัสสะดังสัมปดัสสนังอาโนยุนเจธเมทาวิสัพพะพุทธานัสสะนันเตเอวัมเมตุตังเอกังสัพยังภะคะวาสวัติยังวิหารเตเจตวันเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตาตระโอภะคะวาภิกขุอมันเตติภิกขโวเตปะดันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโตตงภะคะวะเอตตะโวจะโอปาดาวาภิกขเวตตาคตานังอนุปาดาวาตตาคตานังเอตาวาสาตาโตธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัมเบสังขาราอนิจจาเตตังตถาคโตอภิสัมพุจจเตอภิสัมเมเตอภิสัมพุจจิตวะอภิสัมเมตวะจิตติเดเสเตปัญญาเปติปัตตเปติเววารเตวิปัจจเตอุตานิกโรเตสัมเมสังขาราอนิจจาเตโอปาดาวาภิกขเวเกตาวาสาตาโตธัมมจิตตาธัมมนิยามตาสัมเมสังขารานุขาเตตังตถาคโตอภิสัมพุจจเตอภิสัมเมเตอภิสัมพุจิตวะอภิสัมเมตวะอาจิกติเดเสเตปัญญาเปติปัตตเปติเววารติวิปัจจเตอุตานิกโรติสัมเมสังขารานุขาติโอปาดาวะภิกขเวตตาคตานังอนุปาดาวะตถาคตานังเอตาวาสาตาโตธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัมเบตัมมาอนัตตาเตอังตถาคโตอภิสัมพุจจเตอภิสัมเมเตอภิสัมพุจิตวะอภิสัมเมตวะจิกติเดเสเต
ปัญญาเปติปัตตะเปติเววารติวิปัจจติอุตานิกโรติกาเมตัมมาอนัตตาติเอนะมะโวจะภะคะวาอันเกวันโตปัสสิตังทินันโดงอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนะสลายตนะปัจจยาปัสโสปัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานะปัจจยาภวะภวะปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณะปริเดวานุกะโลมนัสโสปายาสสัมภวันเตเอวะเมตัสสะเกวะลัสสะดุกะขันธัสสะสามุทัยโยโหติอวิชชาปัจจยาสุสังขารนิโรธาสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรธาวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรธานามรูปนิโรธาสวิญญาณนิโรธารายตนะนิโรธาปัสสะนิโรธปัสสะนิโรธาเวทนานิโรธเวทนานิโรธาตัณหานิโรธตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรธอุปาทานนิโรธาภวะนิโรธภวะนิโรธาชาตินิโรธชาตินิโรธาชรามรณังโสกะปะริเดวทุกขโดมนัสโสปายาสานิโรชันเตเอวะเมตัสสะเกวะลัสสะขันธัสสะนิโรโตโหติติตังนันวะกัมมยานาปฏิกังเกอนาคตังยานาติตัมไปนันตังอปัสสัญจาอนาคตังปัจจุบันนันจโยธัมมังตัตตะตัตตะวิปัสสติอาสังกิรังอสังโฆปังตังเวทามนุปโรเยอาเจวะเจจมาตาปังโตจัญญามรณังสุเวนาหิโนสังกลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเอวะริมาตาปินาโหรกรรมตันติตังตังเวปัตเตตระโสติสันโตจิกเสมุนียันดาเวปะตุปวะธัมมาอาตาปิโนจายโตบรมนัสสะอาตาสังฆวะปยันติสัพพายาโตยันติสังเทติยันดาเวปะตุปวันติธัมมาอาตาปิโนจายโตบรมนัสสะอาตาสังฆวะปยันติสัพพายาโตขยังปัจจยานังอเวนิยานาเวปะตุปวันติธัมมาอาตาปิโนจายโตบรมนัสสะเวโตปยังเตตติมาราเตนังทุโลวะโอปัสยมันตลิกันเตกุสลาธัมมาปยากตาธัมมาโสกายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปัสสนาธัมมาวิปัสสนาธัมมาธัมมาเนวะวิปัสสนาวิปัสสนาธัมมาธัมมาโอปาดินอุปาดานิยาธัมมาอนุปาดินอุปาดานิยาธัมมาอนุปาดินานุปาดานิยาธัมมาส
สังกิริตาสังกิเลติกาธรรมาสังกิริตาสังกิเลติกาธรรมาสังกิริตาสังกิเลติกาธรรมาสาวิตกะสวิจาราธรรมาอวิตกะวิจารมัตตาธรรมาอวิตกะวิจาราธรรมากิติสนะกตาธรรมาทุกขสนะกตาธรรมาอุเบกขาสนะกตาธรรมาอาสเนนะปะหะธัมมาธัมมาภาวนายะปะหะธัมมาธัมมาเดวะนัสเนนะนะภาวนายะปะหะธัมมาธัมมาอาสเนนะปะหะธัมมาอิทุกะธัมมาภาวนายะปะหะธัมมาอิทุกะธัมมาเดวะนัสเนนะนะภาวนายะปะหะธัมมาอิทุกะธัมมาอาจัยกามิโนธัมมาปัจจยกามิโนธัมมาเนวะจัยกามิโนนะปัจจยกามิโนธัมมาเสกขาธัมมาเสกขาธัมมาเนวะเสกขานะเสกขาธัมมาปาริตาธัมมามากตาธัมมาอัปปมานาธัมมาปาริตารมนาธัมมามากตารมนาธัมมาอัปปมานารัมนาธัมมาเอนาธัมมามัจฉิมาธัมมาปานิตาธัมมาเมตตานิยตาธัมมาสัมมาตานิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามาการมนาธัมมามะกะเหตุกะธัมมามะกะทิปติโนธัมมาโอปนาธัมมาอนุปนาธัมมาอุปาณิโนธัมมาอาทิตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุบันนาธัมมาอาทิตารมนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมาปัจจุบันนารมนาธัมมาอาจตาธัมมาปะหิตาธัมมาอาจตาปะหิตาธัมมาอาจตารมนาธัมมาปะหิตารมนาธัมมาอาจตาปะหิตารมนาธัมมากานิทัสสนะสัพพติกาธัมมาอานิทัสสนะสัพพติกาธัมมาอานิทัสสนะปฏิกาธัมมาเหตุปัจจโยอารมณปัจจโยอาทิปติปัจจโยอานันตระปัจจโยตามานันตระปัจจโยตาหะจาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนตยปัจจโยโอปนิตยปัจจโยโอเรจาตปัจจโยปัจจาตปัจจโยอาเทวนาปัจจโยปัมมาปัจจโยเวปะกะปัจจโยอาหารปัจจโยเอนตริยปัจจโยชานะปัจจโยมาคะปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยเวกัตตปัจจโยอาเวกัตตปัจจโยครับทั้งปวงได้โปรดเมตตาสวดพระพุทธมนต์และมาติกาแล้วตอนนี้ไปจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลก็เรียนเชิญท่านผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ได้นำผ้าบังสุกุลนะครับที่ท่านได้รับแล้วมาทอดที่ภูสาโยงด้านต่อหน้าพระสงฆ์นะครับก็เรียนเชิญคุณแม่สายสินธัญเศรษฐกุลคุณแม่บัวหลันอินอ้ายคุณรวันโลหะวินิจชกุลชบุตรคุณพ่อสุชาติคุณนอคุณแม่สุพรวาทกิจคุณรัตดาธรรมสุขรานเสน่หาคุณแม่รัชดาคุณประสิทธิ์คุณนัทมนคงคาเจริญคุณแม่รัชนีคุณประสิทธิ์คุณนัทมนคงคาเจริญนะครับคุณแม่ชรอพุทธธานนท์วางตรงหน้าพระสงฆ์วางตรงหน้าพระสงฆ์ที่ภูสายโยงครับที่ภูสายโยงวางไว้
แล้วก็ออกไปที่สำรับที่รับรองเดิมครับวางไว้แล้วก็ไปที่รับรองเดิมครับคุณกรองทิพย์คุณกรองทองอัคคจิตโตท่านพันตำรวจโทพรเทพน้องการคุณอรไทยน้องการคุณนิพาวันสาธุมนัสพันธ์คุณสุชาติเทียนธรรมเชิญเลยนะครับคุณเบญจมาศบริบูรณ์คุณแม่เพ็ญพรศิรานนท์คุณพวงเพชรคุณศิระศิรานนท์คุณจันศรีวังสานุชคุณวิภารัตน์คุณโจเซฟโรเซ่คุณนิชาภาวิชัยดิษฐ์ครับวางไว้ที่ผ้าภูษาโยงนะครับเรียนเชิญนะครับที่ได้อ่านชื่อของท่านองค์ไหนก็ได้ครับทุกรูปนะครับแถวหน้านี้ท่านจะส่งต่อไปนะครับช่วงนี้แทรกติ๊กหน่อยนะครับเจ้าของรถชอช้างพอพาน3522กย629ย้ายรถด่วนครับท่านดร.ทิติวุฒิบุญยวงศ์วิรัตและคุณแม่ท่านอาจารย์มหาอมรเทพอมรเทโวอุบาสิกาบุญเพ็งล่าน้อยคุณจรคุณเจนนี่หลุยคอฟริลคุณเรวดีคุณยศยิ่งคุณแม่วนิดาตันสุภผลคุณวันวิภาเลิศปัญญาพรคุณปิยพงศ์อิ่มวนานนชัยวางไว้ที่ภูสายโยงนะครับวางไว้ที่ภูสายโยงคุณยิงออนคุณกิจจาคุณวันนีคุณทิติกันนนทรีคุณเฉลิมชัยตั้งมุทธาพัทรกุลคุณวรวรรณอินทุพูดคุณสุรเดชม่วงอินและครอบครัวคุณสายันคุณมนัญชยาคุณเหมวัฒน์ชาวพิพัฒน์วงศ์คุณแม่ศรีกนกอุทัยพัฒน์คุณพ่อสหพลคุณแม่สุพัฒน์พินชัยคุณทิพวรรณภักดีนรชิตคุณยุวดีชอบสุวรรณและคุณสมคิดจันทร์ฮวบคุณปัญญาคุณสุภาพรแจ้งการดีพร้อมครอบครัวคุณมนตรีหนองคายและครอบครัวคุณชินานภัทรคุณพันชิตาพัทธิรากรคุณจตุพงศ์พัฒโพแก้วคุณเดชพัฒน์คุณระมนคุณนิชาภาคุณพัฒนากรเดชะธนโพคินคุณธนิดาชูชื่นและบุตรคุณสุรัตน์โพคกุลคุณณัฐการเปรมกมลคุณปมัดดาศรีกรตาคุณเจริญคุณทองศรีอินทวงศ์คุณเสริมศักดิ์ติยพันธ์คุณทองศรีขติยะอุบาสิกานงพงาพนิชวัฒนาคุณจันทิพย์คุณภูเบศพิชยาเดชาโชติกุลคุณอิสรีเอื้อธรรมรงรัตน์นักบินอนุกฤษอนุกุลสวัสดิ์คุณบุญชูพรหมเพิ่มคุณบรรลือนิตคุณไพรินพรหมเพิ่มคุณเบญจมาพรพลเพิ่มนะครับคุณพ่อพิชาญคุณแม่ดาราคุณชนิดาอินทรัตน์คุณเทียนนเรศอัมพรธาราคุณสุบินพรหมทองคุณอิสระพงษ์บุญมาปะคุณทศพรโสติโยธินคุณพัชรีคำมากลุ่มทำพ้นทุกข์3 ท่านนะครับคุณทวีการประสาททองคุณกัญญาเปี้ยฟ้าพร้อมครอบครัวคุณทวีการประสาททองคุณทวีการ3คุณสมศักดิ์คุณกวินนาถคุณเมษาคุณนาถฤดีพงษ์เมษาคุณนิคมสิริคำอุบาสิกาชัยมนกฤษยวงศ์คุณสุพิษสุภาผล คุณโอมวรรณะวางไว้ที่ภูสายโยงครับวางไว้ภูสายโยง
คุณธนิดาและบุตรจากจังหวัดสกลนครอันนี้คุณอะไรชานีเกียนวังอันนะครับเป็นภาษาอังกฤษผมก็เก่งอังกฤษด้วย ผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับคุณสุพิญญาภูสุโนกิคุณพานุพงศ์ยกมาพันธ์ครอบครัวเหมนิธิชมจินดาคุณจตุรงค์พัฒน์โพแก้วคุณปฏิมาอิทรัตน์ทศพลคุณพักวรัญกุลและครอบครัวเนียมสิริครอบครัวการจนะพิรันคุณพิมพ์ชนกสิริสุวรักษ์พร้อมครอบครัวคุณแม่เล่าไม้พึ่งประดิษฐ์คุณนันทกาโกรานาคุณจิราพรโกรานาคุณพชพรมั่นคงคุณแม่สุนากุศลคุณแม่อุไรคุณแม่อารมณ์สายนิกุลคุณสงวนแสนกลางคุณวิจิตราตันจันพงศ์ท่านนายแพทย์พายุพลศรีอภัยคุณสิริอัปสรอุดมวรชาติคุณสุทนขวัญเงินคุณแม่ศรีวันทองมณีคุณสมศักดิ์คุณพักรดาเด็กหญิงธิตารีเด็กหญิงนัทยาบุญแจ้งคุณสุภกรจารุเศรษฐนีท่านวางต่อหน้าพระสงฆ์รูปใดก็ได้นะครับวางที่ภูสายโยงนะครับคุณสุกลพัฒน์จารุเศรษฐนีขออภัยครับคุณทนัชชาจารุเศรษฐนีคุณดรันรัตน์คุณเทียรีเจติโมคุณนันชรีพรเฉลิมกิรนัยคุณติตารีวชิระนิธิกุลคุณปนันแสงหิรันคุณสุวัตศรีวาทกิจคุณณรงค์บุญบำเรอคุณสุกัญญาเสมอภาคคุณณรงค์บุญบำคุณจักรพันธ์สิรินรัตน์สุทัตตานวลสำลีและครอบครัวคุณสศิธรวิลารัศมีคุณสุภกิจอิงคนางกูลคุณกนกรักออนสิริคุณณัฐกิจรับสมบัติคุณจรัสรัตน์จิวสิริพงศ์คุณอ้อมนรินทร์พันธาคุณนิชารัตน์ภูชัยเจริญกุลคุณนิติพัฒน์ศรีบุญเดชาชัยครับทั้งหมดได้รับผ้าบังสุกุลแล้วกรุณามาทอดที่ภูสายโยงนะครับท่านที่อยู่ริมประตูอุโบสถนะครับอยู่ข้างล่างมีท่านที่จะวางผ้าขึ้นมาไหมครับหมดละน้อยนั้นท่านกรวัตรหลวงปู่ขอน้องพุทธหมดได้ยังที่นั่งหมดแล้วเนาะครับขอกราบรัตนาเมตตาธรรมพิจารณาครับผมอนิจจาวัฏสังขาราอุปาณวัฏธรรมิโนอุปชิตวานิรุจันติเตสังวูปสโมตุโภสัพเพสัตตามรันติกามัลลิสุจามาริสเลตเทวังกลิสามินัตติเมเอตสังเสยโยครับพระสงฆ์ทั้งปวงได้โปรดพิจารณาเรียบร้อยเข้าไปถวายเลยครับเข้าไปถวายด้วยม้วนได้กดสวิตช์มีสวิตช์อยู่มีสวิตช์มันแบบปิ๊กเอาวางเลยท่านที่แจ้งรายนามไปแล้วนะครับอ่านรายนามไปแล้วยังไม่ได้ขึ้นมาขอความกรุณาขึ้นมาทอดถวายในตอนนี้นะครับเชิญครับ
ตอนนี้ไปเราจะได้น้อมถวายกฐินนะครับปีนี้วัดสันติธรรมทอดจุลกฐินได้รับความร่วมมือเจ้าศรัทธามากมายตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมามีผู้เข้ามาบำเพ็ญบุญและในขณะนี้เจ้าภาพบางท่านมีจิตจำเป็นก็ไม่อยู่ก็มีทุกท่านถือว่าได้ตั้งใจบำเพ็ญบุญนะครับขอผ้าอบกฐินนะครับท่านที่อยู่ใกล้พอจะอยู่นี่แล้วเนาะเอาไม่ต้ององค์กฐินอยู่นี่นะครับท่านเข้าได้อย่างนี้นะครับอย่าใช้วิธีที่ท่านนั่งอยู่กับที่จะมีได้โยงมาที่องค์กฐินทุกท่านถือท่านที่มีได้นะครับถือได้แล้วก็ถือว่าประคองผ้านะครับขอเรียนเชิญตัวแทนครอบครัวยังหยงเฮงคุณธนิตนะครับคุณธนิตมาทางนี้หน่อยคุณทางนี้มานี่คุณธนิตมาเป็นไม่ใช่คุณธนิตมานี่คุณธนิตมานี่ครับคุณธนิตจะเป็นตัวแทนประคองผ้าและทุกท่านที่ถือได้นี่ถือว่าไม่ต้องคุณธนิตครับถึงคุณธนิตอุ้มไหมครับท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่อยู่ด้านล่างหน้าวัดก็ดีข้างโบสถ์ก็ดีนะครับบัดนี้จะได้น้อมถวายองค์กฐินที่ทุกท่านได้เริ่มเก็บได้โดยท่านรองผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเมื่อวานนี้จนกระทั่งอีดเป็นได้ทอเป็นผ้าทอดกฐินสำเร็จรุ่ร่วงไปเรียกว่าจุลกฐินบัดนี้เรียบร้อยต่อนนี้ไปขอเชิญทุกท่านสำรวมกายสำรวมจิตตั้งใจกล่าวคำถวายองค์กฐินนะบัดนี้ว่านะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามนะครับอิมังสัพปริวารังกะทินะจิวระทุตสังสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมังจิวระทุตสังปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งผ้ากฐินจีวรแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งผ้ากฐินจีวรของข้าพเจ้าทั้งหลายครั้นรับแล้วขอจงกรานซึ่งกฐินด้วยผ้านี้เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญครับตอนนี้ไปพระสงฆ์จะได้ทำกฐินกรรมนะครับภาษาพระวาอุปโลกไปตามลำดับนะครับขอทุกท่านตั้งอยู่ในความสงบประนมมือนะครับเป็นเรื่องของพระวินัยของพระสงฆ์ครับอิดานิโมพันเตอิดังสปาริวารังกตินานิสังสังกัสสะกัตินัสสะรารังกะเลเยวะอุปนังอิดิเสตากาเลเอวังอุปเนนะดุเสนะคตินัสสะโรวัสสังวุฒานังติสุนังภะคะวะตาอนิยาตุเยนะอาคังคามานัสสะสังกัสสะปัญจกัปปิสันเตตะนามันตาจาโรอัสมาดานะจาโรคณะโภชนัญญาวรธาติวรังโยจะตัทธะจิวรุปปาโดโสเนสังภวิสติจตุสุปีหิมันติเกสุมาเสสุจิวรากาโรมหันติกโตภวิสติอิดานิปนาสังโฆอากังคติมุโคคตินัทารังอุดาหุมากังคติโสโภปนาพันเตกาตินัทาโรภะคะวะตาปุกรัสสะธารวะเสเนวานุญญาโตนัญญตระปุกรัสสะธาระอัตตังโหติกัตถินันติหิอุตังภะคะวะตานะสังโฆวากาโนวากาถินังอัตรติสังฆัตจากนัตจาสามัคคียปุกรัสเสวะอัตถารานสังฆัสปิกนัสปิตัสเสวะปุกรัสปิอัตตังโหติกัตถินันอิดานิกัสสิมังกัตินาดุสังดัสสามากตินังอัทริตุงโยจินนะจิวโรวาดุบราจิวโรวานโยวาปนาอุตหิสติอเจวะจิวรากัมมังนิทาเปตวานสัมภาวิธานังอปริหาเปตวากัตินังอัทริตุงสัมมาโทมภวิสติสุขายสุมาวิมโนสัมบังมหันลังโกบังสุโตธรรมะทะโรวินยะทะโรสัมบรมจารีนังสันดัสโกสมาดปโกสมุตเตจโกสัมปะหังสโกบังนังอาจาริโยวังอายุวังตัววาดโกนุสาสโกสมัตถวจาตังวินยะกัมมังอวิโกเปตวากะวินังอัคาริตุงนัญญามหาเมวังสัมโพยังสังโฆอิมังสัปริวารังกัปปินันสานอายสมาโตอิมนัสสาดาตุกาโมตัสมิงกัปปินังอัฏฐารันเตสัมโพยังสังโฆสัมมาเดวะอนุโมทิสติอายสมาโตอิมนัสเสวะอิมังสัปริวารังกัปปินันสังดาตุงรุจติวานุวาสัมปสิมัสสะสังฆาสา
ยาดิยสมาโตวิมลสะอิมังสัพริวรังกดินาดุสังดาตุงสัพพสิมัสสะสังกัสสารุจติสาธุปันเตสังโฆอิมังกดินาดุสัพริวระภูตังติจิวรังวัสสาวาสิกัตติติกายะปหิตวังอายสมาโตวิมรเสวะอิมินาปโลกะเนนะดดาตุกะดินาดุสังปนะอปโลกะเนนะดิยะมานังตินรุงติตัสสมาตังอิดานิยติตุติยนาคัมเมนะอกุเปนะทานาเรนะอายสมาโตวิมลสะเดมาติกัมมัสสนิทานังกโรตุท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายต่อไปนี้เป็นสังฆกรรมที่สำคัญขอเมตตาธรรมพระสงฆ์ทั้งปวงที่อยู่นอกอุโบสถนะครับมาเข้าหัตถบาตรและก็ศรัทธาที่อยู่ใกล้พระสงฆ์ที่ประตูนั้นออกไปให้ห่างจากพระสงฆ์ช่วยบอกหน่อยที่นั่งหลับอยู่นั่นนะหลับหรือเปล่าเอาออกไปข้างนอกนะครับออกไปข้างนอกห่างจากพระสงฆ์อย่างน้อย1 แขนและพระสงฆ์ที่อยู่ด้านหลังขอมาเข้าหัตถบาตรทั้งปวงนะครับสามเณรด้วยนะครับใครที่อยู่ใกล้พระสงฆ์ขอให้ออกไป1 วา1 ศอกเป็นอย่างน้อยนะครับนั่งต่อกันนะครับลามต่อไปนะครับเป็นสังฆกรรมฆราวาสหรือสามเณรนะครับออกห่างสงฆ์อย่างน้อย1 แขนท่าน2 ท่าน3 ท่านนี้ถ้าจะเป็นต้องให้ออกแล้วนะครับ3 ท่านนะครับขอพระสงฆ์มาต่อกันให้ได้หัตถบาตรทั้งหมดต่อออกไปถึงข้างนอกก็ได้นะครับเข้ามาในหัตถบาตรทั้งปวงเป็นสังฆกรรมที่พระสงฆ์ปฏิบัติตามพระวินัยนะครับสามเณรก็อยู่ห่างแล้วนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ด้วยสำนักงานสถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนาวัดฝายหินถ่ายทอดสดตลอดงานตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ถึงตอนนี้นะครับก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยเนื่องจากสามเณรเป็นนักถ่ายทอดเองนะครับให้เป็นสามเณรครับไม่เป็นไรครับครับโปรดเมตตาสวดยัตติได้ครับวันนี้พระสงฆ์ได้ทำอปรกนกรรมหรือว่าทางด้านพระวินัยของพระสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็องค์สวดเราเรียกว่าผู้สวดได้สวดยัตติที่พระสงฆ์พูดเป็นภาษาบาลีแต่ละสวดเป็นภาษาบาลีแต่ละรูปนั้นภาษาวะว่าอุปโรกคือผ้ามันมี1 ชิ้นแต่พระสงฆ์วัดนั้นที่ทำหลาย10 รูป
สงฆ์4 รูปได้ปรึกษากันว่ากฐินได้น้อมนำมาถวายจุลกฐินในวันนี้จะมอบถวายแก่ท่านผู้ใดดีพระสงฆ์4 รูปเป็นตัวแทนของพระสงฆ์ปรึกษาหารือกันแล้วมอบหมายถวายวิมโรภิกขุก็คือหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์เจ้าอาวาสวัดสันติธรรมเจ้าคณะอำเภอจังหวัดลำพูนเป็นองค์รับกฐินณปีนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นพระวินัยของพระสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไปจะได้น้อมถวายบริวารกฐินครับขออนุญาตยืนครับตอนนี้ขอให้ท่านศรัทธาสาธุชนได้น้อมถวายบริวารกฐินที่นี้บริวารกฐินที่อยู่โต๊ะหมู่นั้นโยงด้วยสายศีลแล้วขอผู้แทนท่านหนึ่งนะครับนำสายศีลเมื่อกี้น้อมถวายแด่หลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์ก่อนนะครับต้นสายศีลเมื่อกี้ครับนั่นแหละเอาตัวแทนคนท่านหนึ่งน้อมถวายคุณหมอด้วยก็ได้กันคุณหมอด้วยอุบาสิกาบ้างเป็นตัวแทนอุบาสิกาถวายอันนี้ก็อุบาสิกาประจำทุกปีผมไม่อยู่นี่ท่านเป็นพิธีกรให้ด้วยปีนี้นึกว่าจะมาช่วยพูดช่วยจาหายไปเลยครับครับนี่ก็เป็นอุบาสิกาหนุ่มนะครับได้บำรุงพระพุทธศาสนาหลายวัดหลายสถานที่เป็นที่น่าอนุโมทนาครับเป็นแพทย์หญิงนะครับครับเจ้าหน้าที่เก็บได้ด้วยครับตอนนี้ไปจะได้น้อมถวายท่านที่เป็นหัวหน้าสายเจ้าภาพสายกฐินก่อนนะครับขอได้โปรดนำผ้าไตรแล้วก็ซองปัจจัยเนาะหรือใบปวารณาที่ท่านเตรียมมานะครับน้อมถวายท่านพระครูเจ้าอาวาสนะครับหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์ตามลำดับดังนี้นะครับครอบครัวจังยงเฮงเชียงใหม่เขาเชิญครับเรื่องมาทีหลังตัวนี้ขึ้นแล้วครับไปอยู่ข้างหลวงพ่อครับ1 ครอบครัวจังหยงเฮงเชียงใหม่ก็เชิญครับอาม่าครับเชิญก่อนครับนะครับพร้อมกับรับของที่ระลึกด้วยนะครับเอาพานนี้ไปไว้ทางโน้นเอาซองไว้ดีไหมไอ้นันจะได้เอาซองไว้รับของที่ระลึกก่อนคุณแม่ครับท่านสารวัตรมาช่วยไอ้นันด้วยท่านสารวัตรถ่ายรูปเลยกันช่วยไอ้นันเก็บของทั้งพุทธตัวคนมาขยมวัดสันติธรรมแห่งสักคนเนาะใครว่างมาช่วยไปอยู่ทางหลังไปอยู่ทางพุทธทหารไปทางโน้นเพื่อนนั่งตาใดคุณกองทิพย์บอกเลยนะเพราะว่าคุณแม่ยกลำบากครับอาม่าครับจังหยงเฮงนะครับเป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกาอุปถัมภ์ค้ำชูหลายวัดหลายวาโดยเฉพาะวัดสันติธรรมแห่งนี้นะครับได้สร้างกุฏิได้อะไรเป็นหลักไทยนะครับด้วยสนับสนุนทั้งการศึกษาการเผยแผ่การสาธารณูปการของพระสงฆ์หลายวัดหลายวานะครับช่วยทหารดูคุณแม่ต่อไปขอเรียนเชิญคุณแม่ส่วนห่องสมาจารต่อไปขอเรียนเชิญบริษัทนาสรูเชียงใหม่นาสรูเชียงใหม่ต้นเงินไว้ทีหลังเดี๋ยวสุดท้ายนาสรูเชิญครับทหารถ้าหากว่าของหนักช่วยเจ้าภาพด้วยเนาะค
นะครับนานาสรูกำลังน้อมถวายนะครับโอ้ต้นเงินสวยมากสวยจนไม่อยากแกะคุณรัชนีวาวเชิญครับคุณรัชนีก็อุบาสิกาท่านหนึ่งไปอุปถัมภ์ค้ำชูหลายวัดหลายวานะครับพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่ท่านอุปถัมภ์อยู่ก็ถึงแก่มรณภาพไปแล้ววัดบางกว้างครับทหารต้องดูเนอร์สถาบันคนใดครับขอเรียนเชิญคุณเพนนีอัคคชิโนเรศและคณะเชิญครับคุณเพนนีอัคคชิโนเรศและคณะนี่ก็โอ้อุบาสิกาพยุงคุณแม่ถือด้วยนะครับท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายไปตามลำดับนะครับถ้าผมอ่านไวก็จะสับสนแล้วก็ไม่สะดวกในการถวายต้องใจเย็นๆในการบำเพ็ญบุญจะได้ดีเพราะมีใจเย็นร้อนกายไม่เป็นไรร้อนใจนี่สำคัญต่อไปขอเรียนเชิญคุณแม่ต้อยนะครับคุณฉันทนาจารุจินดาครับคุณแม่ไม่ได้มาคุณพี่ตัวแทนเนาะเชิญครับคุณฉันทนาจารุจินดานี่ก็มหาอุบาสิกาเลยนะครับหลายวัดหลายวาสอบนักธรรมเลี้ยงพระสงฆ์เป็นร้อย2 4 500นี่ท่านถวาย4 วัน 4 คืนคุณแม่วัดไหนมีงานพอท่านรู้แล้วก็ยกลงทานไปเลยนะครับเดี๋ยววันสั้นๆแม่ต้อยเป็นที่รู้จักกันต่อไปขอเรียนเชิญคุณวรินดาโนคำผมอ่านถูกนะครับครับขอบคุณครับเพราะว่าใช้รอลึกคุณวรินาโนคำนะครับเมื่อคืนก็มาเป็นเจ้าภาพเทศก็เรียนเชิญคุณสายสินพันยเศรษฐกุลครับรับของที่ระลึกด้วยครับผมก็เรียนเชิญคุณรัชวรรณสุรวิชัยบ้านช้างเผือกแก๊สครับครับเก็บไปก่อนครับก็เรียนเชิญคุณวรภพคุณทิติพรทาวงศ์แม่ลูกนนท์มาด้วยเนาะเอาเข้าไปเลยเปิดพายุต่อไปเขาเรียนเชิญคุณอรวรรณคุณประยุทธ์จูทะพุทธิและคณะเขาเรียนเชิญครับทางวัดมีสำคัญก็คือรูปพระอรหันต์เจ้าผู้มีลาภมากพระศิวรีลาภยิ่งยืนยงครับเป็นเจ้าชายเป็นเชื้อกษัตริย์เป็นเจ้าชายอยู่ในพระครรภ์มารดา7 ปี 7 เดือน 7 วันออกมาแล้วเดินได้พูดได้เป็นผู้มีลาภมากนะครับไปที่ไหนถ้าพระพุทธองค์มีพระสาวกติดตาม400-500พระศิวรีจะต้องได้รับมอบหมายจากพระองค์ติดตามไปด้วยไปแล้วไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนครับท่านไปบูชาดีๆไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนพอแล้วถ้ารวยๆก็อย่าลืมสันติธรรมนะต่อไปก็เรียนเชิญคุณพิชัย
คุณลัดดาคุณพรธิดาธีรวัฒน์คุณสะอิ่งคุณสุรินทร์เขาเรียนเชิญครับถ้าท่านใดอยากจะได้แขวนคอไม่แน่สันติธรรมจะมีไหมแต่เจดีย์หลวงมีแน่ไปหาหลวงปู่กันแล้วกัน หลวงปู่แจกทุกท่านไปหาพระศิวลีก็เรียนเชิญคุณพ่อเจริญคุณทองศรีอินทวงศ์พร้อมครอบครัวทุกท่านเป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกาวัดสันติธรรมให้ทั้งปริยัติแต่พระสงฆ์องค์เนรให้ธรรมศึกษาแก่ญาติโยมให้ปฏิบัตินะครับสอนจิตภาวนาเช้ามา7 นาฬิกาเนี่ยศรัทธาวัดสันติธรรมไหว้พระเช้าทุกวันอุบาสกอุบาสิกานะครับแล้วก็ถวายภัตตาหารทุกวันตอนเย็นก็มีผู้มานั่งเต็มโบสถ์ประมาณทุ่มเนาะครับต่อไปก็เรียนเชิญคุณเมียนเบียร์ผ่องคุณไพวันศรีพานะครับอันนี้ก็อุบาสกอุบาสิกาผู้อุปถัมภ์ค้ำชูหลายวัดหลายว่าโดยเฉพาะวัดสันติธรรมวัดไหนได้รู้ข่าวก็ไปตั้งโรงทานในนามแก๊งผีหลอกผมบอกว่าเปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยนชื่อแก๊งผีหลอกถวายโรงทานไม่มีคนเข้าไปโอ้กลับกลายเป็นว่าเกลี้ยงทุกวันก็เรียนเชิญคุณนิชกมลชูสว่างหน่วยงานจัดซื้อบริษัทการบินไทยสำนักงานใหญ่ก็เรียนเชิญครับน้องตั้งหลังได้ครับทั้ง3 ท่านยืนก็ได้ครับคุณแม่คุณแม่มาเช้านะครับก็เรียนเชิญคุณประมนตชมเชิญครับทหารช่วยยกให้คุณแม่ด้วยครับจะเห็นว่าแรงกายแรงใจแรงศรัทธาแรงปัญญาแรงบริวารของทุกท่านนะครับก็เรียนเชิญคณะศรัทธาสายกลางวัดสันติธรรมเชิญตัวแทนท่านหนึ่งสายกลางวัดสันติธรรมตัวแทนสายกลางวัดสันติธรรมใครเป็นสายกลางเนาะใครเป็นตัวแทนเนาะเชิญครับถ้ายังไม่มาจะต่อเลยนะครับพอมาแล้วนำโดยคุณเล็กนะครับที่พี่น้องมาร่วมกันสายกลางนี่หมายความถึงว่าท่านที่มาแล้วก็ปักที่ต้นเงินท่านละ5 บาท10 บาท20 บาท100 บาท1,000 บาทถือว่าเป็นสายกลางวัดสันติธรรมวันหลังต้องทำสายริมซ้ายริมขวาด้วยนะเพื่อจะได้อีกหลายต้น ครับอันนี้เป็นสายกฐินที่ได้รับไปถวายต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณพ่อสุชาติคุณแม่สุพรวาทกิจมาไหมครับที่ผมอ่านชื่อถ้ามีต้นเงินอยู่ด้านนอกท่านก็ยกมาด้วยนะครับคุณพ่อสุชาติคุณแม่สุพรวาทกิจคุณพรทิพย์ชุติมาคุณมลิวันคำพาคุณสุปราณีธนัสถาพงศ์
ท่านดร.วรรธนีชวพงศ์คุณโชคชัยคุณสุทธิดาลักขมนาท่านดร.สิทธินัทคุณนิตยาประพุทธนิสสารท่านดร.นิพนธ์รองศาสตราจารย์ชวีวันกินาวงศ์คุณพิทักษ์คุณศิวาพรกินาวงศ์คุณพ่อหลอยคุณแม่หนูคุณอรทัยดุลไทยสงฆ์ครับถ้ามีต้นเงินหรือว่ามีซองก็น้อมถวายในตอนนี้ได้เลยนะครับรับของที่ระลึกด้วยครับผมทหารหานมีแฮมก็เอามาช่วยยกไปตั้งไว้มีที่ตั้งก่อนนะนะครับรับของที่ระลึกไปด้วยนะครับรับของที่ระลึกไปด้วยครับท่านที่ขึ้นมานะครับมีผ้าบริวารกฐินแล้วก็ต้นเงินก็หยิบขึ้นมาเพื่อน้อมถวายท่ามกลางสงฆ์ยอดจตุปัจจัยในการทอดจุลกฐินในวันนี้จะเป็นทองคำเป็นทองจั่งโกคลุมยอดพระเจดีย์วัดสันติธรรมจันหล่อพระพุทธรูปทองคำประดิษฐานไว้ในองค์พระเจดีย์ท่านใดมีทองคำจะมาบริจาคอีกก็ได้นะครับสร้อยแหวนเงินทองที่เป็นทองคำของท่านอยู่กับตัวท่านก็ดีใจเฉพาะท่านกับญาติและขโมยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอามาถวายหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์แล้วเนี่ยทองคำท่านจะไปอยู่สูงสุดของวัดสันติธรรมคือยอดฉัตรทองคำและองค์พระพุทธรูปทองคำประดิษฐานไว้ในพระเจดีย์คนกราบคนไหว้ทั้งโลกวัดสันติธรรมรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุจาก5ประเทศและพระอรหันตธาตุและอัฐิของพระเกจิอาจารย์ทั้งหลายมากมายที่สุดนะครับมากราบมาไหว้ทุกวันก็เรียนเชิญคุณสำเนาคุณทิติมาเพ็ญสวัสดิ์คุณสาธรคุณสายหยุดสุขสิริคุณเกียรติชัยสงอินคุณบัวหลันอินอ้ายรองศาสตราจารย์สุภวรรณโสธิโยธินท่านรองศาสตราจารย์นงลักษณ์วิลาศเดชานนท์คุณลัดดาวันธรรมสุขท่านพันเอกไมตรียีสารพัฒน์ยี่สารพัฒน์คุณนิรันดร์คุณดรุณีสินธุชัยคุณนรวรรณโลหะวินิจกุลคุณนารีสุวรรณโพไข่ก็เรียนเชิญครับครับต้นเงินทั้งหมดมีท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพนะครับเมื่อกี้ก็ได้นำไปแห่เข้ามาจากประตูวัดนะครับเรียบร้อยด้วยความสนุกการทำบุญนั้นทำด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าทำบุญด้วยความโลภปรารถนาถวายต้นเงินวันนี้งวดหน้าขอข้าพเจ้าได้รางวัลที่1เป็นความโลภที่ให้ทานอย่าโกรธแล้วทำบุญช่วงนี้กฐินเข้ามาแจกซองมากก็อนุโมทนาสาธุแบ่งไปตามที่เรามีอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดว่ามาแจกอย่างปล้ำปเหลือนี่นะครับอย่าทำบุญด้วยความหลงนะครับทำบุญสิ่งที่พระสงฆ์ท่านใช้ได้ทำบุญด้วยความหลงอย่างที่ผมบอกบางครั้งทำบุญให้ลูกสาวก็เอากระโปรงมาถวายพระส้นสูงมาถวายพระคือทำบุญด้วยโมหะหรือความหลงนะครับทำด้วยความปีติยินดีผมเข้าใจผิดนึกว่าซองนั้นคือท่านเอามาถวายแล้วบันนัดกันก่อนหรอกนึกว่าเพิ่นถวายใบวนานั้นก็คือเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เรียนเชิญ
คุณแม่วันธนาอาโรราพร้อมบุตรคุณนันทกาคุณจิราพรกุรณาคุณเพนนีวัฒนตระกูลและครอบครัวท่านร้อยโทวิชัยคุณละไมพึ่งประดิษฐ์คุณสมศักดิ์สมิทธิเศษพร้อมญาติและมิตรสหายคุณบารมีอโศกพิทักษ์รัตนะนะครับคุณอัดสกุลตะนาคราบอาจารย์พิญจนาคุณราเชนศิลละประยะคุณวรวัตรคุณนิพานันตันตรานนท์พร้อมครอบครัวคุณนางบุญรัตน์นางสาวณนุชสิทธิพงศ์อดีตนางงามนางสาวไทยนะครับนางบุภาสุวรรณพฤกษ์นะครับเจ้าของโรงเรียนสิริเก่านะครับสิริมังคลานุสรณ์คุณวัญยวราศรีมนตรีสิหมนตรีขอเรียนเชิญครับเอาอย่างนี้เพื่อความรวดเร็วท่านประเคนรับประนมมือไหว้สวยๆไม่กราบ3 ครั้งนะครับประนมมือไหว้ไม่ต้องกราบแล้วต่อไปเนาะประนมมือไหว้แล้วก็รับของที่ระลึกนะครับแล้วก็ไหว้อีกครั้งหนึ่งตามเจตนานะครับต่อไปนี้คุณวรวัฒน์นี่ก็อุบาสกเชิดชูบูชาพระรัตนตรัยทุกวัดนะครับขอให้รู้ข่าวว่าเป็นบุญเป็นสายบุญนะครับคุณวรวัฒน์ตันตรานนท์ครับทยอยเข้ามานะครับที่ได้อ่านรายนามไปแล้วนะครับก็ยังมีท่านอีกหลายท่านมาเป็นอย่างครับถ้าห่วงวันนี้หลวงพ่อเลี้ยงข้าวตอนแหมครับทยอยเข้ามาใจเย็นๆไม่ต้องรีบโดยเฉพาะท่านผู้มีประสบการณ์ชีวิตสูงคือคนแก่นะครับค่อยเดินเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกคนแก่แล้วนะผู้มีประสบการณ์ชีวิตสูงโอ้เนี่ยถ้าบ่มีคนนี้นี่แห่โคตานบ่มีสีสันเนอะเสียงก่อดังฟ้อนก่องามแต่งตัวก็เหมาะครับเสื้อไหมแล้วหลวงพ่อได้ซิ้วซ่ายหนึ่งครับท่านคาถาตั้งใจกันเร็วถวายนอกนี่นะครับบุญญาธิการหลั่งไหลมาด้วยบารมีของหลวงปู่สิมหลวงปู่ทองอินหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมรัตน์วัดสันติธรรมให้ทุกอย่างดังที่ผมได้บอกว่ามาแล้วไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนะครับเชิญครับให้ใครช่วยคุณไปดูแลคุณแม่ด้วยใครว่าง
ครับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญกลุ่มทำนาบุญคุณสุมิตราปัญญานินล้านอ๋องทิพรสคุณเกษราพรไทยศรีวงศ์คุณพรพิษกวัฒนสกุลและคณะคุณสรุดามกรทัศน์คุณธนพันธ์คุณพิชามนสุดกังวานคุณเพนนีวัฒนตระกูลและครอบครัวท่านพันเอกหญิงสมบูรณ์เฉลิมแสนยากรคุณแม่ออกไปพอดีคุณท่านพลตรียุทธนาเฉลิมแสนยากรคุณนุ่งทิพย์ศรีนรงค์คุณพนมวันบุญเรืองคุณรัชนีชมชื่นอาม่ารสดีเบเกอรี่เอาต้นเงินให้เสร็จก่อนเนาะเอาต้นเงินเสร็จก่อนเนาะท่านเจ้าของต้นเงินสายกฐินนะครับผมขอทบทวนที่ยังไม่ได้เอาต้นเงินถวายนะครับครอบครัวจังย่งเฮงเดี๋ยวผมจะไล่ไปตามลำดับเนาะอันนี้คุณแม่ออกมาแล้วคุณรัชนีวาวไปเลยครับไปรับเอาไปเลยทุกท่านใจเย็นๆเนาะก็เดี๋ยวถึงได้ถวายทุกคนเลยตั้งจิตตั้งใจมาจากบ้านมาแต่ไกลตั้งจิตตั้งใจตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านใจเย็นๆเดี๋ยวหลวงพ่อเลี้ยงเขาตอนแหมบ่ต้องติกันละบ่ต้องยินทากันละอย่างบ้าจ้าเนี่ยโอ้หมูนี่จัดอย่าได้นะมันว่าโบราณเพิ่นว่าน่าคิดนะครับขี้เป็ดขี้ไก่ใช้เลี้ยงปลาขี้ช้างขี้ม้าใช้ทำปุ๋ยขี้คนหมามีขี้คนมีค่าหมายังลุยขี้คุยขี้นันทาขี้คุยขี้นินทาหมาไม่มองนะครับสายที่7คุณวลินดามาแล้วนะครับคุณแม่รัชวรรณสุรวิชัยนะครับช้างเผือกแก๊สมาแล้วนี่ก็ศรัทธาดูแลประทำคำชูหลายวัดหลายวาถูกก่อนถูกแล้วนะครับคุณหมอนุ้ยภาษาที่เราใช้กับโปรแกรมจิตประสาทนี่นะครับบอกในเรื่องของ mindset กรอบของจิตใจอย่างหนึ่งว่า people have on the resource to success ผู้คนนะครับผู้คนทุกคนมีทรัพยากรที่จะประสบความสำเร็จอยู่ในตัวเราด้วยแหละครับทีนี้ผมจะเริ่มตรงนี้ครับว่าถ้าอย่างนั้นเราปลุกพลังขึ้นมาก่อนด้วยท่าทางครับผมจะพูดถึงท่าทางของการที่เราจะดึงพลังขึ้นมาแน่นอนครับในหลักการของเอลเคลิงเป็นหลักการหนึ่งของ LP เอ็งเคลิงแปลว่าฝังสมอเรือผมก็ชวนเขา go yes
go yes ประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะรู้สึกคึกคักด้วยท่าทางของเราดีล่ะครับถ้าศาสนาพุทธเราเรียกว่ากายานุปัสสนาคือดูรู้สึกถึงการปรากฏกายของเราการขยับเนื้อขยับตัวพอรู้เนี่ยถ้าเราโฟกัสไปตรงไหนพลังจะอยู่ตรงนั้นผมก็เลยต้องอิงตำราทางตะวันตกนิดหนึ่งนะครับในตำราทางตะวันตกเราเรียกว่า power posing power posing นั้นคิดขึ้นโดยศาสตราจารย์เอมมี่คัดดี้ซึ่งท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดท่านใช้ท่าทางที่เรียกว่าสร้างพลังแบบนี้นะครับยืนสง่าเท้าใส่เอวนิดหนึ่งที่เรียกว่าจะให้เพิ่มพลังเข้ามาตรงนี้จะค่อยๆสร้างพลังขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วรวมทั้งรอยสายตาเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับสายตาที่มีประกายแสดงว่าชีวิตเรายังมีความหมายยังมีความหวังอยู่นะจากนั้นผมก็ให้ทุกคนส่งรอยยิ้มแล้วก็พร้อมทหารไปยิ้มกับบัดดี้ทุกคนก็สามารถทำได้ครับทีนี้ท่านผู้ฟังครับถ้าจะปลุกพลังแบบนั้นเนี่ยใน NLP เรามีครับเราต้องแทนที่จะถอนขยะอย่างวัชพืชอย่างเดียวนี่เราก็ต้องปลูกดอกไม้ในสวนหน้าบ้านของเราด้วยวิธีการปลูกดอกไม้นี้ครับท่านผู้ฟังครับเราเรียกว่าฝังอารมณ์บวกทั้ง5ในอารมณ์ทางบวกทั้ง5นี้เดี๋ยวเราจะดูในรายละเอียดนะครับท่านผู้ฟังครับใน NLP นั้นเราก็จะมีภาพให้เห็นว่าเวลาเรือนี่นะครับท่านผู้ฟังครับเรือลอยลำอยู่กลางทะเลแน่นอนถามว่านิ่งหรือไม่นิ่งแน่นอนครับไม่มีเรือลำไหนนิ่งเพราะต้องพบทั้งคลื่นที่โยกไปโยกมาเรือก็สั่นด้วยแรงคลื่นถ้ามีลมด้วยยิ่งลมแรงๆก็จะโยกไหวแน่นอนครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องเผชิญครับผมเป็นนักเดินเรือนะเพราะว่าคุณพ่อผมนี่ท่านทำงานเดินเรือครับขนสินค้าระหว่างอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชมากรุงเทพแล้วก็ขนสินค้ากลับไปกลับมานี่แหละครับผมเดินทางเรือผมรู้ว่ามันโครงเคลงบางคนเรียกว่าเมาเรือด้วยซ้ำไปฉะนั้นถ้าจะให้เรืออยู่นิ่งๆเวลาเราจอดลอยลำอยู่นะครับเช่นรับมะพร้าวที่เกาะสมุยสมัยนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีเมืองเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปหมดแล้วเราก็ต้องทอดสมอเรือครับการทอดสมอเรือภาษาอังกฤษเรียกว่า anchor แปลว่าสมอเรือ anchoring คือการทอดสมอเรือเหมือนกับที่เราฝังอารมณ์ให้มันอยู่นิ่งนะครับเพื่อเกิดความมั่นคงอยู่แล้วก็ต่อเนื่องของภาวะอารมณ์เราสร้างได้ด้วยการฝังอารมณ์ที่เรียกว่า go yes ทีนี้อารมณ์ทั้งบวกทั้ง5มีอะไรบ้างครับมีตั้งแต่เริ่มต้นตรงนี้เลยครับให้ทุกคนได้ฝังอารมณ์บวกเรียกว่าอารมณ์ของความสุขนี่มี3มิติครับท่านผู้ฟังครับที่เราเรียกว่าความสุขในเรื่องของสร้างอารมณ์ที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาในปัจจุบันอารมณ์ที่ยอดเยี่ยมก็คือเช่นนั่งสมาธิหัวเราะแจ่มใสสามารถร่าเริงได้ทันที ประมาณนี้นะครับท่านผู้ฟังครับเราปลูกเข้ามาจากข้างในได้2สิ่งที่เรียกว่าความสุขที่เรายอมรับอดีตของเราแล้วก็พอใจกับภาพโดยภาพรวมของเราเนี่ยนะครับเรียกว่า cognitive นี่แหละในเรื่องที่3คือชีวิตต้องมีไลฟ์เพอร์โพสมีจุดมุ่งหมายในชีวิตว่าเราเกิดมาทำอะไรแล้วก็เราจะได้ก้าวไปสู่ได้ดีทั้ง3อย่างนี้ประกอบกันก็จะเป็นเรื่องของความสุขทีนี้ในสิ่งที่2ล่ะถ้าเราจะฝังเข้าไปคือในเรื่องของความรักครับตั้งแต่ฉันรักตัวฉันเองฉันรักครอบครัวฉันรักผู้คนฉันรักโลกใบนี้รวมถึงสิ่งที่เราเรียกว่าความกล้าหาญเพราะมีสิ่งที่เป็นพรที่บอกว่าถ้าจะขอพร3อย่างพรแรกคือให้ฉันกล้าเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ฉันเปลี่ยนแปลงได้2ให้ฉันมีความสงบเพื่อที่จะอดทนต่อสิ่งที่ฉันเปลี่ยนแปลงไม่ได้3ให้ฉันมีสติปัญญาเพื่อที่จะแยกแยะระหว่าง2สิ่งนี้ท่านก็เลือกสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงได้กล้าที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เราก็ go yes ฝัง anchoring ความกล้าเข้าไป4เราก็จะป้องสายตาแบบนี้ครับท่านผู้ฟังครับเราทำเพื่อที่ว่าให้รู้จักการโฟกัสมีสมาธิในศาสนาพุทธของเราหรือมีใจจดจ่อถ้าในหลักของความ NLP เราเรียกว่าความมุ่งมั่นในเป้าหมายของเรามุ่งมั่นในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเราและเอาไปสร้างประโยชน์กับคนอื่นมุ่งมั่น go yes อย่างที่5สุดท้ายเอานิ้วชี้หัวเราเรียกว่าใฝ่รู้ที่ว่า curious นะใฝ่รู้คือมันมีความรู้มากมายที่เรายังจะต้องเรียนรู้เราไม่ได้รู้ไปทุกอย่างในชีวิตนี้เราก็ใฝ่รู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ถามว่าถ้าท่านเข้าไปในที่ไม่รู้ท่านจะทำอย่างไร
แน่นอนผมถามผู้เข้ารับการอบรมที่ว่านี่แหละครับถ้าเราเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมไม่ได้ท่านจะทำอย่างไรเขาบอกว่าเปลี่ยนตัวเองสิครับผมก็เลยทุกคนฉลองกันโอ้ yes พร้อมทั้งดึงเสียภาพของตัวเราขึ้นมาท่านผู้ฟังครับนี่คือการฝังอารมณ์บวกครับทีนี้สิ่งที่เราฝังอารมณ์บวกไปนี้นะครับใน NLP เรียกว่า Peak State Peak State คือเรียกว่าภาวะที่เราคึกคักสูงสุดผมเป็นวิทยากรด้านการสร้างแรงบันดาลใจเวลาบรรยายเนี่ยผมต้อง go yes go yes go yes เพื่อให้คึกคักเป็นมีอยู่ในภาวะอารมณ์สูงสุดคือ Peak State จากนั้นผมก็ให้ทุกคนด้วยถามคำถามว่าใครอยากมีความสุขยกมือทุกคนก็อยากมีความสุขใครอยากประสบความสำเร็จยกมือทุกคนก็อยากประสบความสำเร็จใครอยากร่ำรวยยกมือผมก็เชียร์บางคนก็ยก2 มือเลยนะครับจะได้รวยมากขึ้นเสร็จแล้วผมให้เขาเลือกคน5 คนที่จะเดินไปอวยพรพอเขาเลือกได้แล้วเราก็ต้องมีสิ่งที่เราให้กับคนอื่นสิ่งนั้นในตัวเราจะเพิ่มมากขึ้นแต่เราต้องมีวิธีการให้ครับสิ่งที่เราให้สำคัญแต่ยังไม่เท่าวิธีการให้ต้องเข้าไปด้วยท่าของความเป็นมิตรสบตายิ้มแล้วก็ขอให้คุณมีความสุขขอให้คุณประสบความสำเร็จขอให้ร่ำรวยแล้วก็แต่ฝ่ายรับก็ต้องรับด้วยนะถ้าทำมันเฉยๆนะฉันไม่รับไม่รู้ไม่ชี้ต้องรับว่าใช่ดีอะไรทำนองนี้เสร็จแล้วก็ทุกคน2 คนก็ไฮไฟว์กัน go yes go yes นี่แหละครับท่านผู้ฟังครับปลูกพลังมาจากข้างในด้วยการปลูกดอกไม้ในสวนก่อนครับทีนี้ผมก็จะถามว่าถ้าอย่างนั้นเรายังมีสิ่งที่ค้างอยู่ข้างในที่อยู่ในใจเรานี่ล่ะสิ่งที่ค้างอยู่ข้างในนี่ยังมีนะครับท่านผู้ฟังครับถ้าเรายังสลายหรือปล่อยวางหรือให้อภัยอดีตของเราไม่ได้นี่นะครับเราก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรมาฉุดข้อเท้าเราหรือห่วงโซ่ที่ทวงเท้าเราเวลาจะเดินไปข้างหน้าทั้งที่เรามีเป้าหมายแล้วมันยังเดินได้ยากเราก็ต้องมีการสลายอารมณ์ลบครับในการสลายอารมณ์ลบนี่ผมก็จะใช้วิธี collapse anchoring ผมก็จะเล่าคร่าวๆนะครับเพราะกระบวนการนี้ก็จะยาวหน่อยก็เรียกว่าให้ท่านฉายภาพยนตร์ที่เรียกว่าอารมณ์ลบที่มันฉุดขาท่านให้เดินไปข้างหน้าได้ยากมาแล้วสร้างเป็น5 ฉากแล้วสร้างจังหวะพีคสเตจแล้วก็ค่อยๆจะมีขั้นตอนของการที่สลายก่อนที่จะถึงพีคสเตจในของอารมณ์ลบแล้วก็ฉายภาพยนตร์อารมณ์ดีแล้วก็แองเกอร์ดิ้งขึ้นมาสลายอารมณ์ลบซะก่อนแล้วก็อารมณ์บวกค้างไว้แล้วจากนั้นผมก็ทำเรียกว่าฟิวเจอร์แพ็กว่าถ้าเจอเหตุการณ์นั้นอีกหลังจากเราสลายอารมณ์ลบโดยคอลแลบแองเกอร์ดิ้งไปแล้วท่านจะรับกับเหตุการณ์นั้นด้วยอารมณ์ที่มั่นคงได้ไหมแน่นอนว่าทุกคนทำได้ผมก็ถามคู่คารพอบรมในนั้นแหละครับท่านผู้ฟังครับว่าใครมีความรู้สึกดีขึ้นมีคนยกมือใครอยากจะแชร์มีคนออกมาแชร์ครับเขาบอกว่าเขาเหมือนปล่อยวางโล่งไปอย่างนี้ครับผมคนสอนผมก็ดีใจครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ฟังครับทีนี้เราจะถึงสิ่งที่เรียกว่าจากนั้นถ้าเราจะเอาชนะสิ่งกีดขวางนี่นะครับผมจะมีวิธีการอยู่6 ข้อเหมือนกันเอาชนะสิ่งขัดขวางความสำเร็จของเราก็คือ1สลายอารมณ์ลบที่เราพูดถึงไปแล้ว2รดน้ำอารมณ์ปลูกและรดน้ำอารมณ์บวกที่ผมพูดถึงไปแล้วว่าเราฝังอารมณ์บวกทั้ง5 3ขยายความนับถือตัวเองเดี๋ยวผมจะมีเอกสารมีอะไรก็ค้นหาไอ้คุณค่าที่เป็นบุคของเขานะครับ4ปลูกฝังคุณค่าและความเชื่อแห่งความสำเร็จเดี๋ยวเราจะมีวิธีที่เรียกว่า WEST นะครับสำนึกรู้คุณ gratitude สิ่งนั้นจะเพิ่มมากขึ้น6คิดชนะกับชนะหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Ding Win Win นะครับท่านผู้ฟังครับเราก็มีสอนเรียกว่าก้าวหน้าทันสมัยหน่อยก็มีศัพท์เทคนิคอะไรขึ้นไปนิดหน่อยทีนี้เรามาดูวิธีการแรกครับผมก็ได้บอกให้เขาฟังว่าปกติแล้วท่านผู้ฟังครับเราจะถูกโปรแกรมมาไม่ว่าผมในฐานะวิทยากรเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในนั้นรวมทั้งท่านที่อยู่ในนี้รวมถึงพวกเราทุกคนเรามาอยู่แบบนี้เพราะเราถูกโปรแกรมมา
โปรแกรมนั้นเริ่มตั้งแต่อยู่ในท้องฟังพ่อแม่ร่ำรวยหน่อยมีความรู้หน่อยก็ฟังเพลงโมซาร์ทเอฟเฟกต์หรือแต่เราไม่ได้มีพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบไปทุกคนฉะนั้นบางทีเราก็ได้รับคำพูดที่เป็นบวกคำพูดที่เป็นลบทำให้เราถดถอยความนับถือตัวเองหดหายไปก็มีครับแต่เราต้องยอมรับว่าพ่อแม่ของเราทำดีที่สุดแล้วในตอนนั้นเท่าที่ความรู้ที่ท่านมีด้วยการคอลแลบแองเกิลลิงนี่แหละครับสลายอารมณ์ลบทีนี้จากนี้เป็นต้นไปเอาละครับเราต้องใช้วิธีโปรแกรมตัวเองในวิธีการโปรแกรมตัวเองผมก็จะสอนเขา3อย่างครับคือ1เรียกว่าพูดกับตัวเองที่เรียกว่า affirmation 2เคลื่อนไหวร่างกาย physiology หรือใน NLP เราเรียกว่า kinesthetic และการจินตนาการที่เรียกว่า visualization ทั้ง3วิธีนี้มีพลังมากๆครับแล้วผมก็สอนเลยครับเพิ่มความนับถือตัวเองคุณต้องหัดโปรแกรมตัวเองด้วยการ affirmation พูดยืนยันกับตัวเองนี่แหละครับคำพูดของเราผมย้ำทุกครั้งว่าคำพูดที่ผมสอนคำพูดที่ผมแนะนำไม่สำคัญเท่ากับคำพูดของพวกเราเองหมายถึงผู้เข้ารับการอบรมเขาจะต้องหาคำพูดของเขาเองผมก็เลยบอกว่านี่เป็นแค่ตัวอย่างนะเดี๋ยวเราหาคำพูดของเขาเองเช่นเวลาเราจะ positive talk self talk คือพูดตัวเองกับตัวเองดีๆนี่บางคนนี่ดูถูกตัวเองนะครับพูดกับตัวเองดีๆไม่เป็นเราต้องฝึกครับต้องหัดแล้วต่อไปนี้ผมก็ยกตัวอย่างว่าจะพูดว่าฉันเป็นอัจฉริยะฉันประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาของฉันบางคนก็ยังเขินมากครับพูดไปโอ้โหไม่เคยพูดคำนี้มาเลยในชีวิตผมพูดแบบนี้ทุกวันหน้ากระจกผมก็รู้สึกมั่นใจในตัวเองและผมก็คิดว่าผมเป็นอัจฉริยะถึงยังไม่ได้เป็นตอนนั้นผมก็ต้องพยายามหาความรู้หาสิ่งเพิ่มเติมฝึกปฏิบัติตัวเพื่อให้เป็นแบบนั้นแหละครับท่านผู้ฟังครับ2ผมก็จะพูดว่าฉันเชื่อมั่นฉันมีพลังฉันทำได้ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้จะสร้างพลังอย่างมากแล้วจากนั้นเรียกชื่อตัวเองผมก็บอกว่าสุนัยเธอเป็นคนยอดเยี่ยมสุนัยเธอเป็นคนมีศักยภาพให้ทุกคนพูดพร้อมกันทุกคนก็จะเผลอนะครับมาเรียกเอาชื่อวิทยากรผมบอกว่าไม่ต้องครับชื่อของผมเอ่ยทุกวันอยู่แล้วตอนอยู่บ้านผมทำแบบนี้ทุกวันฉะนั้นทุกคนจะต้องพูดชื่อเองผมนายเอผมนายกผมนายอะไรกันอะไรเชื่อมั่นตัวเองว่าฉันสุดยอดฉันยอดเยี่ยมฉันมีศักยภาพฉันพัฒนาได้เสร็จแล้วก็มีการเฉลิมฉลองด้วยโก้ yes ฝังสิ่งดีๆเข้าไปรวมทั้งการเฉลิมฉลองโอ้ yes นี่แหละครับท่านผู้ฟังครับเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมทีนี้ผมก็จะเข้าไปสู่จุดหนึ่งครับที่เรียกว่าแวสการฝังสิ่งดีๆด้วยอายตนะภายในของเราเพื่อให้ปรากฏกับภายนอกมาสัมผัสกันนี่เป็นแนวของศาสนาพุทธแต่ NLP เขาก็สอนแบบนี้เหมือนกันครับเราจะเริ่มตรงที่ตานี่นะครับท่านผู้ฟังครับตาเห็นเนี่ยเพราะว่าน้ำหนักของสายตานี่ในการรับประสาทสัมผัสทั้งหมดที่เรามีทั้ง5เนี่ยนะครับสายตาสำคัญสุด 80% ครับน้ำหนักถึงขนาดนั้นผมก็จะผู้เข้ารับการอบรมยกมือเป็นเลข8แล้วหมุนเป็นเลข8แบบนี้ครับฉันสุนัยเธอยอดเยี่ยมสุนัยเธอมีความสามารถของเขาก็พูดนายเอฉันเป็นคนยอดเยี่ยมฉันมีความสามารถฉันพัฒนาได้ก็พูดไปเรื่อยๆแบบนี้จนรู้สึกว่ามันฝังเข้าไปทางสายตาทั้งตาเนี่ยนะครับแล้วเสียงที่ได้ยินทีนี้ใน NLP ของเราจะพูดแค่เราจะโปรแกรมเข้าไปผ่านอายตนะแค่3อย่างต่อไปก็เป็นเรื่องของการฟังครับให้ทุกคนจับใบหูแล้วดึงออกแล้วก็ดึงลงล่างแล้วก็พูดยืนยันคำเดิม affirmation นี่แหละว่าสุนัยเขาก็นายเอฉันเป็นคนยอดเยี่ยมฉันพัฒนาได้ฉันมีศักยภาพฉันมุ่งสู่ความดีจากนั้นก็จะให้เขาkinesthetic คือเคลื่อนไหวร่างกายนะครับทุกคนยกข้อศอกขวากับเข่าซ้ายมาชนกันแบบนี้แหละครับเหมือนกับเต้นแอโรบิกอะชุดไรฉันยอดเยี่ยมฉันมีความสุดยอดฉันพัฒนาได้ฉันเป็นคนดีได้อะไรทำนองนี้ครับท่านผู้ฟังครับร่างกายนี่เป็นสิ่งสำคัญพอร่างกายจะไม่มีวันลืมจากประสบการณ์ที่ร่างกายพบเหมือนกับการว่ายน้ำนี่แหละครับเวลาเราหัดว่ายน้ำเป็นแล้วไม่ว่ายน้ำไปหลายปีพอกระโดดน้ำเราก็ยังพอว่ายได้นะครับเพราะร่างกายจะไม่มีวันลืมจากนั้นผมก็จะฝึกในเรื่องของตัว S ก็คือ spiritual จิตวิญญาณผมก็ขึ้นรูปของนักเทนนิสคนหนึ่งครับนาดาวนั่นเองนาดาวเขาก็จะทำท่าแบบนี้ครับท่านผู้ฟังครับทำท่าผมก็บอกผู้เข้ารับการอบรมว่าฝึกกายต้องเคลื่อนไหวฝึกใจต้องอยู่นิ่ง
แล้วคราวนี้พูดในใจนะสุนัยเขาก็นายเอเธอเป็นคนยอดเยี่ยมสุนัยเธอเป็นคนมีศักยภาพสุนัยเธอพัฒนาได้สุนัยเธอเป็นคนดีได้อะไรทำนองนี้ครับค่อยๆฝังเตรงเข้าไปหลังจากครบทั้ง4อย่างแล้วก็มีการเฉลิมฉลองอีกเลยโอ้ yes พร้อมทั้งไฮไฟเฉลิมฉลองกับเพื่อนหรือไฮเทนไปเลยกระโดดไฮเทนทุกคนก็คือคักแบบนี้แหละครับท่านผู้ฟังครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงการชนะใจตัวเองนะครับแต่มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมเราก็ต้องหัดชนะใจคนอื่นด้วยเพื่อจะเข้าสังคมได้เพราะโครงการนี้วัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายคือให้คุณเตรียมตัวความพร้อมเพื่อที่จะเข้าสู่สังคมอย่างสง่าฉะนั้นเราต้องศึกษาวิธีการที่จะเข้าใจผู้อื่นวิธีการผมก็จะให้เขาดูรูปแบบนี้นะครับรูปบ้านนี่นะครับแล้วเราก็ใช้หลักการของ NLP ว่าประสาทสัมผัสน้ำหนักของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะบางคนถนัดเห็นบางคนถนัดเรื่องได้ยินเสียงบางคนถนัดเรื่องความรู้สึกแล้วผมก็จะถามว่าภาพนี้นะครับใครเห็นยังไงได้ยินอะไรหรือรู้สึกยังไงให้บอกมาผมก็สัมภาษณ์ไปหลายคนครับเพื่อเป็นตัวอย่างบางคนบอกโอ้โหภาพบ้านนี่โปร่งใสสีสันสดสวยบางคนเหมือนกับมีลมเสียงลมพัดเข้าสะดวกโกรกเลยนะบางคนรู้สึกอบอุ่นเข้าไปแล้วสงบนี่คือลักษณะของตาเห็นน้ำหนักไม่เท่ากันบางคนถนัดสิ่งนี้นะแต่ก็ยังมีสิ่งอื่นผสมอยู่ด้วยบางคนก็ถนัดได้ยินเสียงบางคนถนัดของความรู้สึกทีนี้เมื่อทุกคนเข้าใจแล้วว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันขั้นตอนต่อไปครับเขาก็ต้องหัดคิดแบบติ้งวินเราก็มีภาษาอังกฤษนิดหน่อยผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับมีหลายคนส่วนใหญ่ก็อ่านออกเขียนได้แม้กระทั่งบางคนที่ผมสำรวจดูเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษเวลาผมให้บันทึกอะไรเนี่ยนะครับผมก็เขียนภาษาอังกฤษได้เหรอใช่เขาบอกเขารู้พอรู้ภาษาอังกฤษอยู่บ้างผมก็บอกว่าสุดยอดจริงๆแต่มีหลายคนในนั้นครับอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เวลาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แล้วผมมีเอกสารให้ทำด้วยจะทำยังไงวิธีการก็คือเขาจะมีพี่เลี้ยงในนั้นนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องขังด้วยกันรวมทั้งทีมวิทยากรของผมนะครับก็ไปช่วยนั่งเขียนไปอ่านคำถามแล้วให้เขาพูดคำพูดออกมาแล้วก็คนที่เขียนได้ก็ช่วยจดให้นี่เป็นเรื่องของน้ำใจครับท่านผู้ฟังครับในนี้ทีนี้ผมก็จะพูดเขาเรื่องติ้งวินคิดแบบชนะกับชนะถ้าคุณเอาชนะอย่างเดียวคนอื่นแพ้หมดก็ไม่มีใครอยากคบกับคุณแล้วคุณแม้กระทั่งอยากชนะจนเอาเปรียบคนอื่นหรือแม้กระทั่งทำร้ายคนอื่นได้ถ้าคุณแพ้อย่างเดียวคุณให้คนอื่นชนะหมดคุณก็ไม่มีตัวตนอยู่ในโลกนี้ถ้าคุณแพ้กับแพ้ในคุณก็ยิ่งแย่ใหญ่คุณต้องเอาแบบผมก็ชนะคุณก็ชนะผมก็เลยถามเขาเรื่องหนึ่งผมเป็นคนชอบดูหนังครับผมก็ให้เขาดูหนังให้เขาดูชื่อหนังเรื่องนี้ครับ The Bucket List The Bucket List นี้เป็นหนังที่เรียกว่ายอดเยี่ยมคือเป็นคน2 คนเป็นคนป่วยมะเร็งเหลือที่จะอยู่ได้แค่6 เดือนบังเอิญต้องไปนอนในห้องเดียวกันคนหนึ่งผิวขาวเป็นเจ้าของโรงพยาบาลพอออกกฎว่าห้องพิเศษโรงพยาบาลนี้จะต้องนอน2 คนอีกคนหนึ่งเป็นชายผิวดำแต่ว่ามีความฝันไว้เยอะอยากจะเป็นนักปรัชญาแต่ก็เป็นไม่ได้เพราะระหว่างเรียนปริญญาตรีก็ภรรยาท้องซะก่อนก็เลยก็ต้องออกมาเลี้ยงลูกช่วยกันตั้งอู่ซ่อมรถเขาก็มีความฝันเขียนอยากไปโน่นไปนี่ทำนี่ก่อนตาย6 เดือนเขียนแล้วทำไม่ได้ก็ขยำทิ้งตะกร้าบักเก็ตก็ไปว่าถังตะกร้าคนผิวขาวนี่ก็สงสัยมันเป็นอะไรหน้าที่เขียนแล้วทิ้งนะมาอ่านดูอยากไปดิ่งพระสุธาอยากขับรถแข่งอยากเดินทางรอบโลกเขาก็ถามว่าเอาไหมครับผมมีเงินแต่ผมไม่มีรายการที่จะทำในชีวิต6 เดือนนี้คุณมีรายการความฝันในชีวิตแต่คุณไม่มีเงินเอา2 อย่างมาบวกกันเอาไหมครับมีหรือจะไม่เอาถูก2 คนก็เลยได้มีโอกาสที่จะไปซิ่งรถขับรถแข่งดิ่งพระสุธาเดินทางรอบโลกแม้กระทั่งกรุงเทพยังมาเลยมีอยู่ที่หนึ่งครับคือที่อียิปต์กรุงไคโรมหาพีระมิดกิซ่า2 คนไปนั่งชมแล้วในตำนานของอียิปต์มีเรื่องเล่าอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังครับว่าคนที่ตายแล้ว
จิตวิญญาณจะไปปรากฏที่ประตูสวรรค์พอถึงสวรรค์นายทวารจะกั้นไว้ก่อนไม่ให้เข้าและถามคำถาม2 ข้อถ้าตอบได้ทั้ง2 ข้อก็จะให้เข้าสู่สวรรค์นายประตูถามคำถามแรกว่าในระหว่างที่มีชีวิตใครมีความสุขบ้างยกมือผมก็จะให้ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยยกมือนะครับทุกคนก็ยกมือผมก็บอกคุณก้าวเข้าสู่ประตูสวรรค์ไปได้แล้วขาข้างหนึ่งนะเหลือข้างหนึ่งคำถามที่2ในระหว่างที่มีชีวิตคุณทำให้คนอื่นมีความสุขหรือไม่ใครเคยทำให้คนอื่นมีความสุขบ้างระหว่างมีชีวิตนี้ยกมือทุกคนก็จะยกมือครับผมก็เชียร์เขาว่าคุณทำดี2 ข้อแล้วคุณมีโอกาสขึ้นสู่สวรรค์แต่ถ้าผมถามว่าจะให้ไปสวรรค์ตอนที่จะไปไหมทุกคนก็แล้วจะไปดีหรือเปล่าทุกคนก็บอกไม่เอาครับผมก็บอกว่าใช่มันสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนคนที่อยากไปสวรรค์แทบใจจะขาดแต่ยังไม่อยากไปตอนนี้ครับรอได้นี่แหละครับท่านผู้ฟังครับก็เลยถามคำถามต่อมาเขาว่าเอาล่ะถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้กับชาติหน้าอันไหนมาก่อนทุกคนก็งงใหญ่อันไหนมาก่อนมันไม่แน่ครับชีวิตมรณังนุสตินี่ดีที่สุดครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ฟังครับปีนี้ผมก็จะมีเอกสารให้เขานะครับในเรื่องของติ้งวินวินนี่แหละครับให้เขาเอามากาเนี่ยนะครับทุกคนเมื่อได้รับการปรับใจแบบนี้คนอื่นก็ชนะได้เราก็ชนะได้ทุกคนชนะไปด้วยกันเขาก็ลากกราฟขึ้นไปนะครับไปปรากฏอยู่ที่ว่าชนะกับชนะนี่คือผมว่าใจเขาปรับขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วครับท่านผู้ฟังครับทีนี้ผมก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะเอาชนะแล้วคนอื่นแพ้ล่ะเราก็มีโอกาสทำร้ายคนอื่นได้นะเขาต้องยกตัวอย่างหนังเรื่องนี้เลยนะครับที่เรียกว่า Anger Management ชายหนุ่มผู้มีนิสัยขี้โกรธดูข้างนอกสงบเสงี่ยมแต่ใครมาทำบ้าจี้ให้ขี้โกรธแกก็โกรธเลยครับทำร้ายทั้งแอร์โฮสเตสทั้งพนักงานอะไรหลายอย่างก็เลยศาลในสหรัฐอเมริกาเขาก็จะมีการลงโทษ2 แบบ1คุณจะเข้าคุกหรือ2คุณจะไปหาแพทย์ที่ทางศาลกำหนดไว้ให้เนี่ยเพื่อรับการบำบัดแน่นอนส่วนใหญ่ก็จะไปรับการบำบัดกันทั้งนั้นแหละครับใครจะอยากเข้าคุกล่ะในหนังเรื่องนี้จะสอนให้รู้จักวิธีไม่ใช่คุณจะชนะและคนอื่นแพ้อย่างเดียวคุณต้องชนะกับชนะครับถ้าท่านผู้ฟังชอบหาดูได้ครับทีนี้ถ้าคุณแพ้คนอื่นชนะล่ะผมก็แนะนำว่าหนังเรื่องนี้ดีครับเพราะในเรือนจำนี่เขาจะมีดูหนังทุกวันหยุดนะครับเขาจะเป็นหนังที่พวกสร้างแรงบันดาลใจสร้างให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นหนังเรื่องนี้ Yes Man แหมเข้ากับเหมือนแองเกอริงเลยคือชายที่พูดว่า yes ได้คือชายคนนี้นี่ถูกผู้หญิงอกหักพระเอกของเราจิมแคร์รีเนี่ยนะพออกหักแกก็เลยฉันแพ้คนอื่นชนะหมดรวมทั้งแฟนอดีตแฟนฉันด้วยเขาก็ไม่อยากคบหาผู้หญิงไม่อยากไปเจอเพื่อนไม่อยากอะไรนอนสมอยู่ที่บ้านจนเพื่อนเห็นก็ต้องมาปลอบใจครับแล้วให้เข้าไปสัมมนางานหนึ่งซึ่งมีกูรูใครวิทยากรเนี่ยแหละครับแบบนี้แหละครับก็ชวนเขาgo yes จนกระทั่งเขาเปิดโอกาสที่จะรับสิ่งดีๆพร้อมคำเจอนางเอกนี่เรื่องของหนังแต่ก็สะท้อนชีวิตเราได้เพราะทุกอย่างคือกระจกสะท้อนชีวิตเราครับท่านผู้ฟังครับเมื่อทุกคนคิดแบบชนะกับชนะได้แล้วนะครับคิดแบบชนะเมื่อทุกคนคิดแบบชนะกับชนะได้ครับเราก็จะไปดูหนังอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกว่า Employee of the Month อันนี้แข่งกันเรียกว่าจะเอาชนะและคนอื่นแพ้คือแม้กระทั่งโกงก็ยังมีนะครับคือลูกจ้างที่เป็นแคชเชียร์คิดเงินในร้านสหรัฐอเมริกานะครับก็ลองหาดูได้ครับทั้ง2อย่างนี้ฉะนั้นคิดแบบชนะกับชนะก็เหมือนรูปนี้นะครับลา2ตัวเนี่ยถูกผูกเชือกไว้ตึงแล้วก็ไปหากองฟางไม่ได้พอไปหากองฟางไม่ได้ต่างคนต่างดึงกันต่างคนก็ไม่ได้กินแต่ถ้าผลัดกันไปกินกองนี้ก่อนแล้วก็ย้ายมากองนี้ทั้ง2ตัวก็จะได้กินครับนี่คือการคิดแบบชนะกับชนะครับท่านผู้ฟังครับทีนี้เมื่อเราจะเข้าสู่สังคมเราชนะกับชนะเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมแล้วเราจ้องจะปฏิบัติต่อผู้อื่นผมก็จะมีคำถามว่าเวลาเราสื่อสารนี่นะครับท่านผู้ฟังครับเราใช้ทั้งคำพูด
ใช้ทั้งเสียงน้ำเสียงใช้ทั้งกิริยาท่าทางผมก็ถามว่าเวลาเราสื่อสารกันนี่อย่างไหนสำคัญที่สุดทุกส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าอ๋อคำพูดน่ะผมก็เลยยกตัวอย่างว่าถ้าผมพูดว่าผมรักคุณรักไหมครับทุกคนเราบอกไม่แน่ใจรักก็บอกผมรักคุณดูแล้วมันอาจจะรักขึ้นมาก็ได้ทีนี้ผมก็เลยต้องอธิบายว่าคำพูดจริงๆงานวิจัยบอกว่ามีน้ำหนักแค่ 7%ผมรักคุณนะแต่ถ้าคุณภาพของเสียงดังเบาอ่อนหวานผมรักคุณมันมีน้ำหนักอีก 38%ยิ่งภาษากายผมรักคุณให้ดีคุกเข่าเลยนี่นะครับน้ำหนักถึง 55% นี่แหละครับถ้าเราเข้าใจแบบนี้การสื่อสารกับคนอื่นจะเป็นไปด้วยความง่ายขึ้นทีนี้ผมมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าทุกคนจะต้องมาจัดการในเรื่องของการสื่อสารด้วยภาษากายกับคนอื่นใน NLP เราเรียกว่าแรปพอครับท่านผู้ฟังครับแรปพอทีนี้ถ้าเป็นคำพูดล่ะเป็นคำพูดเราเรียกว่าพาราเฟสคือพูดย้ำคำว่าเราสนใจนะครับทุกคนก็อยากให้คนอื่นก็สนใจเราก็พูดย้ำคำว่าฉันไปเที่ยวเกาะสมุยมานะอ๋อเกาะสมุยเหรอมีอะไรที่คุณชอบล่ะอะไรทำนั้นเขาเรียกว่าพาราเฟสคือย้ำคำว่าเราสนใจทีนี้นอกจากนั้นในเรื่องภาษากายเราเรียกว่าแรปพอคือถอดแบบเพื่อความสัมพันธ์ที่มันเลิศคือหมายว่าถอดแบบของคนที่เราสื่อสารด้วยในนี้เขาจะมีแมทชิ่งกับมิเรอริงทีนี้วิทยากรท่านอื่นที่ไปร่วมกับผมบอกว่าคุณแปลเป็นไทยมาหน่อยนะเพราะว่าผู้ฟังนี่เดี๋ยวฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องใช่ผมก็เลยต้องแปลเป็นไทยว่าเหมือนกับเราถอดแบบทำท่าทางให้เหมือนเขานี่นะครับเช่นเขาถ้าแมทชิ่งคือทำท่าแบบเหมือนกันเลยเปี้ยเนี่ยเขายกมือขวาเราก็ยกมือขวาแต่ถ้าเหมือนมิเรอริงคือดูกระจกถ้าเขายกมือขวาเรายกมือซ้ายมันส่องกระจกถือให้ทุกคนได้ทดลองทำกันนะครับมีคนนำและมีคนทำตามผมถ้าถามว่าวิธีไหนที่คุณรู้สึกว่าถนัดที่สุดส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบมองกระจกหรือมิเรอริงหลังจากถอดแบบได้แล้วผมก็ยังทำจริงเพื่อความสร้างความสัมพันธ์ท่านผู้ฟังครับทุกอย่างสามารถพัฒนาได้เพื่อชนะใจตัวเองและชนะใจผู้อื่นครับฟังครับทีนี้มาเรื่องของการแบ่งปันผมก็ถามว่าจริงๆแล้วเวลาเราสื่อสารหรือมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเนี่ยเราจะปฏิบัติตัวผู้คนเหมือนที่เราต้องการอยากปฏิบัติต่อคนนั้นหรือจะปฏิบัติแบบที่เขาต้องการให้เราปฏิบัติกับเขาส่วนใหญ่ก็จะยกคำบอกว่าคำถามแรกเนี่ยคำบอกแรกก็ถูกผมก็บอกว่าเอาใหม่นะค่อยๆกลับกันใจเขาใจเราอยากให้คนอื่นปฏิบัติต่อเราในแบบที่เราอยากได้เช่นเราต้องการได้รับการปลอบใจละตอนเนี้ยเราก็ถ้ามีคนปลอบใจเราก็จะชื่นใจแบบเดียวกันนี้ผมก็ยกตัวอย่างภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งครับที่เรียกว่าห่วงโซ่ของการให้นี่มันจะสร้างห่วงโซ่ได้ครับท่านผู้ฟังครับสร้างห่วงโซ่ในหนังเรื่องนี้ยอดเยี่ยมมากที่ชื่อว่า Pay It Forwardจ่ายล่วงหน้าผมเอาเรื่องนี้ไปสอนเลยในหนังเรื่องนี้คือเควินในพระเอกของเราเนี่ยนะครับเป็นครูบ้านนอกก็ย้ายมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งวันแรกที่เขาสอนเขาก็ขึ้นกระดานว่าให้นักเรียนทุกคนคิดหากิจกรรมที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้แล้วให้กิจกรรมนั้นปฏิบัติได้จริงโอ้ทุกคนก็คิดกันใหญ่จะทำอยู่เงินอย่างนี้มีเด็กน้อยคนหนึ่งครับซึ่งมีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเขาก็ทำเป็นทฤษฎีว่าห่วงโซ่แห่งการให้เขาบอกว่าเขาจะทำดีกับคนที่ไม่ต้องรู้จักไม่เคยทำดีอะไรให้ทำความดีให้เขาก่อนโดยเขาจะต้องมาตอบแทนไม่ค่ะเขาจะให้จ่ายล่วงหน้าเลยทำดีกับคนที่เขาไม่รู้จักคนนั้นต้องการรับความช่วยเหลือจากเขาก็จะไปช่วยพอไปช่วยแล้วเขาก็หวังว่าเขาจะช่วยคน3 คนแล้วคน3 คนนั้นจะไปช่วยคนอีก3 คนเจ้าจะขยายไปเรื่อยๆเมื่อเขาทำนะครับมันก็ยิ่งขยายไปเริ่มตั้งแต่คนติดยาก่อนคนไร้บ้านที่เรียกว่าโฮมเลสค่อยๆขยายไปเรื่อยคนที่ติดยาทีแรกก็รักษาไม่ได้ตอนหลังก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเขาได้ช่วยผู้หญิงที่กำลังจะกระโดดน้ำตาย
จากนั้นห่วงโซ่ก็ขยายออกไปวิธีการนี้ก็สามารถใช้ได้ครับผมก็เลยให้เขาเขียนทำกิจกรรมเพราะเวลาเราวิทยากรนี่เราก็ต้องมีกิจกรรมให้ผู้ทำแล้วคิดมาจากข้างในของเขาเองเพราะคำตอบพวกคนอื่นนี่บางครั้งมันแก้ปัญหาของเราไม่ได้ต้องเป็นคำตอบของเราเองครับผมก็จะให้เขาเขียนว่าเอาละในวันนี้ให้คุณเขียนเอกสารนี้นะว่าวันนี้สิ่งที่ฉันได้รับได้แก่ให้บอกมาอย่างน้อย3อย่างเช่นรอยยิ้มจากเพื่อนคำสอนดีๆของอาจารย์หรือเห็นภาพที่ประทับใจในจอ PowerPoint อีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวาให้บอกว่าแล้วสิ่งที่ฉันได้มอบให้คนอื่นมีอะไรบ้างแน่นอนครับเช่นรอยยิ้มให้กำลังใจให้ไฟให้เพื่อนตอบคำถามของอาจารย์เป็นการช่วยอาจารย์เนี่ยนะครับพอทุกคนเขียนเสร็จเขาก็เอามาแบ่งปันกันแต่เนื่องจากการสอนของผมเป็นการสอนแบบระยะค่อนข้างยาวเพราะต้องหมด6 ครั้งด้วยกันผมก็จะให้การบ้านเขาต่อเอาละก่อนที่จะพบกันสัปดาห์หน้านะผมให้การบ้านเลยว่าในสัปดาห์ในระหว่าง7 วันเนี้ยก่อนที่จะพบกันสัปดาห์หน้านี่ให้จดสิ่งที่ได้รับในสัปดาห์นี้มาอย่างน้อย5 อย่างและสิ่งที่คุณได้ให้คนอื่นไปอย่างน้อย5 อย่างพอมาเจอกันครั้งใหม่ครับท่านผู้ฟังครับครบ1 สัปดาห์ผมเฉลยตรงนี้เลยผมถามว่าใครทำการบ้านนี้มาทุกคนก็ยกมือครับผมก็บอกว่าแล้วคุณได้รับอะไรบ้างอ๋อรอยยิ้มจากเพื่อนอบอุ่นครับได้แบ่งข้าวจากเพื่อนอาหารแล้วคุณให้อะไรคนอื่นบ้างล่ะผมแบ่งสบู่ครับโอ้โหผมฟังแล้วนี่คือความยอดเยี่ยมครับท่านผู้ฟังครับมันออกมาจากใจเขาเองผมไม่ได้สั่งให้เขาไปทำแบบนี้นะครับท่านผู้ฟังครับนี่คือความสัมพันธ์มาจากคนเดียวทีนี้พอมาถึงวันถัดมาคือผมเอา2 วันเนี่ยมารวมกันในรายการเดียวของรายการพลังแห่งชีวิตนะครับวันถัดมาผมก็จะสอนเขาเรื่องคราวนี้กฎแห่งการดึงดูดหรือ gratitude ก็ฉายภาพนี้เลยครับ The Law of Attraction ของรอนด้าเบิร์นนี่แหละเพราะรอนด้าเบิร์นเรียกว่าเขาเป็นเจ้าแล้วกันเป็นคือเขาเป็นเจ้าแม่กันแล้วกันเขาเป็นผู้หญิงอะเขียนหนังสือที่ขายดีพิมพ์ไป25 ครั้งในเขียนผมว่าเป็นถ้าจะเป็นล้านเล่มแล้วมั้งเนี่ยถ้าว่าในเมืองไทยที่อื่นก็คงจะเยอะครับว่าทุกคนจะดึงดูดสิ่งที่เราคิดนะครับเหมือนกับแม่เหล็กสิ่งที่เหมือนกันจะดูดเข้าหากันสิ่งที่เหมือนกันจะดูดเข้าหากันสิ่งที่ต่างกันจะแยกออกจากกันเหมือนน้ำนี่แหละครับฉะนั้นเราต้องใช้กฎแห่งการดึงดูดให้เป็นผมก็เลยถามเขาว่าเอาละคำถามความสำเร็จก่อให้เกิดความสุขหรือความสุขก่อให้เกิดความสำเร็จทุกคนส่วนใหญ่ก็จะยกคำตอบแรกผมไม่เฉลยครับโค้ชหรือวิทยากรต้องไม่ตอบคำถามแต่จะตั้งคำถามกลับไปแล้วเล่าเรื่องผมก็เลยเล่าเรื่องครับในเรื่องของ gratitude นี่แหละครับรวมทั้งให้เขาทำเพื่อหาคำตอบเองว่าเอาละอะไรที่คุณอยากได้เพิ่มคุณสำนึกรู้คุณเลยสำนึกรู้คุณสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะครับถ้าคุณสำนึกรู้คุณสิ่งนั้นจะเพิ่มมากขึ้นผมก็จะให้เขาทำกิจกรรมนะครับที่เป็นหน้าตาแบบนี้ครับโดยแจกเอกสารว่ามันจะมีอยู่3 คอลัมน์นะคอลัมน์ซ้ายมือสุดเป็นสิ่งของอะไรที่คุณใช้แล้วรู้สึกมันเป็นประโยชน์กับคุณสำนึกรู้คุณสิ่งนั้นจะเพิ่มขึ้นมายกตัวอย่างเช่นถ้าคุณอยู่ในนี้เนี่ยคุณมีที่นอนคุณมีผ้าห่มคุณมีเสื้อผ้าใส่คุณมีอาหารการกินคุณได้รับสิ่งของที่ญาติมิตรเอามาฝากให้เพื่อให้คุณได้มีใช้เช่นสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันถ้าคุณสำนึกรู้คุณสิ่งนั้นจะเพิ่มขึ้นเขาก็นั่งเขียนนะครับโอ้บางคนนี่เขียนยาวเลยครับเป็น10-20 อย่างทีนี้ช่องกลางก็จะยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งช่องกลางเป็นผู้คนผมก็บอกว่ารอยยิ้มจากเพื่อนคุณเขียนชื่อไปเลยหรือเขาไม่ได้อยู่ในนี้นะครับเป็นครูบาอาจารย์พ่อแม่ญาติมิตรพระสงฆ์องค์เจ้ารุ่นน้องรุ่นอะไรก็ได้คุณเขียนมา3 อย่างรวมทั้งคนที่เขามาเยี่ยมคุณบ่อยๆนะคุณเขียนเลยครับสิ่งนั้นจะเพิ่มขึ้นเขาก็เขียนออกมาทีนี้ทางขวามือครับทางขวามือจะยากขึ้นนิดนึงครับ
เพราะมันจะไม่ใช่ทั้งสิ่งของและบุคคลมันเป็นเรื่องของนามธรรมผมก็ฉายให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับแล้วก็บอกว่านี่คือตัวอย่างนะถ้าคิดออกมาได้เองยิ่งดีตัวอย่างที่ว่านี้ผมยกตัวอย่างครับจากสไลด์ที่ขึ้นในภูเขาอบรมดูก็เช่นโอกาสมิตรภาพความรักสติปัญญาความสามารถสุขภาพพรสวรรค์สันติภาพศรัทธาความมั่นคงการเรียนรู้ประสบการณ์ความงามความเมตตาและอื่นๆเขาก็เขียนออกมาทีนี้เขียนออกมาแล้วเนี่ยผมบอกว่าให้เก็บไว้ก่อนเพราะผมมีเรื่องจะเล่าต่อไปนี้นะครับผมจะให้เขาดูรูปภาพนี้ครับผมเรียน NLP มาฉะนั้นอาจารย์ของเราในแนวทางสายของ NLP ก็จะมีหลายรุ่นก็จะมีรุ่นที่2ครับที่มีชื่อว่าเบตเตอร์สันนะครับชื่อก็เกรกอรี่เบตเตอร์สันเนี่ยนะครับเป็นปรมาจารย์รุ่นที่2ของ NLP เขาเป็นทั้งนักปรัชญานักวิทยาศาสตร์นักชีววิทยาเขาก็สงสัยว่าที่ซีเวิลด์ที่แซนดิเอโกฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกานี่เขาฝึกปลาโลมาปลาวาฬเพชฌฆาตนี่ให้มาตีลังกาลอดห่วงคนขึ้นไปนั่งได้นี่เขาทำยังไงนะเขาก็เข้าไปศึกษาที่ซีเวิลด์พอเข้าไปศึกษาเขาก็เห็นระหว่างที่การเลี้ยงดูของโค้ชนะครับวิธีการคือโค้ชเขาจะหิ้วถังปลาทูไปถังหนึ่งพอปลาโลมาเห็นโค้ชก็ดีใจครับก็กระโดดตีลังกาลอดห่วงโค้ชก็เอาปลาทูป้อนไปให้ตัวหนึ่งตัวอื่นเห็นก็จะตีลังกาถ้าทำท่าสวยๆแบบเดียวกันโค้ชก็จะป้อนปลาทูให้ตัวหนึ่งวิธีการนี้ก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยๆทีนี้เบตเตอร์สันเขาก็เห็นว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งโค้ชไม่ได้หิ้วถังปลาทูมาปลาโลมาก็คงจะงงแหละครับท่านผู้ฟังครับทำไมโค้ชของเราเที่ยวนี้ไม่เอาอะไรมาเลยมันจะมีอะไรกินแต่ถึงไม่มีอะไรกินเขาก็จะตีลังกาทำท่ายากๆขึ้นนะครับไหลตลบลอดห่วงไหลห่วงมากขึ้นทำท่าสวยๆได้เพิ่มขึ้นเบตเตอร์สันเห็นอีกครั้งหนึ่งคราวนี้โค้ชจะหิ้วถังปลามาทั้งถังหนึ่งโดยปลาโลมาไม่ทันระวังตัวและไม่ทันแสดงอะไรเขาก็เทปลาไปทั้งถังพอปลาทูกระจายถูกกินแล้วเนี่ยนะครับปลาโลมาก็ยิ่งดีใจใหญ่เลยคราวนี้ท่าที่สวยกว่าเดิมยากกว่าเดิมลอดห่วงได้3ห่วงตีลังกาอะไรทำนองนี้นะครับแม้กระดันลูกบอลให้ไปทางตรงๆหรือเลี้ยวเป็นวงกลมเนี่ยก็ยังทำได้เบตเตอร์สันก็บอกว่านี่มันคล้ายๆฟรีฟิชนะคือคล้ายๆให้ปลาฟรีโดยคุณยังไม่ต้องทำอะไรอ่ะเหมือนกับหนังที่เราพูดถึงก็คือ pay it forward คือให้ไปก่อนโดยคุณยังไม่ได้ทำอะไรความดีให้กับผมเลยแต่ผมให้ไปก่อนน่ะวิธีการนี้เดี๋ยวเราจะใช้มากับทำกิจกรรมให้ผู้รับครับเข้ารับการอบรมครับผมก็ให้ทุกคนรับกระดาษคนละ1แผ่นฉีกเป็น8ช่องพอฉีก8ช่องแล้วให้เขียนชื่อพอเขียนชื่อได้ครบทุกแผ่นแล้ว8แผ่นผมก็จะให้เขาเขียนช่องขวามือสุดที่เขาเขียนว่านามธรรมที่เขาชอบเช่นความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันฉันเป็นคนชอบให้ฉันเป็นคนใฝ่การเรียนรู้ว่าอะไรที่คุณชอบให้เขียนไปทั้งครบทั้ง8แผ่นเหมือนกันทั้ง8แผ่นก็ได้หรือไม่เหมือนเลยก็ได้เสร็จแล้วพอเขาเขียนเสร็จนะครับท่านผู้ฟังครับผมก็บอกว่าเอาละให้หันไปดูเพื่อนนะให้ได้อย่างน้อย8คนว่าคนไหนเหมาะที่จะรับแผ่นไหนแล้วเดี๋ยวผมจะให้ไปมอบนะแต่เราก็ต้องมีเทคนิคการให้นะเทคนิคการให้คือคุณต้องทาตายไปเป็นประกายพร้อมที่จะให้แล้วก็ให้เขาด้วยความนอบน้อมว่าผมเห็นแววตาในความเมตตาของคุณผมยินดีมอบแผ่นนี้ครับคนรับก็ต้องรับด้วยความเต็มใจด้วยโอ้ขอบคุณครับผมจะขยายความเมตตาของผมไม่มากขึ้นอะไรตรงนี้นะครับแล้วก็เขาก็ไฮไฟจับโกเยสกันพอเขาเดินแจกนี่แหละครับบรรยากาศมันสุดยอดครับท่านผู้ฟังครับมีความคึกคักแจ่มใสเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปที่ผมสอนหลักสูตรอื่นนะเพราะว่าหลักสูตรที่ในนี้นี่เขาไม่ให้ถ่ายรูปยกเว้นเจ้าหน้าที่ของที่นี่เท่านั้นถึงจะถ่ายรูปได้มือถือก็ห้ามเข้าเงินทองห้ามเอาเข้าไปฉะนั้นไม่มีการถ่ายรูปของพวกเราไม่มีการถ่ายรูปได้มีแต่รูปของเจ้าหน้าที่จากนั้นบรรยากาศจะเป็นด้วยความคึกคักสดชื่นแจ่มใสครับท่านผู้ฟังครับทุกคนมีน้ำใจของการเป็นผู้ชนะกับชนะให้รับแล้วก็เฉลิมฉลองโอ้ yes
ท่านผู้ฟังครับผมยังเก็บชุดนี้ไว้จนเดี๋ยวนี้พอผมไปอบรมเนี่ยผมได้รับแผ่นแบบนี้มาเนี่ยทีแรกก็ดูอาจจะว่าเฉยๆหน่อยพอเก็บไว้นานๆมันมีคุณค่าครับท่านผู้ฟังครับอ๋อเพื่อนคนนั้นก็ระลึกถึงเราเพื่อนคนนี้ก็ระลึกถึงเรานะครับท่านผู้ฟังครับตอนนี้เราเหลือ10 นาทีสุดท้ายก่อนหมดรายการท่านผู้ฟังสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาซักถามได้ที่ผู้ดำเนินรายการ 0857088122 ครับท่านผู้ฟังครับในระหว่างที่เราโทรศัพท์ผมก็จะดำเนินการต่อคราวนี้เมื่อเราจะเพิ่มความนับถือตัวเองชนะใจตัวเองได้แล้วชนะใจเพื่อนฝูงได้แล้วแต่เมื่อเราจะเข้าไปสู่สังคมโดยรวมล่ะเราจะทำอย่างไรผมก็จะให้เขาทำกิจกรรมนะครับท่านผู้ฟังครับกิจกรรมนี้ผมว่ามันก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันแต่มีเกณฑ์อยู่ว่าเรานับถือตัวเองเราทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จคนอื่นนับถือตัวเองเขาก็ทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จแต่มีบางอย่างที่เขาอาจจะทำไม่สำเร็จรวมทั้งเราเลยมีกติกาอยู่3 ข้อครับ 1. ถ้ามันเกิดมีสิ่งบกพร่องขึ้นมารวมทั้งเพื่อนร่วมทีมเนี่ยนะครับหรือคนในสังคมถือว่าเพื่อนร่วมทีมเรา 1. ยอมรับจุดอ่อนของตัวเอง 1. ยอมรับจุดอ่อนของตัวเอง 2. อดทนต่อจุดอ่อนของคนอื่นอดทนต่อจุดอ่อนของคนอื่น 3. จับมือร่วมมือกันสร้างสรรค์ฉะนั้นผมก็จะให้เขาทำกิจกรรมอย่างหนึ่งหลังจากที่เขาท่องกติกา3 ข้อนี้เรียบร้อยแล้วให้ทดลองทำจริงเพราะคินเนสติกการเคลื่อนไหวจะทำให้เขาจำแม่นขึ้นผมก็ถามว่าผมจะให้คุณเข้าไปในที่ที่ไม่รู้สิ่งคุณเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมหรือคำสั่งของผมไม่ได้ถ้าอย่างนี้คุณจะทำอย่างไรเขาบอกว่าผมจะเปลี่ยนตัวเองครับผมก็โห yes นี่คือความสุดยอดครับเราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมไม่ได้สิ่งที่เราทำได้คือเปลี่ยนตัวเองโดยการดึงศักยภาพตัวเองขึ้นมาผมก็เลยเอาคำสั่งอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังครับว่าให้คุณเข้าแถวเรียงหนึ่งเข้าแถวเรียงหนึ่งในทั้งหมด40 กว่าคนนี่ง่ายมากเพราะผมเคยทำมาเป็น100-200นี่ยังเข้าได้เลยนะครับเข้าแถวเรียงหนึ่งแต่มีข้อแม้ว่าคำสั่งจะมีต่อไปอีก2 อย่าง 1. ให้เรียงตามวันกับเดือนเกิดปีพศเกิดไม่ต้องเดือนมกราคมอยู่หน้าสุดกุมภามีนาไปเรื่อยจนถึงธันวาคมนี่อยู่ท้ายสุดในเดือนเดียวกันคนที่เกิดวันที่1ของเดือนจะต้องอยู่หน้าสุดแล้วก็2 3 4 5ไปเรื่อยคนที่อยู่ท้ายสุดต้องเป็นวันที่30หรือ31ของเดือนนั้นกุมภาพันธ์ก็28หรือ29เอาละให้เตรียมตัวให้พร้อมนะเพื่อสร้างพลังของเราให้ทุกคนเตรียมดึงพีคสเตทหรือภาวะอารมณ์ที่มันสุดยอดของเราขึ้นมา go yes เมื่อเขาพร้อมแล้วผมก็บอกว่าปฏิบัติการได้แต่ห้ามคุยกันละคราวนี้งงสิครับห้ามคุยกันละห้ามคุยกันละนี่คือข้อจำกัดของสิ่งแวดล้อมเมื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมไม่ได้สิ่งที่เขาทำคือเปลี่ยนตัวเองเราจะทำยังไงถึงจะรู้ว่าคนนั้นเกิดเดือนมกราแล้วเกิดเดือนกุมภาจะไปต่อตรงไหนนะทุกคนก็เริ่มใช้ศักยภาพตัวเองคนก็เริ่มมีคนยกนิ้วแหละแปลว่าเกิดเดือนมกราคมเพราะในคำสั่งบอกว่าห้ามคุยกันละแต่ไม่ได้บอกว่าห้ามใช้ภาษามือขยิบตาหรืออะไรทำนองนี้นะครับหรือว่าใช้กระดาษโน้ตอะไรเนี่ยนะครับในคำสั่งไม่ได้ห้ามไว้ห้ามแต่พูดกันเฉยๆฉะนั้นบางคนก็อาจจะมีปากกาเขียนกุมภาพันธ์ธันวาคมแล้วก็โดนชูไว้เพื่อนคนที่ยกนิ้วชี้ก็จะไปอยู่แถวหน้าสุดพออยู่แถวหน้าสุดคนที่ยก2 นิ้วก็จะมาต่อท้ายกันมาเลยในแถวเดียวกันที่เป็นยกเลข1เขาจะไปส่งสัญญาณนี่แปลว่าเกิดวันที่23อะไรทำนองนี้ครับท่านผู้ฟังครับพอสื่อสารกันได้แบบนี้แถวก็เริ่มใช้ได้ครับใช้เวลาไม่นานทั้งแถวนี่ก็เข้าสู่ความเป็นหนึ่งเดียว
พอสู่ความเป็นหนึ่งเดียวถึงตอนนี้แหละครับท่านผู้ฟังครับก็เกิดความยอดเยี่ยมขึ้นว่าเดี๋ยววิทยากรจะเช็คดูว่าเมื่อเราเข้าไปในที่ที่ไม่รู้เราเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมไม่ได้ไอ้ที่เรียนมาทั้งหมด4 วันนี่นะคุณทำได้โดยการคิดแบบชนะกับชนะเพราะจะมีคนทั้งทำถูกและคนทำไม่ถูกอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ทำไม่ถูกคุณยอมรับจุดอ่อนของตัวเองได้หรือไม่และถ้าคนอื่นทำไม่ถูกคุณยอมรับจุดอ่อนของคนอื่นได้หรือไม่ถ้ายังไม่ได้คุณจะมาสร้างสรรค์ใหม่ได้อย่างไรถ้าอาจารย์ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งผมก็เช็คสอบงั้นขอเช็คสอบถ้าไม่ย้ายที่อีกแล้วนะมกราคมยกมือขึ้นทุกคนก็ยกมือพลึบกุมภายกขึ้นพลึบพลึบพลึบเดือนนี่ถูกนะครับเป็นแถวไปทีนี้วันที่ละมันเริ่มยากขึ้นเดือนมกราคม1 2 3 4 5ถูกพอกุมภามีนาเท่านั้นแหละครับทุกผู้ฟังครับเริ่มมีผิดเกิดวันที่23มาอยู่ข้างหน้าสุดของเดือนบ้างอะไรทำนองนี้นะครับผมก็ถามว่าเราถอดบทเรียนอย่างไรครับเราถอดบทเรียนอย่างไรอดทนกับจุดอ่อนของคนอื่นแล้วเจ้าตัวล่ะคนที่ทำผิดยอมรับจุดอ่อนของตัวเองผมก็เลยให้โอกาสใหม่ท่านผู้ฟังครับไม่มีใครไม่มีเคยผิดพลาดไม่มีใครไม่เคยล้มเหลวแต่คนที่ชนะคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ลบแล้วรีบลุกก็เชียร์เขาดูหลอดไฟเนี่ยนะครับในห้องเขาจะอบรมในโรงยิมนะครับเนี่ยเป็นโรงยิมใหญ่ที่ใช้เขาเรียกว่าฝ่ายการศึกษานะครับฉะนั้นเขาจะมีเป็นแดน8 แดนมันก็จะมีแดนของการศึกษาใครจะเรียนปวชปวสเขาก็จะมีให้เรียนนะครับใครจะเรียนกศนอยากจะเรียนชั้นประถมให้จบอยากจะเรียนมัธยมให้จบก็มีกศนสุโขทัยธรรมาธิราชก็มีแล้วกำลังจะมีปริญญาตรีแบบเลคเชอร์ด้วยนะมีการบรรยายพบครูบาอาจารย์ได้เลยคือของมรมหามงกุฎมหาราชวิทยาลัยเป็นวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยนะครับจะมีอาจารย์มาบรรยายเรียนได้ถึงปริญญาตรีเลยผมว่านี่คือความสุดยอดครับคุณต้องพัฒนาตัวเองที่เรียกว่าถ้าคุณแกล้ติจูดทำนึกลูกคุณจะทำได้ทีนี้ผมก็จะให้โอกาสผู้เรียนทุกคนนะครับว่าเมื่อล้มแล้วลุกตอนนี้ให้ทุกคนรีบลุกนะเพราะเราจะให้ขยับที่ทางได้โดยจะให้เวลาอีกนาทีครึ่งเท่านั้นให้ทุกคนขยับไปหาจุดที่ถูกต้องของตัวเองคราวนี้ห้ามพูดกันเช่นเคยพอทุกคนได้รับคำสั่งก็ขยับที่ครับมีการยกไม้ยกมือกระดาษเขียนอะไรกันเนี่ยนะครับส่งโน้ตพอครบนาทีครึ่งเท่านั้นเลยครับท่านผู้ฟังครับหมดเวลาขอเช็คสอบพอขอเช็คสอบเดือนถูกต้องอยู่แล้วล่ะครับตั้งแต่แรกวันที่ก็เช็คไปทีละเดือนท่านผู้ฟังครับล้มแล้วลุกคนที่ประสบความสำเร็จคือล้มแล้วลุกขึ้นได้เร็วนี่คือความยอดเยี่ยมของการฝึกอบรมแบบนี้ครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ฟังครับเรามาอยู่ในช่วงท้ายของรายการพลังแห่งชีวิตครับโดยผมสุนัยเลาหะวิวัฒน์และรายการพลังแห่งชีวิตขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันในไมค์วันเสาร์หน้าวันนี้เราคุยกันในเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่ผมไปเป็นวิทยากรสอนมานะครับในเรื่องเอาชนะสิ่งขัดขวางความสำเร็จของเราเอาชนะสิ่งขัดขวางความสำเร็จของเราซึ่งผมยกสิ่งขัดขวางมา6อย่างและวิธีเอาชนะอีก6อย่างซึ่งก็คือ 1. สลายอารมณ์ลบ 2. ปลูกและรดน้ำอารมณ์บวก 3. ขยายความนับถือตัวเอง 4. ปลูกฝังคุณค่าและความเชื่อแห่งความสำเร็จ 5. สำนึกรู้คุณ 6. คิดแบบชนะกับชนะพบกันใหม่วันเสาร์หน้าครับโอ้ yes
ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการข่าวบ้านวัดราชการดำเนินรายการโดยเกษตรเพชรสำริดโสโมโหโมหะกำหนดไว้นักสติคอยคุ้มกำหนดใจและกายมิใช่เดาสุ่มสติคอยคุมรู้ตัวทั่วพร้อมสติกลับมาปัญญาร่าเริงจิตใจเคยเลิงรู้ตัวโดยอ้อมหากปล่อยใจกายเผลอไปทุกย่อมหัวใจก็ย่อมฟุ้งซ่านให้มานเข้าคุมโทโสโมโหโมหะกำหนดไว้นักสติคอยคุ้มกำหนดใจและกายมิใช่เดาสุ่มสติคอยคุมรู้ตัวทั่วพร้อม
ลับมาปัญญาร่าเริงจิตใจเคยเลิงรู้ตัวโดยอ้อมหากปล่อยใจกายเผลอไปทุกย่อมหัวใจก็ย่อมฟุ้งซ่านให้มานเข้าคุมข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีบารมีธรรมประจำปี 2561 สมทบทุนสร้างอุโบสถพญานาครอบพระธาตุเจดีย์ซุ้มประตูปูกระเบื้องรอบองค์พระเจดีย์ธาตุเจ้าทอดถวายในวันอาทิตย์ที่ 4 พฤศจิกายน 2561 เวลา 10 นาฬิกาปัจจุบันก็มีพระครูประภัชชัยคุณเป็นเจ้าวาดวัดชัยสถานป่าเศร้าน้อยเป็นเจ้าคณะตำบลตำบลดอยเขต 2 อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ในปีนี้มีประธานดำเนินการทอดกฐินคุณเจรศักดิ์คุณอรวรรณบุญวรเศรษฐ์ห้างหุ้นส่วนจำกัดพัฒนายนเชียงใหม่เป็นประธานดำเนินการและคณะผู้ใจบุญขอเชิญท่านร่วมบุญร่วมกุศลสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 053-887-249 หรือที่ 087-657-2458 ร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดชัยสถานป่าเศร้าน้อยตำบลตำปุเรยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้บุญได้กุศลได้บารมีธรรมโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพในวันนี้ผมเกษตรเพชรมิตรได้มีโอกาสเข้านมัสการอาจารย์พระครูโคสิทธิ์ปริยัติยาภรณ์เจ้าวาดวัดป่าแดงมหาวิหารเจ้าคณะตำบลสุเทพเขต 1ในการเข้านมัสการก็เพื่อจะไหว้ศาลท่านนำรายงานข่าวสารในวัดป่าแดงมหาวิหารและคณะสงฆ์ในภาพรวมไหว้ศาลครับขอเจริญสุขญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านก่อนอื่นต้องขออนุโมทนากับผู้ดำเนินรายการที่ให้โอกาสอาตมาภาพพระครูโคสิทธิ์ปริยัติยาภรณ์เจ้าวาดวัดป่าแดงมหาวิหารเจ้าคณะตำบลสุเทพได้มีโอกาสมาปะบูชากันก็คือเรื่องการทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2561 เมื่อหลังจากอวสานเนี่ยตามพุทธานุญาตเพิ่นจะอนุญาตให้ญาติโยมที่มีเจตนาศรัทธาได้ถวายกฐินแก่พระที่จำพรรษาทวนไตรมาสที่วัดป่าแดงเฮาปีนี้ก็เป็นกฐินสามัคคีนะก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆสายทุกๆฝ่ายเนาะที่จะร่วมกันเป็นเจ้าภาพปีนี้ท่านประธานกฐินคือคุณโยมธนัชพรนาคพันพงษ์และครอบครัวโยมนี้ก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครเปิดมาประกอบดำเนินธุรกิจที่จังหวัดเชียงใหม่มีเจตนาศรัทธาที่จะมาถวายกฐินพร้อมกันนั้นก็มีญาติพี่น้องเผ่าวงวานร่วมเป็นรองประธานเช่นคุณชูศรีนาคพงพันธ์คุณชมพูนุชนาคพงพันธ์คุณปีชาคุณลัคนานาคพงพันธ์คุณพงศักดิ์คุณณัฐพรคุณอรณิตอิสระไกรและครอบครัวธนดิษยพัฒน์แล้วก็มีกรรมการร่วมคือคุณเกษมฤทธิ์จารุกิจชานนท์อันนี้เป็นประธานและรองประธานในสายของคุณโยมธนัชพรนาคพันพงษ์และนอกจากนั้นก็จะมีคณะศรัทธาวัดป่าแดงเฮาเนาะก็จะมีศรัทธาหลายๆสายเป็นสายบุญเนี่ยมาร่วมกันถวายกฐินซึ่งจะกำหนดทอดถวายในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2561 ที่วัดป่าแดงมหาวิหารอันนี้ก็ขอเจริญพรคือท่านผู้ฟังได้รับทราบหากว่ามีเวลาก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกันพุทธศาสนาของเฮาที่เจริญมาในประเทศไทยในล้านนาเฮาตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาที่เฮาเรียนรู้กันปัจจุบันนี้เฮาในฐา
นะที่เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยเขาก็จะต้องให้ความสำคัญก็เรียกว่าวัดวาอารามโดยเฉพาะงานพระศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเนาะถ้าว่าชาวพุทธเขาบ่ให้ความสำคัญมารักษาฮีดฮอยโบราณที่ยึดถือปฏิบัติกันมามันก็จะหายไปเพราะฉะนั้นการทำบุญทอดกฐินเนี่ยในวันที่11พฤศจิกายนก็ประมาณ 9 โมงเขาก็จะมีการทอดกฐินกันเป็นกฐินสามัคคีท่านที่เคยมาก็คงจะนึกภาพออกเนาะและท่านใดที่มีโอกาสจะร่วมบุญกันทำบุญถวายกฐินร่วมกันเป็นสามัคคีเนาะแล้วก็จะเป็นเจ้าภาพโรงทานก็ดีเจ้าภาพน้ำปานะเจ้าภาพน้ำดื่มก็ดีก็สามารถที่จะแจ้งความจำนงแล้วก็มาร่วมบุญกันได้ที่วัดป่าแดงมหาวิหารก็ติดต่อที่อาตมาภาพพระครูโคสิทธิ์ปริยัตยพรเจ้าวาดวัดป่าแดงที่หมายเลขโทรศัพท์0818815690 0818815690อันนี้ก็ขอเจริญพรให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบกันก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่านที่ฟังรายการนี้โดยดีเสมอมาโดยเฉพาะต้องขอชื่นชมและอนุโมทนาในกุศลเจตนาของคุณเกษตรเพชรสำริดผู้ดำเนินรายการที่นำสิ่งที่ดีมาให้กับท่านผู้ฟังขออำนาจคุณพระแก้วเจ้าสามประการมีคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาปกคลุมท่านทั้งหลายให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญได้ไปด้วยอายุวันนาสุขาภละปฏิภาณธนสารสมบัติสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลในสิ่งที่พึงปรารถนาจงทุกประการขอเจริญพรข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วยทางวัดหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่มีพระหลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณเป็นเจ้าวาดวัดหนองตองเป็นเจ้าคณะอำเภอหางดงพร้อมด้วยศรัทธาของวัดหนองตองได้พร้อมใจกันสร้างพระธาตุเจดีย์ของวัดหนองตองหลังจากต้นปี2561ที่ผ่านมาได้ฉลองวิหารเสร็จสิ้นไปในขณะนี้ก็ได้เริ่มก่อสร้างพระธาตุเจดีย์วัดหนองตองท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลสามารถสอบถามร่วมบุญร่วมกุศลได้ที่วัดหนองตอง053-464-154หรือที่0819503471ได้ทุกวันนะครับก็เป็นส่วนข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ร่วมสร้างพระธาตุเจดีย์ของวัดหนองตองตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ได้บุญได้กุศลได้คุณงามความดีโดยทั่วหน้ากันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมของวัดใหม่ห้วยทรายหมู่ที่4ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ปัจจุบันก็มีพระอธิการบุญเพ็งปิยธรรมโมเป็นเจ้าวาดวัดใหม่ห้วยทรายพร้อมด้วยศรัทธาทุกหลังคาเรือนญาติธรรมทางใกล้ทางไกลร่วมกันเป็นเจ้าภาพท่านที่จะสอบถามรายละเอียดร่วมทำบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมสอบถามรายละเอียดได้ที่พระอธิการบุญเพ็งปิยธรรมโมเจ้าวาดวัดใหม่ห้วยทราย0871815231ร่วมบุญร่วมกุศลได้บุญสุขกายสุขใจโดยทั่วหน้ากันข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วยหลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอหางดงเจ้าวาดวัดหนองตองร่วมกับมูลนิธิลูกดาวดำจัดสร้างที่พักใจสถานที่อบรมจริยธรรมศีลธรรมปฏิบัติธรรมบนเนื้อที่3 ไร่สถานที่พักกายสร้างโรงพยาบาลทางเลือกแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันร่วมกับดร.ชุมพลกันทะซึ่งมีจิตศรัทธาบริจาคที่ดิน13 ไร่ท่านที่จะร่วมสร้างที่พักใจติดต่อสอบถามและร่วมทำบุญโดยตรงที่หลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณเจ้าวาดวัดหนองตองเจ้าคณะอำเภอหางดงร่วมบุญหรือสอบถามได้ที่0819503471ได้ทุกวันท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนของการนำคำสอนดีๆจากท่านเจ้าคุณประชานาถมุนีเจ้าวาดวัดดอนจันทร์ตำบลทัตตารามอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านได้มีธรรมเมตตากล่าวพร่ำสอนเป็นแนวทางของการศึกษาปฏิบัติ
ในสถาบันครอบครัวหน่วยงานของท่านดังนี้ ขอเจริญพรผู้ฟังรายการสถานีวิทยุแห่งนี้คนดีของฉันคนนั้นต้องประกอบด้วยศีลห้าคนดีของฉันคนนั้นต้องประกอบด้วยศีลห้าคนที่มีศีลห้าคนนั้นเป็นคนดีท่านทั้งหลายทุกคนต้องการความดีทุกคนแสวงหาความดีทุกคนปรารถนาอยากให้ความดีนั้นเกิดขึ้นกับชีวิตของตนแก่นสาระของความดีทางพระพุทธศาสนาได้แก่ศีลศีลเป็นเหตุให้เกิดคำว่าความดีความดีมีค่าเท่ากับความสุขความดีมีค่าเท่ากับความมั่นคงความดีมีค่าเท่ากับความปลอดภัยความดีมีค่าเท่ากับความยั่งยืนท่านทั้งหลายเกิดมาวันนี้ไม่มีใครเบียดเบียนชีวิตเราประเสริฐสูงสุดเกิดมาวันนี้ไม่มีใครเบียดเบียนชีวิตทรัพย์สินของเราประเสริฐสูงสุดแล้วในวันนี้เกิดมาวันนี้ตื่นมาแล้วคนในครอบครัวไม่เบียดเบียนไม่มีใครมาเบียดเบียนคนในครอบครัวของเราคนในครอบครัวของเราไม่สามารถทำให้ตระกูลเราเสื่อมเสียเกิดมาคือตื่นมาวันนี้เราได้ประกอบอาชีพวันนี้มีชีวิตปลอดภัยนี่แหละคือความสุขขั้นสูงสุดของเราการที่เกิดมาแล้วเราไม่มีใครเบียดเบียนชีวิตเราหรือแต่ละวันเราตื่นมาแล้วชีวิตเราไม่มีใครมาเบียดเบียนชีวิตไม่มีใครมาเบียดเบียนทรัพย์สมบัติครอบครัววงตระกูลอาชีพตำแหน่งของเรานี่แหละคือความสุขอันประเสริฐสูงสุดของพระพุทธเจ้าความสุขของพระพุทธเจ้าก็คือศีลพุทธเจ้าใช้ศีลเป็นความสุขบุคคลใดมีศีลห้าบุคคลนั้นจะมีความสุขบุคคลใดมีศีลห้าบุคคลนั้นจะมีแต่ความว่ามั่นคงปลอดภัยบุคคลใดมีศีลห้าอยู่หน้าที่ใดโดดเด่นสง่างามบุคคลใดมีศีลห้าไปหน้าที่ใดอยู่หน้าที่ใดมีคนต้อนรับมีคนสนับสนุนส่งเสริมเพราะฉะนั้นศีลห้าก็มีค่าเท่ากับของหอมศีลห้ามีค่าเท่ากับของเย็นปกติไม่ว่ามนุษย์และสัตว์ต้องการและปรารถนาความเย็นเสมอเหมือนกันหมดเช่นที่ไหนมีลำห้วยมีป่าที่อุดมสมบูรณ์ไม่ว่าสัตว์หรือมนุษย์ก็อยากอยู่ตรงนั้นเพราะความเย็นเช่นเดียวกับมนุษย์ผู้ใดที่มีศีลมนุษย์ผู้ใดที่มีศีลก็จะมีคนไปมาหาสู่ให้คำมาขอคำปรึกษาตลอดเวลาคนที่มีศีลเป็นคนที่ไว้ใจเชื่อใจของสาธารณชนคนที่มีศีลเป็นคนที่มีเป็นที่สาธารณชนเคารพยกย่องสรรเสริญเพราะนั้นศีลนี่แหละทำให้คนเป็นคนเหนือคนศีลห้านี่แหละทำให้คนเป็นยอมรับว่าคนนั้นเป็นคนที่อยู่เหนือคนคนนั้นเป็นคนดีคนนั้นต้องประกอบด้วยศีลห้าไม่มีความด่างพร้อยใดๆในการเกิดมาเป็นมนุษย์ประพฤติตนปฏิบัติตนเป็นคนดีตลอดเวลาเพราะฉะนั้นศีลห้าหากเราไปประพฤติไปปฏิบัติชีวิตของเราก็จะงอกงามตลอดเวลาศีลห้าเป็นเหตุให้เกิดสติเราจะมีสติได้ต้องประกอบด้วยศีลห้าศีลห้าเป็นผู้ชี้แนะเป็นผู้แนะนำว่าอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำเช่นมนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้วรักชีวิตตนเองศีลห้าถึงเกิดขึ้นเช่นศีลห้าข้อที่หนึ่งไม่ให้มนุษย์ด้วยการเบียดเบียนชีวิตซึ่งกันและกันเพราะมนุษย์ทุกคนมีความรู้สึกกลัวตายกลัวเจ็บประสบปัญหาเสมอเหมือนกันหมดเมื่อมนุษย์รู้เป็นเช่นนี้เสมอเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นศีลก็กลายเป็นกฎของมนุษย์เป็นข้อห้ามที่ไม่ให้มนุษย์เบียดเบียนทำลายชีวิตซึ่งกันและกันเมื่อเรารู้ว่าศีลนั้นเป็นเหตุให้เกิดความดีเป็นเหตุให้เกิดความงามทำไมเราไม่พึงรักษาศีลห้า
มีค่าเท่ากับพระพุทธเจ้ามีค่าเท่ากับบิดามารดามีค่าเท่ากับครูอาจารย์อยู่ในตัวเราคอยอบรมสั่งสอนเราตลอดเวลาศีลห้าเป็นเครื่องเตือนสติเราว่าเราทำผิดทำถูกหรือทำผิดในวันนี้หรือเราทำแต่ละวันแต่ละนาทีผิดหรือถูกมันจะเตือนเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้นศีลห้าก็คือสมบัติของมนุษย์ที่จะต้องรักษาศีลห้าก็คือชีวิตของมนุษย์ที่เราจะต้องนำมาปกป้องคุ้มครองรักษาชีวิตของเราศีลห้าเป็นเจ้าของชีวิตของเราหากเรามีศีลห้าเราก็จะมีความสุขมีความปลอดภัยไป 80% เมื่อเรามีศีลห้าและถูกทำลายมันมีความเสี่ยงแค่ 20% เพราะฉะนั้นเราต้องเอาศีลห้ามากำกับมากำหนดควบคุมการดำเนินชีวิตของเราจะเกิดคำว่าปลอดภัยชีวิตของเราจะเกิดคำว่ามั่นคงชีวิตของเราจะเกิดคำว่ายั่งยืนชีวิตเราจะได้รับคำว่าดีงามจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราแลท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนของการเข้าสู่รายการธรรมะในวันนี้พระอธิการบุญเพ็งปิยธรรมโมวัดใหม่ห้วยทรายตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็จะได้นำสาระธรรมดีๆแบ่งปันเป็นการเพิ่มพูนปัญญาบารมีดังนี้มีจริงหรือว่ามีจริงเนี่ยที่เนี่ยมีจริงกับเป็นผู้ที่มีคุณธรรมคุณธรรมมีคือเป็นผู้ที่ทานเป็นผู้ที่เขาลบในสกุลประพฤติปฏิบัติอ่อนน้อมในสกุลผู้ที่มีความพูดคำสัตย์พูดส่อเสียดแล้วบอกเลี้ยงมารดาบิดาแล้วก็เป็นผู้ที่อดหรือว่ากดก็สามารถที่จะได้สามารถที่จะกลับตัวอย่างใดอันนี้เป็นเรื่องของท้าวสักกะเมื่อผ่านมาเมื่อแล้วนี่ก็ได้เอามาเล่าเรื่องท้าวสักกะแล้วเนี่ยท้าวสักกะเนี่ยได้เป็นผู้ดีอย่างเรื่องท้าวมัคควาเอามัคควานอันนี้ก็เป็นผู้ที่มีความตั้งใจดีนะตั้งใจดีคือว่าไปเที่ยวไปถางในตีเอาเท้ายังไปกวาดทำความสะอาดสถานที่แล้วก็ผู้คนก็หันอยากจะได้อยากจะเอาเป็นที่อยู่ก็เอามือผลักเข้าไปผลักเข้าไปมาให้เขาอยู่คนที่นั่นก็อยู่แทนไปในที่สุดเขาก็ยินดีในการที่คนอื่นจะอยู่นั้นที่เราไปเที่ยวไปถ่ายอันนี้ทำเป็นอย่างนี้เป็นอาจินเราก็ในคือว่าเขายินดีในการที่จะเสียสละแล้วก็บ่มีความโกรธที่คนเขามาแย่งเอาไปแย่งเอาตีอยู่ที่อาศัยไปเนี่ยตลอดถึงเนี่ยเขาได้ทำถนนหนทางเพื่อจะทำถนนหนทางอย่าง
แต่ถนนหนทางที่นี่นะเขาทำนั่นนะมีเรียกว่ามีคนอ่านเขาแล้วถามเขาแล้วว่าเขาจะทำอย่างจะเพื่อไปสู่สวรรค์นี่เขาพูดอย่างนี้เขาทำเพื่อจะไปสู่สวรรค์เนี่ยก็มีคนที่เนี่ยมีคนที่อ่านเขาทำอย่างนั้นนะก็อยากจะทำด้วยเขาไปสมัครเป็นคนที่ร่วมทำกับเขาเอาเข้าเนี่ยก็มีหลายขึ้นหลายขึ้นไปทำในเมื่อไปทำอย่างนั้นนะก็มีคนที่เขาบาเห็นด้วยนายบ้านคนหนึ่งอ่านเขาทำอย่างนั้นเขาว่ามีความเห็นด้วยแต่เขาก็ไปเห็นอย่างอื่นนะไปเห็นว่าเรานี่เนี่ยมากินเหล้ากินยากันหาเนื้อหาอย่างมาปิ้งมากินแล้วก็เนี่ยเลี้ยงเหล้าเลี้ยงยากันนี่ในเมื่อคนนั้นเขาทำอย่างนั้นแล้วเขาก็ไปชักชวนเขาด้วยที่เขาจะทำบุญทำกุศลทำหนทางขึ้นไปสวรรค์เนี่ยเขาก็บอกอาหารด้วยนี่เขาแจกเขาแน่วแน่ว่าเขาจะทำแต่บุญทำกุศลในเมื่อชักชวนบัดได้เนี่ยก็ไปร้องเรียนผู้ใหญ่เห็นพระราชาเนี่ยเป็นร้องเรียนเพื่อนว่าไอ้กลุ่มนี้นะมันจะเป็นโจรอย่างนั้นอย่างนี้นี่อันนี้พระราชามาได้พิจารณาก็เนี่ยก็เพื่อไปจับเขาหมู่นั้นมาลงโทษมาลงโทษนั้นนะคือนอนให้เขานอนนะเขานอนแล้วก็เอาจ้างให้เหยียบเนี่ยนะแต่จ้างมันบ่เหยียบเนี่ยจ้างมันมีจิตมันมีใครมันมีนั่นนะมีสัตว์นี่ยังมีความรู้สึกว่าทานคนที่มีความคุณงามความดีสร้างคุณงามความดีจะใส่จ้างอย่างใดจ้างกระบาบาดเหยียบในเมื่อบาดเหยียบแล้วก็หาวิธีเอาเสื้อไปปูคนที่นั่นน่ะตั้ง33 คนนะ แล้วก็เนี่ยมันก็ปูเอาเสื้อไปปูบังหันคนเหล่านั้นเพื่อจะให้จางเหยียบเดียวใส่จางไปจะให้จางเหยียบจางมันก็บาดเหยียบนี่จางมันบาดเหยียบเนี่ยจางมันก็มีความเรียกว่ามันมีสัญชาตญาณที่ว่ารู้ว่าเขารู้ว่าเขามันมีอานุภาพของเนี่ยการทำคุณงามความดีเนี่ยแต่ในเมื่อเนี่ยหันอย่างนั้นแล้วเนี่ยหันว่าจ้างมันบาดเหยียบเนี่ยก็มันเพิ่งก็นั่นเหมือนกันนะแปลกประหลาดก็จะทำอย่างไรนะก็ไปถามหมู่นี้แล้วว่าตีเนี่ยก็บอกข้อเท็จจริงนะว่าติด
นั่นอย่างนี้นะที่เขาทำอย่างนี้แต่ว่าเนี่ยนายหัวหน้าเนี่ยที่ตั้งใจกันอย่างนี้แผ่เมตตานะแผ่เมตตาแผ่เมตตาจะแผ่เมตตากับจ้างกับคนที่คิดไล่อย่างต่างๆเนี่ยแผ่เมตตาในเมื่อแผ่เมตตาแล้วเนี่ยจ้างมันก็บัดทำลายของเนี่ยของคนที่คิดลายเนี่ยอันนี้ แล้วก็เป็นที่เรื่องที่เราจะต้องศึกษาเอามาพิจารณาว่าทำไมถึงสัตว์มันยังบัดทำลายเนี่ยแต่เมื่อเขาเนี่ยพระราชาบนนั้นแล้วเนี่ยอาหารเหตุการณ์อย่างนี้แล้วก็ชักถามถึงว่าเนี่ยเพราะเหตุอย่างเนี่ยก็เพิ่งก็บอกตามความเป็นจริงว่าเรานั้นบ่ได้ทำแล้วเนี่ยบ่ได้ประพฤติในทางที่จะเสื่อมเสียอย่างจะสร้างแต่บุญสร้างแต่กุศลเนี่ยอันนี้คืออันนี้เรียกว่าเนี่ยสัตตบุตรเนี่ยสมทานสัตตบุตรคือว่าเป็นผู้ที่ทานก่อนแล้วเป็นผู้ที่มีความนอบน้อมต่อสกุลนอบน้อมในวงสกุลของตัวเองแล้วเป็นคนที่มาพูดสอดเสียดก็บอกพูดเนี่ยบอกพูดสอดเสียดบอกพูดแล้วก็พูดแต่คำจริงพูดแต่คำจริงแล้วก็เป็นพูดที่บักโกดบักโกดอันนี้กับนี่นะแต่จำเรียกว่าสัตตบทมคดาความจำข้อความสัตตบทมคดาอันนี้แล้วก็เป็นผู้ที่มีความเลี้ยงบิดามารดาเนี่ยเลี้ยงบิดามารดาคอยตลอดชีวิตนี่อันนี้เป็นเนี่ยเรียกว่าธรรมของตีผู้ตีสร้างความคุณงามความดีนะที่จะเป็นท้าวสักกะนี่นะต้องมีคุณธรรมอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาเรานี่บ่มีเรียกว่าอันนี้นะก็เป็นสิ่งที่ยากแต่ว่ามันก็ถ้าหากว่ามีความพิจารณาบ่เนี่ยเรียกว่ามันมีความเสียสละมีการดูแลเอาใจใส่บิดามารดาของตัวเองแล้วก็เป็นผู้ที่บ่พูดตีบ่พูดตีคำเท็จพูดแต่คำจริงบ่พูดส่อเสียดเนี่ยนะบ่พูดส่อเสียดการพูดส่อเสียดนี้หมายความว่าเขาบันดีอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อจะมาว่าตัวเองดีอย่างนั้นอย่างนี้นะอันนี้เป็นคำพูดที่ส่อเสียดแล้วเป็นผู้ที่พูดติคำจริงแล้วเป็นผู้ที่บังเนี่ยบักโกรธนะถึงจะโกรธขึ้นกับนี่ยับยั้งได้ยับยั้งความ